ใครฆ่าเทพโอดินครับเทพโอดินเทพของตำนานชาวไวกิ้งนะครับเทพของชาวยุโรปเหนือเนี่ยเก่งกาจขนาดนั้นใครฆ่าท่านได้ครับหมาป่าเฟนเลียครับหมาป่าเฟนเลียหรืออีกชื่อหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันนะครับก็คือเฟนลิสนะครับชื่อนี้มีที่มาแบบห่างไกลจากเกาะอังกฤษไปนิดนึงครับมันเป็นความเชื่อของชาวยุโรปเหนือครับเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ประหลาดอีกเรื่องหนึ่งเนาะตำนานของชาวยุโรปเหนือนะครับพวกไวกิ้งอยู่แถบทางเหนือของโลกไม่ว่าจะเป็นพวกสแกนดิเนเวียฟินแลนด์นอร์เวย์หรือเดนมาร์กอะไรแบบนั้นครับเทพสูงสุดของเขาก็คือเทพโอดินเป็นเทพที่ฉลาดหลักแหลมรู้ทุกอย่างในโลกแต่เทพของชาวเหนือกับของกรีกไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนตรงที่ในโลกของเทพเหนือเนี่ยมียักษ์แล้วก็มีมนุษย์เนาะอยู่แยกแผ่นดินกันนะครับก็อารมณ์แบบไม่ถูกกันเนาะโอดินไม่ต้องการให้เทพที่อยู่ในอานัตของพระองค์เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวข้องกับพวกยักษ์แน่นอนว่าข้อห้ามย่อมมีคนอยากละเมิดใช่ไหมครับกฎมีไว้แหกอยู่แล้วองค์เทพองค์นั้นที่ละเมิดกฎก็คือโลกิครับเทพจอมโกงจอมช่อฉนครับคือถ้าไหนบอกไม่ดีนะเขาจะทำสิ่งนั้นเลยครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อโอดินห้ามโลกิเขาก็ทำเขาข้ามแผ่นดินไปหายักษ์ครับแล้วด้วยความกระล่อนของแกครับก็ได้นางยักษ์อังโกลโบดามาเป็นเมียอย่างปรารถนาจริงๆและนางก็ให้กำเนิดมนุษย์3อย่างครับสิ่งแรกคือหมาป่าเฟลิสนะครับหรือเฟนเลียนที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่2ก็คือพญางูจอมบุญการครับและอย่างที่3ก็คือเฮลเป็นเทพธิดาส่วนบนของเธอเป็นผู้หญิงแต่ส่วนล่างตั้งแต่เอวลงมาเนี่ยเป็นซากศพครับเมื่อโอดินรู้เรื่องนี้เข้าก็รู้ว่าสิ่งชั่วร้ายที่สุดในจักรวาลได้เกิดขึ้นแล้วครับเท้าเธอก็สั่งริบลูกของโลกิครับพากจากอกแม่เลยนะครับเนรเทศเฮลลงไปในนรกเลยครับเฮลกลายเป็นเจ้าแห่งนรกในเวลาต่อมาครับส่วนพญางูจอมบุญการเนี่ยโอดินก็จัดการคว้างมันลงไปแม่น้ำมิดการ์ดครับที่ซึ่งต่อมาเนี่ยมันเติบโตจนแทบขับแม่น้ำมอบหมายให้ไทรดูแลจนมันเติบโตจนขนาดใหญ่เกินดุร้ายจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ครับในที่สุดโอดินต้องจ้างให้คนแคะทำเชือกล่ามหมาป่าจากของวิเศษนะครับที่ไม่มีใครมองเห็นเพราะทำจากเสียงแมวร้องด้วยครับเขาผู้หญิงลากภูเขาเสียงปลาร้องเอ็นหมีและน้ำลายนกนะครับถักรอรวมกันจนได้ริบบิ้นบางเบาเนาะบางที่ก็เป็นโซ่อะไรบ้างแล้วแต่เนาะสิ่งนี้มีชื่อเรียกว่าเกลียบเนียครับซึ่งประสบความสำเร็จผูกมันได้จริงๆครับหมาป่าเฟเลียถูกผูกเอาไว้จนถึงเวลาแรกนาล็อกนะครับช่วงสุดท้ายของสวรรค์ชาวเหนือเนาะและเมื่อมนุษย์ทำความชั่วมากขึ้นฆ่ากันตายจนศพกองเป็นภูเขาเลยครับเป็นอาหารให้แก่หมาป่ากอลและหมาป่าฮาติครับทำให้มันตัวโตใหญ่จนคาบดวงจันทร์และดวงอาทิตย์หายไปจากฟ้าได้ความมืดนะครับโอ้โหทำให้พลังวิเศษที่ผูกมัดตัวร้ายจอมโกงต่างๆนานาไม่ว่าจะหมาป่าเฟนเลอร์หมาป่าเฟนลิสลูกของโลกิและโลกิหลุดออกจากพันธนาการด้วยครับเข้าร่วมกองทัพยักษ์ครับและปีศาจที่ยกมาโจมตีเทพต่างคนต่างสู้กันอย่างสุดขีดครับและตายเลียบทั้งสมรภูมิที่สำคัญหมาป่าเฟนเลียนี่แหละครับที่เป็นผู้ฆ่าโอดินตามชะตาลิขิตตามคำทำนายเนาะแต่หมาป่าเฟนเลียก็ตายเพราะน้ำมืออวิดาผู้เงียบขรึมอยู่ดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็อยู่กับรายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงคราเคนเนาะอสูรกายตัวนี้คือปีศาจคราเคนครับหรือถ้าจะให้พูดให้ถูกนะก็หมึกยักษ์นะครับที่เคยเห็นกันนอกชายฝั่งนอร์เวย์และแอตแลนติกเหนือครับลักษณะอย่างหนึ่งของมันเนี่ยเหมือนญาติในวงหมึกทั้งหลายครับคือท่านผู้ชมเคยเห็นในอนิเมะญี่ปุ่นในหนังในอะไรก็แบบหมึกยักษ์คือมันสามารถพ่นหมึกให้เกิดฉากกำบังได้ครับศัตรูจะได้มองไม่เห็นบิชอปชาวนอร์เวย์ชื่อปอนท็อปปิดันครับผู้บันทึกเรื่องราวของคราเคนในปีคศ1752ครับเล่ากันว่าเนี่ยมันปรากฏตัวตามท้องทะเลรอบๆเรือกลายเป็นสีดำมืดมิดซึ่งก็เป็นวิธีพรางศัตรูของมันครับก็เหมือนหมึกเล็กเนี่ยที่พ่นสีดำได้แหละผมว่านะแต่ว่าการที่มันพ่นสีดำพรางตัวเนี่ยครับก็ยากที่จะเชื่อว่ามันไม่ได้ต้องการให้สัตว์อื่นเห็นตัวเนาะในเมื่อขนาดของมันใหญ่โตเกินกว่าศัตรูคนอื่นเนี่ยจะคือมันจะปกป้องตัวเองทำไมในเมื่อมันใหญ่ขนาดว่าไม่น่ามีใครกล้าสู้กับมันแล้วครับจริงๆแล้วมีครับศัตรูของคราเคนตลอดการคือเลเวียธานวานที่ใหญ่กว่าวานพันสเปิร์มเวลหลายเท่าเลยครับอาหารของมันก็คือกันและกันครับอาหารก็คือไอเลเวียธานเนี่ยครับอาหารเลเวียธานก็คือคราเคนนั่นเองเนาะสมัยโบราณตอนที่ยังใช้เรือกลางใบเดินทะเลนะครับคราเคนก็คืออสูรตัวอย่างที่แบบชาวเรือจะต้องระมัดระวังที่สุดเนาะกาลาสีนะครับผู้มีหน้าที่มองไกลบนลังกาบนเสานะครับกระโดงเรืออะไรแบบนี้คอยหาร่องรอยต้องคอยมองนะครับหาฟองขนาดใหญ่ต้องหาฟองขนาดใหญ่เพราะว่าอาจจะเป็นไอคราเคนก็ได้แบบพ่นอากาศออกมาอะไรเงี้ยแต่พอเห็นก็สายไปแล้วครับหนวดขนาดยักษ์ของมันเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาก่อนแล้วม้วนจับเรือนะครับทั้งหมดแหละก็คือจ้องมองบรรดาลูกเรือที่ตะโกนร้องด้วยความตก
ใจนะครับก็วิ่งหนีกันอะไรแบบนี้เหตุนี้แหละครับทำให้เรือหลายลำไม่ว่าจะเป็นเรือเดินสมุทรหรือเรือหาปลาก็ไม่มีโอกาสกลับถึงฝั่งเนาะก็คงโดนคาเคนเนี่ยแหละครับเล่นงานเอาผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเล่าเอาเหตุการณ์ของเรือมาเรียเซเลเต้นะครับเป็นตัวอย่างเนาะเนื่องจากเรือลำที่ว่านั้นถูกพบลอยเท้งเต้งอยู่กลางมหาสมุทรโดยไม่มีลูกเรือหรือผู้โดยสารคนอื่นเลยเหลืออยู่ในเรือไม่มีเลยครับเขาคงโดนคาเคนจับหย่อนลงในกระเพาะไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ข่าวคาเคนมากนักอาจจะเป็นเพราะความก้าวหน้าของเรือสมัยใหม่สามารถป้องกันอันตรายจากคาเคนได้นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะมันเองก็โดนเลเวธานเล่นงานจนลดจำนวนลงไปแล้วมีแต่เรือเล็กๆเท่านั้นนะครับและที่ยังยืนยันได้ว่าเสียงของมันยังคงกระหึ่มอยู่ใต้ท้องทะเลลึกเนาะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราสำรวจมหาสมุทรได้ค่อนข้างจะน้อยจริงๆนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็อยู่กับรายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องแรกของกรีกโบราณที่กล่าวถึงทวยเทพผู้มีอำนาจเหนือมนุษย์และมีความเป็นอมตะครับนั่นคือมหากาพย์อีเลียดบทประพันธ์ของกวีเอกแห่งยุคสมัยกรีกโบราณโฮเมอร์ครับถือเป็นบันทึกอันแรกที่รวบรวมเอาเรื่องราวความเชื่อจากสังคมกรีกโบราณที่กล่าวถึงทวยเทพที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ครับและมหากาพย์อีเลียดอันเรื่องชื่ออันนี้ก็คือที่กล่าวกันถึงสถานที่ของบรรดาทวยเทพเป็นครั้งแรกด้วยโฮเมอร์ได้บรรยายถึงดินแดนลึกลับที่อยู่ที่สูงที่สุดเหนือยอดเขาทั้งปวงครับสถานที่ที่ซึ่งทั้งทวยเทพทั้งปวงอาศัยอยู่สถานที่นั้นคือมหาวิหารอันวิจิตรนะครับงดงามตระการตายิ่งนักตั้งอยู่บนยอดเขาโอลิมปัสครับซึ่งสูงตระหง่านเหนือเมฆไปเบื้องบนณที่แห่งนั้นทวยเทพนะครับผู้งดงามและทรงอำนาจต่างอาศัยอยู่อย่างมีความสุขมีเหล่าเทพรองพระบาทคอยรับใช้นะครับและเหล่านางอัปสรนะครับแสนสวยคอยไล่ลำให้ความสำราญอะไรแบบนี้แหละเนาะกล่าวกันว่ามนุษย์ปุถุชนเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยังดินแดนโอลิมปัสได้แม้แต่เทพบางองค์ยังไม่สามารถขึ้นไปได้เลยครับถ้าไม่ได้รับเชิญจากมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์นะครับมีการบันทึกไว้ว่าทวยเทพที่อาศัยอยู่บนโอลิมปัสมีทั้งหมด12องค์ครับถูกรวมเรียกว่าเทพโอลิมเปียนแม้ว่าเทพบางพระองค์เนี่ยจะมีอาณาเขตของพระองค์นอกจากโอลิมปัสเช่นเทพฮาเดสเทพโพไซดอนและพระองค์ก็มีศักดิ์เป็นเทพโอลิมเปียนดังเช่นเทพองค์อื่นๆด้วยเทพโอลิมเปียนทั้ง12องค์มีใครบ้างครับคนแรกครับซุดเทพเจ้าสูงสุดผู้ปกครองเหล่าทวยเทพทั้งมวลครับ2โพไซดอนเทพเจ้าผู้ปกครองมหาสมุทรและแหล่งน้ำทั้งหลายบนแผ่นพื้นดินครับ3ฮาเดสเทพเจ้าผู้ปกครองยมโลก4เฮสเทียครับเทพีแห่งความสุขในครัวเรือน5เฮล่าครับมเหสีของมหาเทพซุดเทพีผู้ครองการวิวาครับ6อาเลสครับเทพแห่งสงครามโอรสของซุดและเฮล่า7อาทีนาครับเทพีแห่งสงครามและปัญญาธิดาของเทพซุดกับพระชายามีทิส8อพอลโลครับหรือในภาษากรีกเรียกว่าอพอลลอนเทพแห่งดวงอาทิตย์การดนตรีการแพทย์โอรสของซุดและมนุษย์ที่มีนามว่าเลโตครับ9อาร์ทิมิสเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ธิดาของซุดฝาแฝดของเทพอพอลโลครับ10อโฟไดต์เทพีแห่งความงามและความรักธิดาของซุดและนางไดโอนีครับบางตำนานกล่าวว่านางเกิดจากฟองขึ้นในมหาสมุทร11เฮอร์เมสเทพแห่งการส่งสารครับแห่งเขาโอลิมปัสเป็นเทพแห่งการทูตและการลักขโมยโอรสของซุดและนางไมอา12ครับเฮเฟสตัสเทพแห่งการทำการช่างนะครับโอรสของเฮล่าและซุดทั้ง12พระองค์นี้คือเทพโอลิมเปียนคือเทพผู้มีความเป็นอมตะและมีพลังอำนาจเหนือกว่าทวยเทพอื่นๆทั้งมวลเทพโอลิมเปียนทั้ง12องค์รวมทั้งชั้นรองอื่นๆนั้นนะครับล้วนอยู่แต่ภายใต้อำนาจการปกครองของมหาเทพแห่งสวรรค์ซุดผู้เป็นราชาแห่งทวยเทพทั้งมวลครับพระองค์ทรงมีอำนาจเด็ดขาดทั้ง3ภพนะนั่นก็คือสวรรค์นะครับหรือโอลิมปัสพื้นพิภพโลกมนุษย์รวมถึงท้องน้ำมหาสมุทรและโลกของคนตายหรือยมโลกด้วยในยามปกติที่ไม่มีสงครามหรือเรื่องเร่งด่วนใดๆเหล่าทวยเทพโอลิมเปียนต่างก็มีภาระหน้าที่ของพระองค์เองครับไม่ก้าวก่ายหน้าที่เทพองค์อื่นๆแต่หลายๆครั้งเทพก็อาจจะพบปะสังสรรค์กันหรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้เป็นเรื่องปกติครับในยามสงครามหรือมีเหตุเร่งด่วนนะครับเหตุร้ายมหาเทพผู้ปกครองสูงสุดซุดจะมีอำนาจในการเรียกประชุมเทวสภาครับนั่นคือการเรียกเทพโอลิมเปียนทุกพระองค์ขึ้นมายังโอลิมปัสและเปิดประชุมเพื่อถกปัญหาหรือหาทางแก้ไขตามสถานการณ์ต่างๆเมื่อถูกเรียกแล้วเทพโอลิมเปียนทุกพระองค์เนี่ยจะขัดนะครับพระบัญชามหาเทพไม่ได้ต้องขึ้นมาบนยอดเขาโอลิมปัสเพื่อเข้าร่วมประชุมเทวสภาด้วยจะขาดองค์ใดองค์เดียวไม่ได้เลยครับเหล่าเทพโอลิมเปียนทั้งหมดจะถูกปกครองโดยมหาเทพซุดเมื่อมีเรื่องขัดแย้งกันในหมู่ทวยเทพที่หาข้อยุติไม่ได้เทพโอลิมเปียนจะต้องกราบทูลต่อมหาเทพซุดเพื่อให้พระองค์ตัดสินและคำตัดสินของพระองค์ถือเป็นเด็ดขาดใครจะขัดไม่ได้ดังนั้นแล้วเทพซุดจึงเปรียบเสมือนกษัตริย์ของนครที่มีชื่อว่าโอลิมปัสซึ่งเหล่าทวยเทพทั้งมวลจะอยู่ในการปกครองของพระองค์ครับ
ค่าเฉลี่ยของมนุษย์เราณปัจจุบันนะครับมีอายุถึง80-90 ปีบางทีอาจจะ100 กว่าปีแต่ก็มีเท่านี้แหละครับแต่ในอดีตนะครับมีบุคคลคนหนึ่งครับที่ก่อนเสียชีวิตเนี่ยเรียกว่าเป็นตระกูลใหญ่เลยครับเป็นตระกูลที่ก่อนเสียชีวิตอายุเกือบ1,000 ปีเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงอายุก่อนสิ้นชีวิตของอดัมนะครับแล้วก็ตระกูลเขาเนาะถึงโนอาห์นะครับคนแรกเลยครับอดัมก่อนเลยครับรวมอายุของอดัมนะครับได้930 ปีจึงสิ้นชีวิตนะครับแล้วก็มีลูกชื่อเศษเนาะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ดูเนาะแล้วก็ผมจะพูดของอายุแต่ละคนเลยนะครับก็คือเศษเนี่ยรวมอายุเศษได้912 ปีจึงสิ้นชีวิตครับเอโนดนะครับรวมอายุได้905 ปีจึงสิ้นชีวิตครับเคนันครับรวมอายุได้910 ปีจึงสิ้นชีวิตครับมาหาลาเลนะครับออกเสียงผิดขออภัยเนาะอยู่มาได้895 ปีจึงสิ้นชีวิตครับยาเลดครับอยู่มาได้962 ปีจึงสิ้นชีวิตครับต่อมาครับเอโนครับอยู่ได้ถึง65 ปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเสลาครับตั้งแต่เอโนมีบุตรคือเมทูเสลาเนี่ยก็ดำเนินกับพระเจ้า300 ปีครับและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุเอโนกได้365 ปีเอโนกดำเนินกับพระเจ้าแล้วหายหน้าไปครับเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไปรวมอายุของเมทูเสลาเนี่ยได้969 ปีจึงสิ้นชีวิตนะครับส่วนตารางนี้ไม่รู้ว่าหรืออะไรผิดอะไรถูกยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับอันนี้คืออ่านจากพระคัมภีร์เลยลาเมคครับ777 ปีครับจึงสิ้นชีวิตส่วนโนอาห์นะครับมีอายุได้500 ปีจึงมีบุตรชายชื่อเชมฮามและยาเฟตนะครับรวมอายุของโนอาห์นะครับได้950 ปีจึงสิ้นชีวิตครับถ้าผู้ผิดพลาดประการใดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับติชมกันได้ทุกอย่างเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับขงเบ้งกวนอูเล่าปี่เตียวหุยเกิดพุทธศักราชที่เท่าไหร่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงพุทธศักราชปีเกิดนะครับของ4ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้อย่างรู้หรือนักรบในตำนานนะครับก็คือขงเบ้งเล่าปี่เตียวหุยกวนอูนะครับคนแรกเลยครับขงเบ้งครับเกิดพุทธศักราชนะครับพุทธศักราช724ถึง777นะครับก็คือหรือประมาณถ้าคริสตศักราชก็น่าจะเป็น181นะครับคศ181อะไรแบบเนี้ยแซ่จูกัดนะครับชื่อเหลียงเป็นนักการทหารและนักปกครองสมัยสามก๊กครับเป็นคนซื่อสัตย์รักชาติเป็นผู้มีสติปัญญายอดเยี่ยมได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะครับแล้วก็มหาสมุทรเมื่อชีซีเนี่ยประธานที่ปรึกษาของเล่าปี่มีความจำเป็นต้องไปอยู่กับโจโฉเพื่อไถ่โทษมารดาได้แนะนำขงเบ้งนะครับโดยบอกเล่าปี่ก่อนจะจากไปว่ายังมีผู้มีสติปัญญาอยู่นะครับนอกเมืองทรงหยงอีกคนนึงนะซึ่งถ้าได้ตัวพวกนี้มาแล้วก็อาจจะกู้แผ่นดินได้สำเร็จสรรเสริญปัญญาของขงเบ้งนะครับอะไรประมาณนี้โดยเอาตนเองเนี่ยเปรียบเทียบว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นกาเขาก็เหมือนหงส์เหมือนม้ากับราชสีห์เหมือนรัศมีหิ่งห้อยกับแสงจันทร์บุรุษผู้นี้ประเสริฐเฉกเช่นท่านจางเหลียงแต่ในความเห็นของข้าพเจ้าเขายังเลิศกว่ามากนักเขาเนี่ยโอ้โหสติปัญญาสุดยอดอันอย่างได้แจ้งฟ้าและรอบรู้ตลอดดินเป็นเอกบุรุษแต่ผู้เดียวจะหาผู้ใดเสมอมิได้นะครับเล่าปี่พร้อมกวนอูแล้วก็เตียวหุยนะครับต้องไปหาขงเบ้งถึง3ครั้งจึงสามารถเชิญขงเบ้งลงมาเป็นกุนซือได้สำเร็จตอนนั้นขงเบ้งอายุ27 ปีครับจากฎีกาฉบับแรกและก็ฉบับหลังของขงเบ้งนะครับที่เขียนถึงพระเจ้าเล่าปี่และพระเจ้าเล่าเซียนนะครับก็คือบุตรของเล่าปี่เนาะแสดงถึงความจิตใจเขาเรียกว่าเปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์นะครับภักดีอะไรแบบนี้ขงเบ้งถึงแก่กรรมเมื่ออายุ54 ปีครับคนต่อมาครับกวนอูครับกวนอูเนี่ยเกิดในปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับวันที่24 เดือน 6 พุทธศักราช703ครับณหมู่บ้านปอตีเมืองก้อยกุ๋ยนะครับทางทิศใต้ของมณฑลซันซีนะครับกวนอูรูปร่างสูงใหญ่มีพละกำลังนะครับแต่งงานเมื่ออายุ17 ปีมีบุตรชาย3คนคนโตชื่อกวนเป๋งนะครับซึ่งมักจะติดตามบิดาออกศึกเสมอพลีชีพตายพร้อมกวนอูตอนอายุ42 ปีคนรองชื่อกวนเฮงคนเล็กชื่อกวนเสาะนะครับกวนอูเป็นคนซื่อสัตย์เกียรติพวกกังฉินนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นขูดรีดข่มเหงราษฎรเนี่ยกวนอูทนดูไม่ได้จึงจัดการฆ่าแล้วก็หนีไปครับไปที่เมืองตุ้นกวนนะเมืองตุ้นกวนก็กวนอูก็ได้พบกับเล่าปี่แล้วก็เตียวหุยครับเนื่องจากทั้ง3คนเนี่ยมีอุดมการณ์ตรงกันจึงสาบานเป็นพี่น้องร่วมกันนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขที่สวนดอกท้อจุดประสงค์เพื่อกำจัดขุนนางกังฉินค้ำชูราชวงศ์ฮั่นครับตอนที่กวนอูถูกทหารโจโฉล้อมที่เชิงเขานะครับโจโฉส่งเตียวเลี้ยวไปเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ยอมจำนนกวนอูยื่นข้อเสนอนะครับก็คือแบบขอ3ข้อได้ไหมเดี๋ยวจะยอมข้อแรกเป็นการยอมจำนนต่อราชวงศ์ฮั่นไม่ใช่การยอมจำนนต่อโจโฉข้อ2ห้ามทหารเข้าไปในที่พักของพี่สะใภ้ข้อ3ถ้ารู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหนเมื่อไหร่
เขาจะรีบไปหาทันทีโจโฉใช้แผนซื้อใจกวนอูครับจึงยอมทำตามเงื่อนไขเพื่อให้พี่น้องระแวงกันจึงจัดการให้กวนอูเนี่ยพักห้องเดียวกับพี่สะใภ้ทั้งสองแต่กวนอูนะครับยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องทั้งคืนจนรุ่งเช้าทำให้โจโฉเลื่อมใสยิ่งขึ้นครับทีนี้พอรู้ว่าเล่าปี่อยู่กับอ้วนเซี่ยวครับกวนอูก็บอกโจโฉโอเคเดี๋ยวรู้แล้วว่าเจ้านายข้าอยู่ไหนข้าต้องไปแล้วโจโฉพยายามหลบหน้าไม่ยอมพบถึง3ครั้งครับกวนอูจึงเขียนจดหมายลาไว้แล้วพาครอบครัวของพี่สะใภ้ออกเดินทางไปหาเล่าปี่ทันทีระหว่างทางต้องฝ่าด่านถึง5ด่านและทหารนับพันนับหมื่นครับแต่กวนอูก็สามารถพาพี่สะใภ้ทั้งสองไปพบกับเล่าปี่ได้บั้นปลายชีวิตกวนอูนะครับแล้วก็กวนเป๋งเนี่ยถูกทหารของซุนกวนจับได้และถูกประหารทั้ง2พ่อลูกเลยครับกวนอูตอนนั้นอายุ60ปีส่วนกวนเป๋งอายุ42ครับคนต่อมาครับเล่าปี่ครับเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฮั่นนะครับมีศักดิ์เป็นอาของพระเจ้าเฮียนเต้ครับอยู่กับมารดาผู้เดียวมีอาชีพทอเสื่อขายได้สาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและก็เตียวหุยที่สวนดอกทอครับเล่าปี่เป็นผู้มีน้ำใจอบอ้อมอารีและสุภาพอ่อนน้อมจึงเป็นที่เคารพรักของผู้คนครับเนื่องจากโจผีก็คือลูกของโจโฉครับถอดพระเจ้าเฮียนเต้ออกจากราชสมบัติเล่าปี่ในฐานะผู้สืบแท้เล่านะครับจึงจำเป็นจะต้องแบบเขาเรียกนะแต่งตั้งเป็นฮ่องเต้แทนเพื่อรักษาราชวงศ์ฮั่นไว้นะครับปราบดาราพิเศษเนาะกวนอูน้องร่วมสาบานนะครับถูกฝ่ายง่อก๊กฆ่าตายนะครับพระเจ้าเล่าปี่จึงยกทัพหลวงไปตีง่อก๊กเพื่อแก้แค้นให้แก่กวนอูแต่กองทัพพระเจ้าเล่าปี่กับถูกตีแตกยับเยินครับและได้สวรรคตที่เสฉวนแคว้นจกก๊กก็รวมประมาณสิริรวมพระชนมายุได้ประมาณ63พรรษาครับคนต่อมาครับสั้นๆเลยคนนี้ครับเตียวหุยครับเตียวหุยเป็นคนซื่อสัตย์ภักดีชอบคนดีเกลียดคนชั่วเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่และกวนอูเป็นขุนพลแขนซ้ายและองครักษ์ติดตามเล่าปี่ไปทุกหนทุกแห่งครับเตียวหุยนะครับโดนทหารในบังคับบัญชาเนี่ยรอบฆ่าขณะนอนหลับพศ764ครับสรุปนะครับของเบ้งนะครับเกิดพศ724ครับกวนอู703ครับเล่าปี่704ส่วนเตียวหุยถ้าใครทราบก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ Hidden Gem Story ขอตัวลาไปก่อนผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าทุกท่านชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า MJ เนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับถ้าใครสามารถที่จะซื้อมาอ่านได้เนี่ยก็ซื้อมาอ่านได้เลยนะครับอยู่ในหน้าที่237แรงกระทำไม่ใช่แรงดึงดูดกฎแห่งแรงการกระทำใช่แล้วครับไม่ได้พิมพ์ผิดหรอกคณิตศาสตร์คือภาษาที่สุดของจักรวาลไม่สามารถมีสิ่งใดมาโต้แย้งได้หรือถกเถียงได้2บวก2ก็เท่ากับ4ตัวเลขจำนวน10ล้านมีค่ามากกว่า24เสมอคำพูดเหล่านี้คือข้อเท็จจริงและไม่ขึ้นอยู่กับการตีความโดยปรัชญาหรือทฤษฎีลึกลับใดๆคณิตศาสตร์เป็นกฎความลับและปรัชญาลึกลับต่างๆนั้นไม่ใช่ถ้าคุณอยากรวยจงเริ่มสังเกตที่แท้จริงของจักรวาลก็คือกฎที่แท้จริงก็คือตัวเลขและไม่ใช่กฎอื่นจอมปลอมอื่นๆครับที่ไม่มีการพิสูจน์หรือบันทึกเป็นหลักฐานการร้องเพลงเต้นรอบกองไฟไม่ได้ทำให้คุณรวยแล้วก็อย่าหัวเสียไปหน่อยเลยครับ MJ บอกว่าอย่าหัวเสียเลยครับผมรู้ว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะฟังดูดีและนำไปใช้ได้จริงสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับกฎแห่งแรงดึงดูดมันคือปรัชญาลึกลับที่บอกคุณว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดและทั้งจิตสำนึกใต้จิตสำนึกของคุณเนี่ยเป็นตัวสร้างความจริงขึ้นมากฎแห่งแรงดึงดูดย้ำอีกทีว่าถ้าคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรขอให้จักรวาลเนี่ยก็คือขอจักรวาลได้เลยครับเชื่อสิ่งนั้นเข้ามาอะไรแบบนี้มันก็จะมาให้มันจะเข้ามาใกล้และคุณจะได้รับในที่สุดคิดถึงความร่ำรวยแล้วคุณจะรวยฟังดูง่ายดีไหมครับผมไม่ปิดบังการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โจ่งแจ้งจากพวกที่เชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดผมคิดว่ามันคือเรื่องเหลวไหลหลายๆเรื่องที่ถูกนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันเพื่อให้ขายหนังสือได้ดีให้กับคนที่คิดว่าความคิดจะทำให้คุณรวยอันที่จริงกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่อะไรเลยนอกจากหลักการโบราณนะครับความเชื่อและการจินตนาการให้เห็นภาพเอามาบรรจุและทำการตลาดใหม่สำหรับการบริโภคจำนวนมากใครกันล่ะครับที่เป็นพวกเลนด่วนตัวจริงก็พวกนักการตลาดแห่งกฎแรงดึงดูดยังไงล่ะ MJ เขาได้พูดเรื่องอบเค้กโดยไม่ใช้น้ำตาลงั้นเหรอหมายถึงอะไรกันแน่คำนี้ครับอบเค้กโดยไม่ใช้น้ำตาลคืออะไรทำไมผมถึงใช้เวลานานกว่าจะเขียนหนังสือเล่มนี้ผมใช้เวลา2ปีอธิษฐานและคิดถึงมันในเชิงบวกครับผมปล่อยให้กฎแรงดึงดูดทำงานผมขอให้หนังสือเล่มนี้จากจักรวาลผมเปิดรับมันครับผมเห็นมันก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงผมถึงขนาดถ่ายรูปชั้นหนังสือและ Photoshop หนังสือของผมลงไปในชั้นเลยแหละแล้วเกิดอะไรขึ้นครับไม่มีเลยจักรวาลไม่เคยให้หนังสือที่เขียนเสร็จแล้วกับผมความจริงก็คือต่อให้ใช้ความคิดเชิงบวกและการภาวนาต่อจักรวาลเพื่อหนังสือของผมมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นจนกว่าผมจะ
หย่อนก้นลงในเก้าอี้แล้วเริ่มเขียนมันขึ้นมาผมมีพันธสัญญาที่เชื่อมโยงต่อการลงมือทำซึ่งเป็นการเลือกที่ผมมีสติรับรู้และพันธสัญญาที่มีต่อทางเลือกนั้นแสดงออกในรูปแบบของการลงมือทำขนาดใหญ่ถ้าคุณเป็นสาวกของกฎแรงดึงดูดและรู้สึกว่าการวิพากษ์วิจารณ์นี้เป็นการล่วงเกินไป MJ บอกว่าไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เขียนหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีเล่มนี้เพื่อสร้างมิตรภาพก็อารมณ์ประมาณว่าคุณจะโกรธก็เรื่องของคุณเนาะผมเขียนเพื่อบอกคุณอย่างชัดเจนว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะเป็นคนรวยความคิดไม่เคยทำให้ใครรวยถ้าความคิดนั้นไม่ได้แปลงมาเป็นการกระทำที่เสมอต้นเสมอปลายเพื่อนำไปปรับใช้กฎที่ใช้การได้อันที่จริงผมรู้สึกว่าการดูถูกถ้าจะมีใครเดาว่าความสำเร็จของผมมาจากการคิดบวกผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกมากนะครับอันนี้ MJ บอกเนาะผมเป็นพวกนิยมความจริงที่เข้าใจธรรมชาติมนุษย์ธรรมชาติที่ว่าก็คือเลือกทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุดผมไม่ประหลาดใจที่หนังสือแรงดึงดูดที่ว่าเนี่ยขายได้เป็นล้านๆหนังสือที่ให้คำมั่นสัญญาในเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่ง่ายที่สุดขายดีก็เพราะว่าความง่ายขายได้เหมือนเรื่องเซ็กนั่นแหละครับเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งขายได้แต่ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่ประโยคนี้ต้องเน้นอีกทีนะครับเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งขายได้แต่ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่พวกมองโลกในแง่ดีเป็นที่นิยมชมชอบมากกว่าพวกมองโลกในแง่ร้ายความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการทำให้เห็นภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่แล้วครับถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ผมมีข่าวจะบอกคุณว่าคุณก็จะทำไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเก่าในขณะที่กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นเหมือนค้อนอันงามในกล่องเครื่องมือแต่มันกลับมีตำหนิตรงที่มันเพิกเฉยต่อความลับที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งความลับที่แท้จริงซึ่งอยู่เหนือความมั่งคั่งผู้คนวัฒนธรรมและเส้นทางทั้งปวงและความลับที่ว่านั้นคือกฎแห่งแรงการกระทำกฎแห่งแรงกระทำกล่าวว่ายิ่งคุณสร้างผลกระทบต่อชีวิตที่ควบคุมดูแลมากได้เท่าไหร่ทั้งในเชิงปริมาณและระดับของแรงกระทบคุณก็จะยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นพูดแบบให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คือส่งผลกระทบกับคนนับล้านก็ได้เงินล้านอะไรประมาณนี้ครับผมใช้การลงมือทำเพราะตามพจนานุกรมแบบเต็มฉบับปรับปรุงตีพิมพ์ในปีคศ1913โดยบริษัท C&G Merriam เขียนไว้ว่าถ้าเป็นคำนามหมายถึงการสร้างขึ้นการกระทำก่อนหน้านี้ผมเขียนบทความชิ้นหนึ่งโดยใช้ชื่อว่าบทความสร้างเงินล้านสั้นที่สุดที่เคยเขียนมาให้ท่านผู้ชมลองเดาดูครับว่าบทความยาวขนาดไหน1ย่อหน้าหรืออาจจะ1หรือ2ประโยคคือ MJ บอกว่าแค่2คำครับ2คำนั้นก็คือส่งผลกระทบต่อคนนับล้านส่งผลกระทบต่อคนนับล้านเพื่อทำเงินล้านอะไรแบบนี้ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้วพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือใครบ้างที่ได้ประโยชน์จากงานทรัพย์สินและงานฝีมือของคุณแก้ปัญหาอะไรบ้างคุณค่าของคุณต่อสังคมคืออะไรถ้าคุณทำงานเพื่อเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมคุณไม่ได้สร้างผลกระทบมากเท่าไหร่และบัญชีของคุณก็จะสะท้อนความจริงแบบเดียวกันเงินจำนวนที่คุณมีหรือไม่มีคือภาพสะท้อนโดยตรงของปริมาณคุณค่าที่คุณได้มอบออกไปหรือไม่ได้มอบต่อมาครับ MJ พูดถึงแรงกระทำคือปริมาณระดับของแรงกระทบหรือทั้ง2 อย่างเพื่อใช้กฎแห่งการกระทำธุรกิจของคุณจำเป็นต้องสร้างผลกระทบในเชิงปริมาณหรือในเชิงระดับของแรงกระทบหรือทั้ง2 อย่างภายใต้สมการความมั่งคั่งบนเลนด่วนปริมาณและระดับของแรงกระทบเป็นตัวบ่งบอกตัวแปรกำไรสุทธิของเราครับกำไรสุทธิเท่ากับจำนวนที่ขายก็คือปริมาณคูณกำไรต่อหน่วยอันนี้คือระดับของแรงกระทบตัวอย่างของปริมาณสะท้อนให้เห็นบนแผนช่องทางเลนด่วนผ่านกำไรในสมการความมั่งคั่งก็คือซึ่งเป็นจำนวนหน่วยที่ขายได้นั่นเองถ้าคุณขายปากกา20ล้านด้ามและทำกำไรได้ด้ามละ75 เซนต์คุณได้เงิน15ล้านเหรียญเท่านั้นนี่คือสร้างผลกระทบเชิงปริมาณที่มีระดับของแรงกระทบเพียงน้อยนิดเห็นได้ชัดเลยว่าการขายปากกาไม่ได้มีผลกระทบที่ใหญ่หลวงต่อชีวิตผู้คนความมั่งคั่งนั้นแปลสภาพมาจากปริมาณไม่ใช่ระดับของผลกระทบในทางตรงกันข้ามระดับของแรงกระทบคือการสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อคนจำนวนน้อยและในสมการความมั่งคั่งบนเลนด่วนระดับของแรงกระทบจะสะท้อนออกมาในรูปแบบกำไรต่อหน่วยราคาสะท้อนระดับของแรงกระทบเสมอถ้าคุณขายสินค้ามีมูลค่า50ล้านเหรียญคุณมีช่องทางเข้าถึงในระดับของแรงกระทบตัวอย่างถ้าคุณเป็นเจ้าของตึกอพาร์ตเมนต์จำนวน400ห้องและได้กำไรจากค่าเช่าอะไรแบบนี้ครับห้องละ100เหรียญคุณสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนได้ถึง 40,000 เหรียญเพราะคุณให้บริการที่อยู่อาศัยสำหรับ400ครอบครัวคุณกำลังสร้างผลกระทบที่มีแรงระดับสูงไม่ใช่ปริมาณที่อยู่อาศัยมีระดับของแรงกระทบกิจกรรมที่มีระดับของแรงกระทบจะมีกำไรสูงกว่าแม้ในปริมาณที่น้อยกว่าระดับของแรงกระทบมักจะสะท้อนในราคาสิ่งนั้นๆเสมอคุณค่าสูงเท่ากับราคาสูงเท่ากับระดับของแรงกระทบที่มากถ้าคุณสามารถผนวกทั้งปริมาณและระดับของแรงกระทบเข้าด้วยกันได้เราจะไม่ได้พูดถึงเงินหลักหลายล้านแต่พูดถึงเป็นพันล้าน MJ พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์สร้างผลกระทบในเชิงระดับแรงกระทบและปริมาณดังนั้นเขาจึงสมควรมีเป็นพันล้านปริมาณสร้างเศรษฐีระดับแรงของผลกระทบก็สร้างเศรษฐีปริมาณและระดับของแรงกระทบจึงสร้างมหาเศรษฐีครับในกฎของแรงดึงดูดเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินคำว่าจงตามเงินไปน่าเสียดายคำว่ากฎถูกใช้อย่างหละหลวมในการแสดงหลักคิดที่ไม่ได้เป็นกฎจริงๆกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ได้เป็นกฎแต่เป็นทฤษฎีคำว่ากฎนั้นถือเป็นเด็ดขาดมันเป็นจริง 100% ตลอดเวลาที่คุณปล่อยแตงโมจากหน้าต่างหอพัก
พัก10ชั้นกฎแรงดึงดูดจะทำงานโดยแตงโมจะหล่นลงพื้นทุกครั้งผลลัพธ์คือมันแม่นยำ 100% ลองยกตัวอย่างมหาเศรษฐีที่สร้างตัวขึ้นมาเองครับคนที่ได้สัมผัสชีวิตของผู้คนมากมายทั้งในเชิงปริมาณและระดับของแรงกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นวูดเวิร์ดไปจนถึงเบิร์นสไตน์แห่งข่าวนิรนามได้กล่าวว่าจงตามเงินคุณไปและเมื่อคุณทำอย่างนั้นแล้วคุณจะพบกฎแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริงเพียงข้อเดียวและนั่นคือการลงมือทำ MJ ถามว่าทำไมน่ะหรอเพราะการลงมือทำมีรากเหง้ามาจากคณิตศาสตร์และเพราะอย่างนั้นมันจึงทำงานอยู่เหนือแผนเส้นทางต่างๆพวกเลนช้าสามารถใช้กฎแห่งการกระทำเพื่อหลุดออกจากข้อจำกัดของเลนช้าได้นักกีฬาอาชีพนักแสดงและนักสร้างความบันเทิงการปลดปล่อยคุณค่าที่แท้จริงเกิดขึ้นเพราะการลงมือทำในทันใดนั้นสังคมรอบข้างก็รับรู้ได้ถึงคุณค่าของคุณแบบพุ่งพรวดคนพวกนี้ยังต้องแลกเวลาเพื่อเงินแต่เป็นคุณค่าในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนยกตัวอย่างเช่นเมื่อทศวรรษที่ผ่านมาบิลคลินตันได้รับค่าตัวในการพูดต่อหน้าสาธารณะถึง50 ล้านเหรียญในขณะที่การพูดคือการเอาเวลาไปแลกเงินโดยตรงคุณค่าที่แท้จริงของเขาโดดเด่นระดับตำนานบางทีอาจจะมากกว่า 100,000 เหรียญต่อชั่วโมงด้วยซ้ำภายใต้ค่าตัวมหาศาลนี่คือกฎแห่งแรงการกระทำเขาพูดต่อหน้าคนนับล้านเขาจึงได้เงินนับล้านเช่นกันนักร้องเพลงแรปขายเพลงนับล้านได้และได้รับเงินล้านเช่นกันแม่บ้านขายอุปกรณ์ในครัวเป็นล้านชิ้นก็ได้เงินล้านคุณถูกลอตเตอรี่ก็ได้เงินล้านเพราะมีคนนับล้านเข้าร่วมเสี่ยงโชคด้วยลูกชายของแดดดี้วอลบักได้รับมรดกนับล้านเพราะบริษัทวอลบักให้บริการคนนับล้านสัญญาแพทย์ได้เงินนับล้านเพราะเขาให้บริการผู้คนมากมายในระดับของผลกระทบในหน้านักกีฬาดาวรุ่งทำเงินได้นับล้านเพราะลูกค้าของเขาให้บริการผู้คนนับล้านลองย้อนไปดูแหล่งกำเนิดของเหล่ามหาเศรษฐีคุณจะพบอะไรบางอย่างในจำนวนหลักล้านแรงกระทำในเชิงปริมาณหรือระดับของผลกระทบนั้นมาก่อนเสมอมาก่อนเงินเสมอครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมยิ่งคุณส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนมากเท่าไหร่ทั้งทางตรงและทางอ้อมคุณก็ยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่จะติดตามตัวเลขที่มหาศาลครับนักกีฬาเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการกระทำถ้าคุณเล่นเบสบอลอาชีพคุณจะได้รายได้พุ่งพรวดตามค่าตัวตามคุณค่าเลยครับในปี 2009 อเล็กซ์ โรดริเกสเซ็นสัญญามูลค่า240 ล้านเหรียญนี่หมายความว่าคือกฎแห่งการกระทำพิสูจน์ความมั่งคั่งนะครับอเล็กซ์ โรดริเกสเนี่ยในเกมเบสบอลเนี่ยเขาให้ความบันเทิงแก่ผู้คนนับล้านเขาใช้พลังทวีในเชิงปริมาณสิ่งนี้เหมือนกันในนักกีฬาอาชีพเขาได้ค่าเหนื่อยเป็นล้านเพราะให้ความบันเทิงแก่ผู้คนนับล้านนักแสดงตลกที่ทำให้ผู้คนนับล้านหัวเราะได้ค่าตอบแทนนับล้านครับเช่นเดียวกันผู้บริหารทำงานในบริษัทที่ให้บริการผู้คนนับล้านก็ได้ค่าจ้างนับล้านด้วยเช่นกันย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือระดับคุณค่าอย่างแท้จริงที่ทรงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ยกระดับพลังทวีของกฎแห่งแรงการกระทำถ้าคุณอยากมั่งคั่งด้วยคุณค่าที่แท้จริงคุณต้องลงมือทำตามกฎแห่งแรงกระทำเข้าไปอยู่ในจุดที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบเทียมและทดแทนได้เช่นนักกีฬาสร้างความบันเทิงหรือผู้บริหารชั้นยอดไม่มีช่องทางเข้าถึงผู้คนนับล้านเหมือนอย่างนักกีฬาก็ไม่เป็นไรครับถ้างั้นไปที่แหล่งจำเพาะเจาะจงเฉพาะกับสิ่งเหล่านั้นโดยตรงยกตัวอย่างเช่นในหน้าของพวกนักกีฬาขั้นเทพโดยพอๆกับตัวนักกีฬาเองเพราะพวกเขามีช่องทางติดต่อทางอ้อมกับกฎแห่งแรงกระทำในหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่เก่งเรื่องบ้านคนรวยกลายเป็นคนรวยเสียเองครับเพราะว่าพวกเขาเชื่อมต่อทางอ้อมกับผู้บังคับใช้กฎแห่งแรงกระทำไม่สนเรื่องแผนเส้นทางการแลกเวลาหรืออะไรทั้งสิ้นนอกจากพลังทางคณิตศาสตร์ตัวเลขของมันที่มหาศาลจงสร้างผลกระทบระดับมหึมาสัก2ครั้งหรือไม่เช่นนั้นก็ผลกระทบเล็กๆเป็นล้านครั้งครับยิ่งคุณเข้าใกล้แหล่งตัวเลขมหาศาลมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเข้าใกล้ความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นการให้บริการผู้คนนับล้านคือการสร้างเงินล้านคิดใหญ่และจะได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เช่นกันครับสรุปประจำบทนะครับความแตกต่างของเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีข้อแรกกฎแห่งแรงกระทำกล่าวไว้ว่ายิ่งคุณส่งผลกระทบหรือแทรกตัวลงไปท่ามกลางผู้คนได้มากเท่าไหร่ทั้งในเชิงปริมาณและระดับของผลกระทบของแรงกระทำนะครับคุณก็จะยิ่งรวยมากขึ้นข้อ2ปริมาณคือจำนวนหน่วยที่ขายของตัวแปรกำไรภายใต้สมการความมั่งคั่งของพวกเลนด่วนระดับผลกระทบของแรงกระทำคือกำไรต่อหน่วยว่าเท่าไหร่ของตัวแปรกำไรภายใต้สมการความมั่งคั่งของพวกเลนด่วนอีกข้อ3กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่กฎแต่เป็นทฤษฎีกฎแห่งแรงกระทำนั้นถือเป็นเด็ดขาดและทำงานเหนือทุกแผนเส้นทางข้อ4ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นเองทั้งหมดมีที่มาจากกฎแห่งแรงกระทำข้อ5ความเป็นสุดยอดของกฎแห่งแรงกระทำมาจากการเข้าถึงโดยตรงและการควบคุมยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นนักกีฬาหรือการเข้าถึงทางอ้อมคุณคือนายหน้าข้อ6จะทำเงินล้านคุณต้องให้บริการผู้คนนับล้านในเชิงปริมาณหรือคนเพียงเล็กน้อยในระดับของผลแรงกระทำที่สูงถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตำนานเทพญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ได้ทำไปแล้วนะครับ EP 1
เทพ2องค์แรกนะครับที่สร้างประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็6คนที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็นลูกหลานของทั้ง2ท่านนั้นนะครับฟัง EP นี้จบสามารถย้อนกลับไปชมได้เนาะคนแรกเลยครับวากาฮิรุเมะครับชื่อนี้เป็นชื่อที่กล่าวกันว่าเป็นน้องสาวคนสุดท้องของอามาเตราสุครับนางนั่งอยู่ในห้องโถงทอผ้าเมื่อซูซาโนะวูส่งลูกม้าถลกหนังลอยมาผ่านเข้าห้องมาในห้องนะครับอันนี้พูดไปแล้วเนาะเมื่อ EP ที่แล้วนางไม่มีบทบาทอะไรเด่นนอกจากเป็นสาวสวรรค์ในปกครองของพี่ครับทำหน้าที่ทอผ้าให้เทพแล้วก็นักบวชลัทธิบูชาดวงอาทิตย์นางยังเป็นหนึ่งในกลุ่มหญิงสาวที่ไม่เคยทอจักรวาลเสร็จคนที่2ครับอาเมโนะอุซุเมะหรือเรียกสั้นๆว่าอุซุเมะตามตำนานเทวะของชินโตคือเทพีแห่งอรุณและเทพีแห่งเสียงหัวเราะเธอเป็นเทพที่ช่วยล่อให้อามาเตราสุเทพีแห่งดวงตะวันออกมาจากถ้ำที่ซ่อนหลังจากหนีเทพแห่งพายุเข้าไปอยู่ในถ้ำการเต้นรำของเธอทำให้เกิดเสียงหัวเราะจนอามาเตราสุสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจนต้องออกมาจากที่ซ่อนทำให้แสงสว่างของเธอกลับมายังโลกอีกครั้งองค์ต่อไปครับคากุซุชิหรือโฮโมซุบิเป็นเทพแห่งไฟของญี่ปุ่นครับเทพองค์นี้เป็นลูกของอิซานามิเทพมารดอนครับเมื่อกำเนิดมานั้นความร้อนของคากุซุชิเนี่ยได้เผาร่างของมารดาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนในที่สุดเธอก็ตายการตายของอิซานามิทำให้อิซานากิเทพบิดรเนี่ยเสียใจมากเท้าเธอจึงสั่งให้แก้แค้นเอากับคากุซุชิด้วยการบั่นหัวเทพแห่งไฟออกแต่การกระทำของอิซานากิกลับทำให้เกิดเทพอีกหลายองค์ครับอย่างไรก็ตามคากุซุชิเนี่ยเป็นเทพที่คนญี่ปุ่นกลัวมากที่สุดครับองค์ต่อมาครับนินิกิหรือโฮนินิกิมีศักดิ์เป็นหลานของอามาเตราสุเทพีแห่งดวงตะวันในความเชื่อแบบชินโตครับเนื่องจากอามาเตราสุเนี่ยได้ใช้เวลามากมายที่จะหาใครสักคนมาลงปกครองโลกแต่แรกเธอตั้งใจจะส่งลูกชายของเธอมาแต่อาโมโนะโอชิโดมิมิได้ลองยืนที่สะพานลอยแห่งสวรรค์ส่องทิพเนตรลงมาดูความเป็นไปเบื้องล่างแต่ความยุ่งเหยิงบนโลกทำให้เขาปฏิเสธเทพพยาดาต้องกลับมาประชุมกันใหม่ในที่สุดก็ตัดสินใจให้อาเมโนะโฮฮิเป็นตัวแทนทว่า3 ปีผ่านไปอาเมโนะโฮฮิก็เงียบหายเทพตกลงกันอีกให้ลูกของอาเมโนะโฮฮิชื่ออาเมโนะวากิโฮโกะลงไปตามครับก่อนลงจากสวรรค์เทพยังได้มอบคันธนูกับลูกศรลงไปด้วยอาเมโนะวากาฮิโกะเนี่ยลงไปยังโลกมนุษย์ตามเทวบัญชาครับไม่ช้าไม่นานก็เกิดไปหลงเสน่ห์ลูกสาวของโอคุนินุชิเทพแห่งเวทมนต์วิเศษชิตาเทรุฮิเมะถึงขั้นแต่งงานอยู่กินกันคราวนี้คนของเทพลืมภารกิจไปเลยครับกลับมีความสุขกับภรรยาสาวถึง8 ปีโดยไม่ส่งข่าวให้เทวะรู้กันเลยบรรดาเทพสวรรค์รู้สึกร้อนใจครับเลยส่งไก่ฟ้าลงไปบนโลกไปดูดิว่าไออาเมโนะวากาฮิโกะเนี่ยทำอะไรอยู่ทำไมไม่ส่งข่าวให้เทวดารับรู้เลยนะครับไปติดอะไรอยู่ไก่ฟ้ารับบัญชาครับลงไปจากสวรรค์ลงไปจับเลยไปอยู่ที่กิ่งไม้หน้าบ้านของอาเมโนะวากิฮิโกะทันทีครับปรากฏว่าหญิงคนหนึ่งในบ้านของอาเมโนะนะครับเกิดผิดสังเกตดังกล่าวรีบไปบอกนายว่าคงต้องเป็นลางร้ายหรือเปล่าทำไมไก่มันบินมาอยู่ตรงนี้น่ะอาเมโนะเนี่ยก็เลยไม่ทันดูให้ถี่ถ้วนก็คว้าธนูยิงนกตัวนั้นซะเลยครับผลก็คือลูกธนูผ่านล่างนกไปครับขึ้นไปถึงสวรรค์เลยไปตกจุดแทบเท้าของอามาเตราสุและเทพทาคามิมาซูบิเทพองค์หลังจำได้ว่านี่คือธนูที่ได้เคยมอบให้อาเมโนะครับก็โกรธเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะยิงเหรอคว้าธนูลูกนั้นพุ่งกลับไปยังโลกครับด้วยกำลังของเทพนะครับถูกอาเมโนะเข้าอย่างจังตายคาที่ครับอาเมโนะตายเลยครับแต่กำลังแรงของธนูดอกนั้นยังทำให้ชิตาเทรุฮิเมะโดนหางเลขตายไปด้วยครับจากนั้นสวรรค์ก็ส่งเทพเจ้าลงมา2 องค์นะครับให้มาหาโอคุนินุชิแจ้งว่าทั้ง2เป็นเทพที่อามาเตราสุส่งลงมาเพื่อรับแผ่นดินโลกเข้าไว้ครอบครองโอคุนินุชิเนี่ยก็เรียกลูกชายทั้ง2แจ้งข่าวดังกล่าวลูกคนโตยอมรับนับถือเทพีแห่งดวงอาทิตย์ทันทีแต่ลูกชายคนเล็กกับปฏิเสธแข็งขันครับจนเทพทั้ง2ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ที่เหนือกว่าลูกชายคนเล็กของโอคุนินุชิเนี่ยจึงยอมสัญญาว่าจะไม่ต่อต้านเทพีแห่งดวงอาทิตย์อีกต่อไปโอคุนินุชิรับปากกับเทพในการที่จะอยู่ใต้ปกครองของเทพีดวงอาทิตย์ด้วยข้อแม้ประการเดียวคือณที่ศาลอิซุโมะจะต้องมีที่ว่างสำหรับตัวเขาและบรรดาเทพสำคัญทั้งหลายด้วยซึ่งข้อเสนอนี้เทพีอามาเตราสุยอมรับด้วยความยินดีครับในที่สุดอามาเตราสุก็ส่งนินิกิผู้เป็นหลานชายของพระนางลงมายังโลกมนุษย์อีกครั้งครับแต่ก่อนจะลงมาเขาได้รับของวิเศษหลายอย่างแต่ที่สำคัญก็คือกระจกบานที่เทพีอามาเตราสุได้เห็นตัวเองเมื่อออกจากถ้ำอัญมณีแห่งสวรรค์ทำให้เกิดลูกชายของอามาเตราสุและดาบคุซานากิเล่มที่ซูซูโนบุพบในท่อนหางของมังกร8 หัวชื่อยามาโตะโนะโอโรชิครับของทั้ง2-3อย่างนี้กลายเป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจของราชอาณาจักรในที่สุดนินิกิลงมาบนโลกก็ได้แต่งงานกับโคโนฮานาซากุยุฮิเมะลูกสาวของเทพีแห่งภูเขาทว่าเมื่อหล่อนตั้งท้องในคืนแรกที่ร่วมหอกับสามีนินิกิก็อดสงสัยว่าเจ้าหล่อนคงเล่นไม่ซื่อหรือเปล่าเจ้าสาวเสียใจมากกับคำพูดกล่าวหานี้นะครับเธอจึงสร้างกระท่อมที่ไม่มีประตูเมื่อถึงเวลาคลอดเธอก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากเธอไม่มีความซื่อสัตย์จริงอย่างคำกล่าวข
ขอให้ลูกของเธอตายแต่โคโนฮานาซูกุยุฮิเมะเนี่ยไม่ได้นอกใจสามีนอกจากเธอจะไม่ได้คลอดลูกตายแล้วยังมีลูกชายทีเดียวถึง3คนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือฮิโกะโฮโฮเดมิซึ่งได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าทะเลและลูกชายของฮิโกะโฮโฮเดมิก็ได้รับสมญานามว่าจิมมูเทนโนหลังจากสวรรคตเขาเป็นผู้สถาปนาราชวงศ์จักรพรรดิเป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นครับองค์ต่อมาครับฮิโกะโฮโฮเดมิครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยเป็นเหลนของเทพีอามาเตราสุเทพีแห่งดวงตะวันของญี่ปุ่นครับและเป็นลูกของนินิกิหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโฮนินิกิกับโฮโนฮานาซากุยะฮิเมะครับคนนี้เป็นแม่เนาะชื่อของฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยแปลว่าเงาของไฟส่วนน้องชายของเขาชื่อโฮโนซูเซริแปลว่าแสงไฟครับโฮโกะโฮโฮเดมิเนี่ยล่าสัตว์บกครับส่วนน้องชายของเขาถนัดล่าสัตว์น้ำอยู่มาวันหนึ่ง2พี่น้องเกิดอาการเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ทุกวันครับล่าทุกวันเบื่อจึงตกลงแลกเปลี่ยนที่ล่าสัตว์กันดูบ้างปรากฏว่าทั้งสองนั้น2พี่น้องเนี่ยหาอาหารไม่ได้เลยครับเพราะความชำนาญนั่นเองตกเย็นโฮโนซูเซริยอมแพ้คืนคันธนูให้แก่พี่ชายแต่ฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยถึงแม้จะยอมแพ้เช่นเดียวกับน้องแต่กลับคืนเบ็ดตกปลาให้ไม่ได้เพราะทำหายไปแล้วครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยพยายามหาเบ็ดอันใหม่มาให้แต่น้องชายไม่ยอมเขาถนัดตกปลาใช้เบ็ดอันนั้นน่ะแต่เขาก็ต้องยอมลงไปหาซูมิโนกามิเทพแห่งทะเลก้นสมุทรขอให้ช่วยหน่อยเทพแห่งทะเลก็เรียกปลาทั้งหมดมาเท้าเธอจับปลาเปิดปากหาเบ็ดอันสำคัญเป็นจำนวนมากในที่สุดก็พบและได้เบ็ดคืนนะครับแล้วก็คืนให้แก่ฮิโกะโฮโฮเดมิเนาะแต่ระหว่างที่เทพแห่งทะเลกำลังทำงานให้แก่พานล่าเนื้อฮิโกะอยู่นั้นลูกสาวของเธอก็เห็นฮิโกะโฮโฮเดมิเข้าต่างคนต่างตกหลุมรักของกันและกันจึงตกลงแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใต้ทะเลอยู่หลายปีแต่ในที่สุดเมื่อทนคิดถึงแผ่นดินไม่ไหวฮิโกะโฮเดมิก็ขอกลับครับก่อนจากมาเทพทะเลเนี่ยก่อนจะขึ้นบกเนาะเทพทะเลก็บอกเอาอัญมณีไป2เม็ดทำให้น้ำขึ้นและน้ำลงทั้งยังมอบจระเข้เชื่องให้เป็นพาหนะนำพานล่าสัตว์ลูกสาวของท่านมาส่งด้วยเมื่อกลับมาบนแผ่นดินฮิโกะโฮโฮเดมิก็คืนเบ็ดตกปลาให้เจ้าปัญหาแม้กระนั้นเจ้าน้องชายไม่วายบ่นด่าไม่หยุดก็คือหัวเสียครับฮิโกะโฮโฮเดมิเนี่ยก็ทนให้น้องด่าทนไม่ไหวครับบันดาลโทสะใช้อัญมณีของพ่อตาเสกให้น้ำขึ้นท่วมตัวโคโนซุเซริเจ้าพานเบ็ดไม่ทันระวังก็จมน้ำผุดโผล่ร้องขอให้พี่ชายรวมทั้งสัญญาจะทำตัวเป็นผู้รับใช้ด้วยช่วยด้วยอะไรเงี้ยฮิโกะโฮเดมิเนี่ยจึงเสกน้ำลงปล่อยตัวน้องชายครับข้างฝ่ายลูกสาวเทพแห่งทะเลเมื่อขึ้นมาอยู่กับสามีบนบกก็เกิดตั้งครรภ์ครับเมื่อใกล้คลอดเธอบังคับให้สามีสัญญาว่าจะไม่แอบมองเธอคลอดลูกนะแต่เมื่อเหตุการณ์มาถึงฮิโกะโฮเดมิเนี่ยก็อดความตื่นเต้นไม่ไหวแอบดูเมียคลอดลูกนะครับทว่าที่นั่นฮิโกะกลับได้เห็นเมียอยู่ด้วยกันมาหลายปีคืนร่างเป็นมังกรใหญ่ก่อนจะให้กำเนิดลูกชายลูกสาวของเทพทะเลรู้ว่าสามีเห็นร่างจริงของเธอแล้วก็เกิดเสียใจว่าเขาไม่รักษาสัญญาเลยเธอจึงทิ้งลูกและสามีกลับลงไปทะเลครับและได้ส่งน้องสาวของเธอขึ้นมาเลี้ยงลูกของเธอแทนเมื่อเด็กชายคนนั้นโตเป็นหนุ่มได้แต่งงานกับน้าของตัวเองซึ่งก็เป็นผู้อบรมเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กความจริงน้าสาวคนนี้ก็เป็นลูกสาวอีกคนของเจ้าทะเลชื่อว่าทามาโยริฮิเมะทั้งคู่มีลูกชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อ2ชื่อแรกก็คือโทโกะมิเกะนูส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือคามูยามาโตไอวาเรฮิโกะแต่หลังจากที่เด็กคนนี้เติบโตและตายไปจากโลกได้รู้จักเขาในนามจินมูเทนโนจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นนั่นเองต่อมาองค์สุดท้ายที่จะพูดถึงของวันนี้ครับโอคุนินูชิเป็นเทพแห่งยาและมนต์วิเศษครับชื่อโอคุนินูชิเนี่ยหมายถึงเจ้าแห่งแผ่นดินใหญ่เขาปกครองแผ่นดินมาตั้งแต่ที่มันถูกสร้างขึ้นตราบจนกระทั่งเทพีอามาเตราสุส่งนินิกิลงมาจากสวรรค์นะครับเพื่อมาครองแผ่นดินในฐานะของผู้ที่เป็นเทพแห่งโอคุนิชูชิเนี่ยได้รับความเชื่อถือในการที่คิดค้นวิธีรักษาที่ได้ผลดีที่สุดโอคุนินูชิมีน้องถึง80คนแต่ปัญหาใหญ่หลวงก็คือน้องชายทั้ง80คนนั้นอาจต้องการแต่งงานกับหญิงเพียงคนเดียวคือเจ้าหญิงยากามิหรือยากามิฮิเมะวันนั้นระหว่างที่น้องชายทั้ง80คนเนี่ยต่างเดินไปหาเจ้าหญิงที่ตนหมายปองก็เกิดมีกระต่ายป่าตัวนึงเนี่ยที่ถูกถลกหนังนะครับก็เสือกกระสนเข้ามาขวางร้องขอความช่วยเหลือแต่เด็กหนุ่ม80คนนั้นนอกจากจะไม่อยากเสียเวลาทำคะแนนของตัวเองแล้วยังบอกให้มันไปแช่น้ำทะเลแล้วขึ้นมาผึ่งลมกระต่ายตัวนั้นทำตามครับแต่มันก็ปวดแสบปวดร้อนแทนที่จะช่วยบรรเทามันก็เจ็บมากยิ่งขึ้นครับไปมากระต่ายตัวนั้นน่ะตัวเดิมไปหาโอคุนินูชิครับเขาเสียใจเป็นอย่างมากที่สัตว์เจ็บป่วยขนาดนั้นแล้วยังถูกน้องๆของเขาแกล้งคราวนี้ก็บอกให้มันไปล้างเนื้อล้างตัวในน้ำจืดแล้วก็เกือกกับเกสรยากามะครับทันใดเจ้ากระต่ายก็รู้สึกดีขึ้นราวกับไม่เคยเจ็บป่วยกระต่ายป่าซึ่งอันที่แท้จริงก็คือเทพครับจึงกล่าวยกเจ้าหญิงยากามิเป็นของโอคุนินูชิสิ่งนี้ทำให้บรรดาน้องๆของเทพแห่งยาพาเนี่ยโกรธกันมากพวกเขาช่วยกันเผาหินก้อนใหญ่จนร้อนเป็นสีขาวแล้วกิ้งลงมาจากภูเขาให้โดนพี่ชายเข้าอย่างจังถึงโอคุนิโนชิจะเห็นว่าน้องชายทำอะไรอยู่แต่ก้อนหินที่กิ้งลงมากับวิ่งเข้าหาหมูป่าแทนที่จะเป็นตัวเขาโอคุนิโนชิทนไม่ไหวครับได้ที่เห็นรับเขาแทนดีกว่าเว้ยจึงวิ่ง
งเข้าไปขวางรับก้อนหินเอาไว้เองด้วยสองมือความร้อนของก้อนหินเผาร่างเขาจนตายในทันทีแต่อย่างไรก็ตามความช่วยเหลือของกามิมูซูบิแม่ของเขาเองนะครับโอคุนินุชิคืนชีพครับบรรดาน้องชายของเขาไม่พอใจนะครับที่พี่ชายไม่ตายจริงๆเสียทีก็ช่วยกันซ้อมเทพแห่งยาตายลงอีกกามิมูมุชิก็มาชุบลูกชายอีกครับคราวนี้แนะนำโอคุนินุชิหลีกภัยลงไปอยู่ยมโลกเสียพักหนึ่งโอคุนินุชิลงไปยังยมโลกได้พบกับซูซาโนะวูเทพแห่งพายุกับซูเซริฮิเมะซึ่งเป็นลูกสาวทั้งโอคุนินุชิและซูซูเรฮิเมะเมื่อเห็นต่างก็ตกหลุมรักกันอีกแล้วเทพแห่งพายุรู้ความเข้าก็ส่งโอคุนินุชิไปนอนที่ห้องที่มีงูเต็มไปหมดตามตำนานที่อ่านไปอ่านมาโอคุนินุชิเองก็เป็นลูกเทพองค์นี้กับลูกสาวเทพแห่งแผ่นดินเทพแห่งยารอดตัวมาได้เพราะผ้าพันคอที่ซูเซริให้มาอีกคืนหนึ่งซูโซโนะวูก็สั่งให้โอคุนินุชิไปนอนที่ห้องเต็มไปด้วยตะขาบและตัวต่อหรือขือเรืออะไรก็แล้วแต่เขารอดมาหมดครับคราวนี้ซูซาโนะวูจุดธนูไฟขึ้นไปแล้วยิงกลางทุ่งสั่งให้โอคุนินุชิไปหาให้พบเมื่อเขาย่ำไปถึงกลางทุ่งเทพซูซาโนะวูก็จุดไฟที่ริมทุ่งไฟลามไปจนถึงตัวเทพแห่งยาครับแต่ทันใดนั้นหนูนาก็เลี่ยงให้โอคุนินุชิลงไปหลบในรูใต้ดินทั้งยังเอาธนูดอกนั้นไปคืนให้แก่เขาด้วยตามตำนานกล่าวว่าอันที่จริงเทพซูซาโนะวูไม่ได้ต้องการอะไรก็คืออยากให้พิสูจน์ตัวเองเมื่อเห็นว่าเจ้าหนุ่มทำภารกิจที่เจ้าพ่อมอบหมายให้สำเร็จแล้วพระองค์ก็สั่งให้โอคุนินุชิเนี่ยสระผมให้จะเป็นด้วยเจ้าพ่อเคลือบเคลิ้มกับลีลาการสระผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นเพราะความเหนื่อยที่แกล้งทำให้ลูกพระองค์หลับไปอะไรก็ไม่รู้โอคุนินุชิได้ทีครับเอาผมของซูซาโนะวูผูกเข้ากับจันตรงเพดานพระราชวังแล้วก็พาซูเซริฮิเมะหนีทั้งยังขโมยดาบคันธนูลูกธนูรวมถึงพินที่เรียกกันว่าโกโตของซูซาโนะวูไปด้วยขณะที่ทั้งสองวิ่งหนีไปนะครับสายพินโกโตก็เสียดเข้ากับกิ่งไม้เกิดเสียงกังวานทำให้ปลุกซูซาโนะวูตื่นขึ้นเทพแห่งพายุกระโดดออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พลังเทพที่มีอยู่กับเส้นผมก็ลากเอาพระราชวังตามหลังมาด้วยโอคุนินุชิยิ่งตกใจมากขึ้นอีกครับซูเซริฮิเมะเนี่ยหนีเข้าแต่เจ้าเทพแห่งพายุตามไปตรงที่เขตแบ่งยมโลกพระองค์ร้องบอกให้โอคุนินุชิเนี่ยเอาดาบของพระองค์ไปต่อสู้กับน้องๆมหาภัยของเขาเพื่อจะได้เป็นผู้ปกครองโลกโอคุนินุชิก็แบบหยุดวิ่งก่อนเข้าใจว่าอันที่จริงเจ้าแห่งพายุไม่มีเจตนาอื่นๆนอกจากจะให้หาบททดสอบอะไรแบบนี้แหละเขาจึงขอซูเซริฮิเมะต่อพ่อของนางหลังจากที่ขึ้นมาจากยมโลกแล้วโอคุนินุชิก็สร้างวังที่เชิงเขาอูก้าและโอคุนินุชิก็กลายเป็นผู้ปกครองจังหวัดอิซูโมะนั่นเองท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากาแฟที่เรากินกันอยู่ปัจจุบันนี้ถูกค้นพบโดยชายที่เลี้ยงแพะเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงคานดีผู้เลี้ยงแพะชาวเอธิโอเปียครับเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าแพะของเขามีพฤติกรรมกระปี้กระเป๋านะครับก็คือดีดไม่ยอมนอนหลังจากกินผลไม้สีแดงจากต้นไม้นะครับจากต้นไม้อะไรแบบนี้เมื่อเขาลองกินลองดูก็แบบตื่นตัวก็เหมือนที่ทุกท่านกินกาแฟแบบปัจจุบันเนี่ยครับคานดีจึงนำผลไม้เนี่ยไปให้กับนักบวชในท้องถิ่นครับนักบวชนำผลไม้มาต้มและพบว่าเครื่องดื่มที่ได้เนี่ยช่วยให้เขาตื่นตัวในการทำการสวดมนต์แล้วก็สวดได้ยาวนานขึ้นในตอนกลางคืนครับถึงแม้ตำนานนี้จะน่าสนใจนะครับแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงครับอย่างไรก็ตามตำนานของคานดีถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่แพร่หลายเกี่ยวกับการค้นพบกาแฟครับกาแฟเริ่มมีการเพาะปลูกและใช้ในรูปแบบเครื่องดื่มอย่างแพร่หลายในศตวรรษที่15ที่อาระเบียโดยเฉพาะในเยเมนและต่อมาได้แพร่หลายไปยังตะวันออกกลางในยุโรปอะไรแบบนี้ครับในศตวรรษที่17แล้วก็ปัจจุบันเนาะกาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในหลายประเทศทั่วโลกและมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและสังคมหลายๆที่ครับในเรื่องเล่าของคานดีข้อแรกนะครับที่เรื่องที่น่าสนใจเนาะอิทธิพลทางศาสนาครับหลังจากคานดีพบผลกาแฟและนำไปให้นักบวชก็เอาไปต้มไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้สวดมนต์ได้นานใช่ไหมในตอนกลางคืนซึ่งทำให้กาแฟได้รับการยอมรับแล้วก็เผยแพร่ในวงการศาสนาด้วยครับโดยเฉพาะในกลุ่มนักบวชในคริสตจักรนะครับแล้วก็มัสยิดต่อมาจะมาพูดถึงชีคโอมาบ้างครับโอมาเป็นนักบวชมุสลิมที่อาศัยอยู่ในเมืองโมคาครับในเยเมนศตวรรษที่15เขาถูกเนรเทศออกจากเมืองและต้องอาศัยอยู่ในถ้ำที่ห่างไกลเขาค้นพบกาแฟระหว่างที่อยู่ในถ้ำครับโอมาได้พบต้นกาแฟแล้วทดลองใช้ผลไม้อะไรแบบนี้กาแฟเพื่อบรรเทาความหิวก็คือกินผลไม้ท่านผู้ชมแก้กระหายโดยการนำผลกาแฟมาต้มจนได้น้ำที่มีกลิ่นหอมและรสชาติดีนอกจากนี้ยังพบว่าเครื่องดื่มนี้ช่วยทำให้เขาตื่นตัวแล้วก็มีพลังงานหลังจากเรื่องราวของโอมาแพร่กระจายนะครับผู้คนเริ่มสนใจในเครื่องดื่มกาแฟและเมื่อโอมากลับสู่เมืองได้เขาก็ได้รับการยอมรับและได้การเคารพจากชาวเมืองครับเมืองโมคากลายเป็นศูนย์การค้ากาแฟทำให้กาแฟเริ่มแพร่หลายไปยังส่วนต่างๆของโลกโดยเฉพาะอาระเบียและต่อมาก็ในยุโรปครับเรื่องราวของคานดีและชีคโอมาครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันโดยประมาณนี้เนาะส่วนชีคโอมาเรื่องราวของชีคเกิดขึ้นในศตวรรษที่15ในเยเมนครับดังนั้นระยะระหว่างเรื่องราวของคานดีกับชีคโอมาห่างกันประมาณ600ปีครับส่วนชีคโอมาก็เช่นเดียวกันครับไม่มีหลักฐานว่ามีตัวตนจริงทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนว่าโอมาแบบเจอจริงไหมท่านผู้ชมในเอธิโอเปียและเยเมนกาแฟเริ่มได้รับความนิยมและถูกใช้ในสังคมที่หลากหลายรูปแบบครับอย่างแรกกาแฟกลายเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ในการพบปะสังสรรค์ในสัง
คมการดื่มกาแฟร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนความคิดต่อมาก็กลายเป็นการค้าเนาะการใช้กาแฟในช่วงนั้นไม่ได้จำกัดเพียงแค่การทำให้แบบกระปี้กระเป๋าให้ดีดเฉยๆนะครับแต่ยังรวมถึงการใช้ประโยชน์ต่างๆของชีวิตประจำวันในสังคมยุโรปตอนนั้นด้วยแก้โรคท้องอืดอะไรแบบตามฉบับของเขาเนาะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับเชื่อไหมว่าคานดีผู้เลี้ยงแพะชาวเอธิโอเปียเนี่ยเป็นคนค้นพบกาแฟคนแรกจริงๆของโลกครับลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับภาพสวนเอเดนเป็นสถานที่ที่มนุษย์คู่แรกคืออดัมและเอวาถูกสร้างขึ้นและอาศัยอยู่ก่อนที่จะถูกขับออกมาเนื่องจากการละเมิดคำสั่งของพระเจ้าสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงสวนเอเดนเนาะเป็นสถานที่ในตำนานในศาสนาที่มีการกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลเนาะโดยเฉพาะในปฐมกาลนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีการระบุพิกัดที่แน่นอนของสวนเอเดนแต่ในคัมภีร์ไบเบิลได้อธิบายว่าสวนเอเดนตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีแม่น้ำ4สายไหลผ่านได้แก่ 1. พิชอน 2. กีฮอน 3. ไฮเดเคลหรือไทกริส 4. ยูเฟรติสเนื่องจากแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอยู่ในภูมิภาคเมโสโปเตเมียซึ่งในปัจจุบันคืออิรักและส่วนหนึ่งของซีเรียตุรกีและอิหร่านจึงมีการสันนิษฐานว่าสวนเอเดนอาจอยู่ในบริเวณนี้อย่างไรก็ตามสถานที่แน่นอนของสวนเอเดนยังเป็นปริศนาครับและเป็นที่ถกเถียงกันในวงศาสนาและนักวิชาการครับมาดูเว็บไซต์กันบ้างครับ5เว็บไซต์ที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเว็บไซต์แรกเนาะรายงานว่าการระบุที่ตั้งของสวนเอเดนยังคงเป็นที่ถกเถียงกันถึงแม้ว่าบางทฤษฎีเนี่ยจะชี้ไปที่เมโสโปเตเมียซึ่งเป็นอิรักในปัจจุบันนะครับเนื่องจากการกล่าวถึงแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสแต่ก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนครับการค้นพบทางโบราณคดีหลายแห่งอาจเกี่ยวข้องกับสวนเอเดนเช่นโกเบลีเทเปครับในตุรกีซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับมีทฤษฎีว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดของอารยธรรมมนุษย์ที่สอดคล้องกับเกี่ยวกับคำอธิบายในคัมภีร์ไบเบิลครับเว็บไซต์ที่3การกล่าวถึงการพยายามหาตำแหน่งของสวนเอเดนโดยการศึกษาคำบรรยายในคัมภีร์ไบเบิลนะครับน้ำ4สายบทความนี้ชี้ให้เห็นว่าบริเวณเมโสโปเตเมียและที่อื่นๆเช่นแอฟริกาอาจเป็นที่ตั้งของสวนเอเดนด้วยแต่ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเว็บไซต์ที่4อธิบายว่าการหาตำแหน่งของสวนเอเดนเป็นเรื่องยากเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของโลกหลังน้ำท่วมครั้งใหญ่ในคัมภีร์ไบเบิลบทความนี้เสนอว่าเป็นไปได้ยากและอาจเป็นไปไม่ได้ที่จะยืนยันเว็บไซต์ที่5อธิบายว่าความคิดเรื่องสวนเอเดนมาจากวรรณกรรมและตำนานเมโสโปเตเมียมีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลเช่นตำนานเกี่ยวกับกินซามิที่มีการเกี่ยวกับเรื่องหินมีค่าอะไรแบบนี้แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาครับโดยสรุปถึงแม้ทฤษฎีการวิจัยมากมายนะครับตำแหน่งก็ยังเป็นปริศนาอยู่ดีเนาะท่านผู้ชมคิดว่าอยู่ตรงไหนครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับหรือมีข้อมูลอัปเดตอะไรเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบุคคลที่ทำหน้าที่คล้ายทนายความในยุคปัจจุบันนะครับในอดีตเมื่อ 4,000 ปีที่แล้วเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหนสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงบุคคลที่ทำหน้าที่คล้ายทนายความซึ่งในยุคนั้นไม่รู้ว่าเรียกทนายความไหมนะครับคนแรกคืออูนัมมูนะครับเรียกผิดขออภัยเนาะเป็นกษัตริย์แห่งเมืองอูในเมโสโปเตเมียครับเขาออกกฎหมายที่รู้จักในชื่อประมวลกฎหมายอูนัมมูครับซึ่งเป็นหนึ่งในระบบกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดแม้ว่าบุคคลเหล่านี้จะไม่ใช่ทนายความตามความสมัยใหม่นะครับแต่พวกเขามีบทบาทสำคัญในการสร้างและบังคับและใช้กฎหมายซึ่งเป็นรากฐานของการปฏิบัติงานด้านกฎหมายในยุคโบราณครับทนายความก่อนอูนันมูนั้นมีอยู่น้อยมากครับแต่หลักฐานบางอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของระบบกฎหมายและผู้ที่ทำหน้าที่คล้ายทนายความในยุคโบราณที่เก่าแก่กว่านั้นตัวอย่างก็คือกฎหมายของเมืองลักอัสนะครับหนึ่งในชุดกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมนุษย์พบในเมืองลักอัสของเมโสโปเตเมียและมีการบันทึกอยู่ในศตวรรษที่24ก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 2,400 ปีก่อนคริสตกาลครับกษัตริย์อูรูไกนาครับแห่งอักลัสเป็นที่รู้จักในการปฏิรูปกฎหมายเพื่อความยุติธรรมในสังคมอย่างไรก็ตามการบันทึกนี้ไม่ได้ระบุถึงทนายความตามความหมายสมัยใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่มีการบันทึกถึงการพิจารณาคดีและการตัดสินที่ทำหน้าที่คล้ายกัน 2. เมืองอาคาโคนครับชุดกฎหมายนี้เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่20ก่อนคริสตกาลประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลแม้ว่าจะไม่ทราบชื่อบุคคลที่ทำหน้าที่คล้ายทนายความในยุคนั้นแต่การมีอยู่ของกฎหมายเหล่านี้แสดงถึงการมีบทบาทของผู้ช่วยเหลือในการดำเนินคดีเดี๋ยวจะมาสรุปนะครับว่าอูนัมมูในยุคประมาณปี 2112 ถึง 2,095 ปีก่อนคริสตกาลผ่านไปแล้วประมาณ 4,036 ปีนับจากปี 2024 นะครับเขาทำหน้าที่เป็นกษัตริย์แห่งเมืองอูในเมโสโปเตเมียออกกฎหมายอูนัมมูซึ่งเป็นหนึ่งในชุดกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดคนที่2ฮัมมูราบิครับยุคประมาณ1792ถึง1750ปีก่อนคริสตกาลก็นับจากปี2024เนี่ยผ่านมาแล้วประมาณ 3,772 ปีครับเขาเป็นกษัตริย์แห่งบาบิโลนออกประมวลกฎหมายฮัมมูราบีซึ่งมีการบันทึกไว้อย่างละเอียดและมีอิทธิพลต่อกฎหมายในยุคต่อมาคนที่3ครับอูรูไกนาครับยุคประมาณ 2,400 ปีก่อนคริสตกาลนับจากปี2024ผ่านไปแล้ว 4,424 ปีครับบทบาทนะครับเป็นกษัตริย์แห่งเมืองลัก
อัสในเมโสโปเตเมียรู้จักกันในการปฏิรูปกฎหมายเพื่อความยุติธรรมในสังคมต่อมาครับลิพิสอัสตายุคประมาณ1934ถึง1924ปีก่อนคริสตกาลผ่านมาแล้วประมาณ 3,948 ปีนับจากปี2024เขาเป็นกษัตริย์แห่งอีสินออกชุดกฎหมายลิพิสอิสตานะครับซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนากฎหมายในเมโสโปเตเมียส่วนกฎหมายเมืองเอสนาครับยุคประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับประมาณ 4,224 ปีแล้วนะครับถ้านับจากปี2024เมืองเอสนาเนี่ยมีชุดกฎหมายที่เก่าแก่แสดงถึงการมีบทบาทในการช่วยเหลือในกระบวนการยุติธรรมนะครับบุคคลเหล่านี้นะครับมีบทบาทในการสร้างและบังคับใช้กฎหมายซึ่งเป็นรากฐานของระบบกฎหมายในยุคโบราณและทำหน้าที่คล้ายทนายความในลักษณะที่ให้คำปรึกษาและการตัดสินในกระบวนการยุติธรรมครับตัวอย่างกฎหมายของอูนามูนะครับที่เกี่ยวกับการลงโทษการทำร้ายร่างกายนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังสักอันหนึ่งเนาะหากชายคนหนึ่งทำร้ายอีกคนหนึ่งโดยการตีหน้าเขาด้วยกำปั้นหรือต่อยอะไรเงี้ยครับเขาต้องจ่ายเงินประมาณ500 กรัมเป็นค่าปรับความหมายและความแปลกข้อแรกคือการลงโทษด้วยค่าปรับแทนที่จะใช้การลงโทษด้วยการกักขังหรือการลงโทษร่างกายกฎหมายนี้ใช้การลงโทษด้วยการปรับเงินซึ่งแสดงถึงแนวคิดทางกฎหมายที่เน้นการชดเชยทางการให้แบบเงินให้ค่าเสียหายผู้เสียหายอะไรแบบนี้ครับ2ความแปลกเมื่อเทียบกับปัจจุบันการกำหนดโทษสำหรับการทำร้ายร่างกายค่าปรับอาจจะดูแปลกเมื่อเทียบกับกฎหมายสมัยใหม่ที่มักจะมีการลงโทษที่หลากหลายข้อและซับซ้อนกว่ามากเช่นการคุมขังการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมหรือการบำบัดจิตวิทยากฎหมายของอูนามูนะครับเป็นหนึ่งในชุดกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดและมีความสำคัญในการศึกษาการพัฒนาระบบกฎหมายและเป็นแนวคิดในเรื่องของความยุติธรรมในสมัยโบราณด้วยครับแมลงสายพันธุ์แรกของโลกที่เป็นที่รู้จักกันในวงการวิทยาศาสตร์เป็นกลุ่มแมลงที่มีชื่อว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการค้นพบหินฟอสซิลนะครับจากยุคเมื่อประมาณ400 ล้านปีก่อนนะครับในประเทศสกอตแลนด์ครับคือเป็นหนึ่งในแมลงที่เก่าแก่ที่สุดแสดงให้เห็นถึงลักษณะพื้นฐานของแมลงปีกอย่างไรก็ตามการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟอสซิลและการค้นพบใหม่ๆอาจให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวิวัฒนาการแมลงของอนาคตนะครับชื่อมันเรียกยากมากท่านผู้ชมไลนิออกเนตทาเฮิร์สติเป็นฟอสซิลที่ค้นพบในหินไรนี่เชิร์ดครับในสกอตแลนด์และเชื่อว่ามีอายุประมาณ410 ล้านปีครับมันรู้จักโดยลักษณะปากที่คล้ายกับแมลงมีปีกสมัยใหม่ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจเป็นแมลงมีปีกแรกๆของโลกครับอย่างไรก็ตามยังมีข้อถกเถียงทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับการจัดประเภทครับหรือเสนอว่าไอ้เฮิร์สติเนี่ยอาจจะเป็นตะขาบก็ได้มีการวิจัยมีการวิเคราะห์ใหม่ๆครับก็ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อยืนยันสถานะที่แท้จริงเนาะการถกเถียงทางวิทยาศาสตร์และการวิจัยที่ดำเนินอยู่ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการทำความเข้าใจฟอสซิลนี้อย่างสมบูรณ์ครับฟอสซิลเนี้ยถูกจัดแสดงอยู่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในลอนดอนครับทำให้ฟอสซิลเนี้ยถูกค้นพบมาประมาณ105 ปีแล้วครับแต่อายุของมันเนี่ย410 ล้านปีนะครับต้นไม้อายุหลักพันปีท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าบางต้นเกือบถึง10,000 ปีเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงต้นไม้ที่อายุยืนสัก10 ต้นนะครับต้นแรกครับเมทูเซลาครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาพูดถึงอายุกันเนาะต้นที่2ครับโพมิทิอุสต้นที่3ซาร์ฟเออาบาคูต้นที่4ต้นยิวแห่งแรงกินัวต้นที่5อาเลเซต้นที่6ต้นมะกอกแห่งวูฟต้นที่7โจมอนซูกิต้นที่8กรานอาบูเอโลต้นที่9ปาเดกาดาฟอเรสตาต้นที่10โอทิโกสำหรับต้นแรกนะครับท่านผู้ชมมีอายุ 4,800 ปีต้นที่2อายุประมาณ 4,900 ปีแล้วก็ถูกโค่นในปี1964นะครับต้นที่3อายุประมาณ 4,000 ปีต้นที่4ครับต้นยิวแห่งแรงกินัวเนี่ยมีอายุประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ปีต้นที่5 3,622 ปีต้นที่6นะครับต้นมะกอกที่พูดถึงเมื่อกี้นี้มีอายุประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ปีต้นที่7โจมอนซูกิ2,170 ปีถึง 7,200 ปีโดยประมาณการต่างกันนะครับต้นที่8กรานอาบูเอโลประมาณ 3,646 ปีต้นที่9ครับประมาณ 3,000 ปีต้นที่10โอทิโกเนี่ยประมาณ 9,560 ปีแต่ว่าเป็นรากนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้คลิปสั้นจนเกินไปนะครับก็เอาข้อมูลอันนี้มาแบ่งปันท่านผู้ชมให้ไปคิดเล่นๆสนุกๆกันนะครับต้นบอนไซนะครับในอดีตนะครับในปี2011ต้นบอนไซครับอายุประมาณ800ปีถูกขายในงานประมูลที่ญี่ปุ่นในราคาประมาณ 1.3 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับต้นที่2ต้นไม้พันธุ์หายากและไม้เนื้อแข็งนะครับบางชนิดเช่นไม้พยูงไม้สักและไม้ประดู่มีมูลค่าสูงมากในตลาดมืดนะครับเนื่องจากความหายากและคุณภาพของไม้ข้อ3ต้นจันเทศครับต้นจันเนี้ยเป็นต้นที่สูงมากครับสำหรับการผลิตน้ำหอมและเครื่องหอมไม้จันเทศคุณภาพดีสามารถขายได้ในราคาสูงตัวอย่างเช่นไม้จันเทศจากอินเดียและออสเตรเลียครับสามารถขายได้ในราคาหลายหมื่นดอลลาร์ต่อต้นต้นที่4ครับต้นสนชั้นสูงครับในประเทศจีนต้นสนที่มีคุณภาพสูงสำหรับในการใช้ในพิธีกรรมสร้างวัตถุมงคลสายมูอะไรแบบนี้ครับมีราคาสูงมากนะครับต้นสนเนี่ยคุณภาพสูงบางต้นขายได้ถึงราคาหลายแสนดอลลาร์เลยครับสมมุติว่าราคาของต้นบอนไซนะครับอายุ
ยุ800ปีอยู่ที่ 1.3 ล้านดอลลาร์และถ้าเราต้องการหามูลค่าของต้นไม้ที่มีอายุ 5,000 ปีหรือเกือบหมื่นปีท่านผู้ชมคิดว่าเราอาจจะต้องขายกี่พันล้านครับแลกเปลี่ยนสนุกกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับการแข่งขันโอลิมปิกสมัยโบราณจัดขึ้นครั้งแรกของโลกเมื่อปีสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการแข่งขันโอลิมปิกสมัยโบราณครั้งแรกนะครับจัดขึ้นในปี776ก่อนคริสตกาลนะครับสถานที่จัดเนี่ยก็คือเมืองโอลิมเปียในแคว้นเอลิสประเทศกรีซนะครับผู้จัดคือชาวกรีกโบราณถือเป็นเจ้าภาพนะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและการแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าซุสซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดในตำนานกรีกนะครับหากนับจากการแข่งขันในครั้งแรกนะครับ777ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยจนถึงปี2024ก็ผ่านมาทั้งหมดประมาณ2,800 ปีครับการแข่งขันโอลิมปิกสมัยโบราณจะมีการจัดขึ้นทุกๆ4ปีและเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองทางศาสนาและวัฒนธรรมของชาวกรีกในสมัยนั้นด้วยครับทีนี้ผมอยากจะสอดแทรกนิดนึงครับเรื่องราวเกี่ยวกับเฮอร์คิวลิสนะครับในการจัดแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยมีพื้นฐานมาจากตำนานและเรื่องเล่าในตำนานกรีกไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าเฉยๆเนาะที่มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการนะครับตำนานเกี่ยวกับเฮอร์คิวลิสและโอลิมปิกในตำนานกรีกเฮอร์คิวลิสหรือเฮราคิสได้มีบทบาทสำคัญในการจัดการแข่งขันโอลิมปิกโดยเชื่อว่าเขาได้ก่อตั้งการแข่งขันนี้ขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองกับชัยชนะของเขาเหนือกษัตริย์นะครับ5ใน12งานเนาะที่ได้จัดนะครับซึ่งเป็นการทำความสะอาดคอกปศุสัตว์ของกษัตริย์ด้วยครับในวันเดียวโดยไม่ต้องใช้มือครับเฮอร์คิวลิสถูกเล่าขานว่าได้ทำการเดินทางไปยังเมืองโอลิมเปียและสร้างสนามแข่งขันนั้นนะครับจากนั้นได้เชิญเหล่านักกีฬามาร่วมการแข่งขันเพื่อเฉลิมฉลองและเป็นการถวายเกียรติแด่เทพเจ้าซูสครับตำนานเรื่องราวของเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นการก่อตั้งแข่งขันโอลิมปิกใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่เล่าที่จะสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อชาวกรีกมากกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับส่วนความเป็นจริงเนี่ยการแข่งขันโอลิมปิกสมัยโบราณมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในปี776ก่อนคริสตกาลนะครับและเชื่อว่าเป็นการเฉลิมฉลองทางศาสนาที่เกิดขึ้นในโอลิมเปียเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าซุสเหมือนกันครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันส่วนใหญ่เป็นชาวกรีกจากนครรัฐต่างๆครับที่กระจายอยู่ทั่วดินแดนของชาวกรีซโบราณเนาะเช่นเอเธนสปาร์ตาโครินเป็นต้นนะครับช่วงแรกของการแข่งขันเนี่ยผู้เข้าร่วมจะต้องเป็นชายที่เป็นอิสระไม่ได้มีสถานะเป็นทาสครับในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกนะครับมีรายการเดียวคือสเตเดียนครับซึ่งเป็นการแข่งขันวิ่งระยะสั้น192เมตรโดยผู้ชนะคนแรกที่มีการบันทึกชื่อก็คือโคโรอิบัสแห่งเอลิสซึ่งเป็นพ่อครัวด้วยครับการแข่งขันโอลิมปิกจัดขึ้นทุกๆ4ปีและเรียกว่าโอลิมเปียซึ่งเป็นการนับเวลาแบบหนึ่งในยุคกรีกโบราณนักกีฬาที่จะเข้าร่วมนะครับต้องเข้ารับการฝึกฝนอย่างน้อยนะครับเคร่งครัดเลยนะ10 เดือนครับก่อนการแข่งจริงการแข่งขันโอลิมปิกมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาอย่างมากครับโดยจะมีการบูชาเทพเจ้าซุสและมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆรวมถึงสังเวยสัตว์เพื่อบูชาเทพเจ้าด้วยฟังมาขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่าผู้ชนะจะได้อะไรครับผู้ชนะจะได้รับมงกุฎใบมะกอกครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและเกียรติยศนอกจากนี้ผู้ชนะยังได้รับเกียรติในนครรัฐของตนเช่นได้รับอาหารฟรีได้รับการสรรเสริญจากประชาชนเป็นต้นครับระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยจะมีการประกาศสันติภาพหรือเอกิเคเรียเพื่อให้แน่ใจว่าผู้เข้าร่วมและผู้เข้าชมเนี่ยสามารถเดินทางไปมาได้นะครับอย่างปลอดภัยเนาะไม่มีการลบไม่มีการลอบฆ่าแต่อาจจะมีหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะทีนี้เราจะมาพูดถึงบทบาททางการเมืองบ้างครับการแข่งขันโอลิมปิกยังมีบทบาทในด้านการเมืองเนื่องจากเป็นการรวมตัวของชาวกรีกจากหลายนครรัฐซึ่งช่วยส่งเสริมการเป็นเอกภาพและการเชื่อมโยงกันหลังจากการแข่งขันครั้งแรกมีการเพิ่มประเภทกีฬาอื่นๆเข้ามาเช่นการแข่งรถม้าการชกมวยการต่อสู้ซึ่งทำให้มีการเรียกว่าแข่งขันหลากหลายมากขึ้นการแข่งขันโอลิมปิกโบราณดำเนินมาจนถึงคริสตศักราช393เมื่อจักรพรรดิธีโอดอซิอุสที่1แห่งจักรวรรดิโรมันประกาศยกเลิกเนื่องจากเห็นว่าเป็นการบูชาเทพเจ้าที่ไม่สอดคล้องกับศาสนาคริสต์ที่เป็นศาสนาประจำชาติทีนี้จะมาพูดถึงศักดิ์ศรีของนักกีฬาครับการเป็นผู้ชนะในโอลิมปิกถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนักกีฬาผู้ชนะจะได้รับการยกย่องในฐานะวีรบุรุษของนครรัฐของตนและบางครั้งได้รับการยกเว้นจากภาษีและได้รับของขวัญต่างๆมากมายครับจากชาวเมืองโอลิมปิกเป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนักกวีนักปรัชญานะครับคือพูดง่ายๆว่าจะมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์และก็ผลงานกันประเภทกีฬามีหลากหลายมากครับเพนทัธลอนนะครับออกเสียงผิดขออภัยเนาะเป็นการแข่งขันที่รวม5ประเภทนะครับการวิ่งกระโดดขว้างจากพุ่งแหลนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็การต่อสู้เนาะส่วนที่2คือแพนเครชอนเป็นการผสมผสานระหว่างการต่อสู้และการชกมวยถือว่าเป็นกีฬาที่โหดที่สุดเนื่องจากอนุญาตให้ใช้ทุกส่วนของร่างกายในการต่อสู้ยกเว้นการกัดและการควักลูกตานักกีฬาแข่งขันโดยปราศจากเสื้อผ้านะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติในยุคสมัยโบราณและเชื่อด้วยครับว่าส่งเสริมความเท่าเทียมและก็ความบริสุทธิ์ของการแข่งขันผู้เข้าร่วมจะต้องเป็นชายเท่านั้นหญิงสาวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมยกเว้นสาวพรหมจารีที่ชื่อว่าดีเมเทอร์ทีนี้จะมาพูดถึงการแข่งขันที่เป็นตำนานบ้างมีเรื่องเล่าว่านักกีฬาได้รับชัยชนะการแข่งขันแพนเทคชอนถึง6ครั้งในโอลิมปิกด้วยการใช้พละกำลังที่มากจนเขาเนี่ยสามารถหักไม้ใหญ่ด้วยมือเปล่าได้ซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
สรุปมนุษย์เราเนี่ยมาจากลิงหรือเปล่าวิวัฒนาการมาจากลิงหรือเปล่าแล้วก็ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับชาวดาร์วินนะครับมีอะไรกันบ้างเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงชาวดาร์วินนะครับเป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงมาจากทฤษฎีวิวัฒนาการของเขานะครับทฤษฎีของดาร์วินเนี่ยระบุว่าทุกชีวิตมีบรรพบุรุษร่วมกันและพัฒนาโดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติครับงานของเขาที่มีอิทธิพลมากที่สุดคือหนังสือชื่อ On the Origin of Species นะครับกำเนิดสปีชีส์ครับที่ตีพิมพ์ในปีค.ศ. 1859ครับซึ่งเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับชีวิตและกระบวนการของการวิวัฒนาการอย่างมากดาร์วินได้เดินทางไปกับเรือสำรวจบีเกิลครับซึ่งระหว่างทางเดินทางเนี่ยเขาได้สัมผัสหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีของเขาด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการสังเกตธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนหมู่เกาะกาลาปากอสผลงานของดาร์วินมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อวิทยาศาสตร์ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาวดาร์วินได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และยังคงเป็นรากฐานสำคัญของชีววิทยาทฤษฎีของเขาเนี่ยเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้มีการปรับปรุงและขยายความเมื่อรู้ความรู้ใหม่ๆได้มีความรู้ใหม่ๆก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะทางด้านพันธุศาสตร์และชีววิทยาระดับโมเลกุลเข้ามาช่วยเสริมนะครับอย่างไรก็ตามนะตั้งแต่ที่ดาร์วินเสนอทฤษฎีนี้กว่าเมื่อ150ปีที่แล้วนะครับก็มีหลายแง่มุมที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมหรือปรับปรุงบ้างเช่น 1. พันธุศาสตร์นะครับดาร์วินไม่มีความรู้เกี่ยวกับพันธุศาสตร์ในยุคของเขาแต่งานของเกรเกอร์เมนเดลเนี่ยที่ค้นพบกฎแห่งการสืบทอดทางพันธุกรรมช่วยเสริมทฤษฎีวิวัฒนาการของเขาโดยอธิบายว่าลักษณะทางพันธุกรรมถูกส่งต่ออย่างไรข้อ 2. การกลายพันธุ์และพันธุกรรมสมัยใหม่นะครับการค้นพบ DNA และความเข้าใจเรื่องการกลายพันธุ์ในระดับโมเลกุลได้ช่วยอธิบายถึงแหล่งที่มาของความหลากหลายในสิ่งมีชีวิต 3. วิวัฒนาการในระดับโมเลกุลมีการพัฒนาทฤษฎีวิวัฒนาการเพื่ออธิบายกระบวนการในระดับโมเลกุลที่ดาร์วินไม่สามารถเข้าถึงได้ในสมัยของเขาเช่นการวิวัฒนาการของโปรตีนและกรดนิวคลีอิก 4. การคัดเลือกทางเพศและก็การคัดเลือกโดยไม่ใช่ธรรมชาติมีการค้นพบปัจจัยอื่นๆที่มีบทบาทในการวิวัฒนาการเช่นการคัดเลือกทางเพศซึ่งเกี่ยวข้องกับลักษณะที่ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยชน์ต่อการอยู่รอดแต่มีผลต่อความสำเร็จในการสืบพันธุ์ถึงแม้ทฤษฎีบางส่วนของดาร์วินจะถูกท้าทายหรือปรับปรุงในแง่รายละเอียดแต่กรอบแนวหลักคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติยังคงถูกยอมรับนะครับแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานโดยการศึกษาทางชีววิทยาอย่างกว้างขวางนักวิทยาศาสตร์ได้ต่อยอดจากงานของดาร์วินเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับความซับซ้อนของชีวิตและกระบวนการวิวัฒนาการอย่างลึกซึ้งขึ้นครับคำกล่าวที่ว่าคนวิวัฒนาการมาจากลิงเป็นความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้นเกี่ยวกับทฤษฎีของชาวดาร์วินความจริงแล้วทฤษฎีวิวัฒนาการไม่ได้กล่าวว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงที่มีชีวิตอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ระบุว่ามนุษย์และลิงรวมถึงวานอนมีบรรพบุรุษร่วมกันในอดีตที่อยู่ในสายวิวัฒนาการที่แยกออกกันมานานแล้วความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับข้อแรกบรรพบุรุษร่วมกันเนี่ยมนุษย์และลิงสมัยใหม่มีบรรพบุรุษร่วมกันที่มีชีวิตอยู่หลายล้านปีมาแล้วสายวิวัฒนาการของมนุษย์และลิงจึงแยกออกจากกันและพัฒนาเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันในภายหลังข้อ 2 หลักฐานทางฟอสซิลครับมีหลักฐานฟอสซิลที่แสดงถึงขั้นตอนการพัฒนาของมนุษย์โบราณครับซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์สมัยใหม่โดยฟอสซิลเหล่านี้แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพและทางพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตลอดหลายล้านปีข้อ 3 หลักฐานทางพันธุกรรมครับการศึกษา DNA ระบุว่ามนุษย์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชิมแปนซีและบอโนโบโดยมีความคล้ายคลึงกันในระดับพันธุกรรมสูงถึงประมาณ 98-99% ทีนี้มาพูดถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทฤษฎีของชาวดาร์วินอีกครั้งครับวิวัฒนาการไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทันทีหรือการกลายพันธุ์ที่สมบูรณ์ในสิ่งมีชีวิตจากสายพันธุ์หนึ่งไปยังอีกสายพันธุ์หนึ่งเช่นการเปลี่ยนจากยีราฟไปเป็นช้างหรือจากลิงไปเป็นมนุษย์วิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปผ่านการสะสมเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในระยะเวลาที่ยาวนานโดยลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อการอยู่รอดและสืบพันธุ์มีแนวโน้มที่จะถูกส่งต่อยังรุ่นต่อไปครับอีกข้อหนึ่งความเข้าใจเกี่ยวกับบรรพบุรุษร่วมกันมนุษย์และลิงมีบรรพบุรุษร่วมกันที่มีชีวิตอยู่เมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมาแต่ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันบรรพบุรุษร่วมกันคือสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในสายวิวัฒนาการที่แตกออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ทั้งมนุษย์และลิงผ่านทางกระบวนการวิวัฒนาการในลักษณะที่แยกออกจากกันการเปรียบเทียบกับสัตว์ที่ต่างสายพันธุ์ยกตัวอย่างการกล่าวว่ายีราฟไม่สามารถกลายมาเป็นช้างได้เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากยีราฟและช้างมีบรรพบุรุษร่วมกันในอดีตที่ไกลออกไปมากและได้พัฒนาในสายวิวัฒนาการที่แยกออกจากกันสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันจะไม่มีทางวิวัฒนาการเป็นกันและกันแต่จะวิวัฒนา
การเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่อาจมีลักษณะพิเศษเฉพาะเหมาะกับสภาพแวดล้อมของต้นข้อ4หลักฐานสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์หลักฐานฟอสซิลและพันธุกรรมที่มีอยู่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และวานอนรวมถึงการมีบรรพบุรุษร่วมกันซึ่งได้รับการยืนยันและสนับสนุนจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์หลากหลายด้านการศึกษา DNA และการวิจัยทางชีววิทยาโมเลกุลได้สนับสนุนแนวคิดว่ามนุษย์และลิงมีความคล้ายคลึงกันในระดับพันธุกรรมสูงและมีบรรพบุรุษร่วมกันสรุปความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการมักเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ครบถ้วนหรือการตีความที่ไม่ถูกต้องวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยาวนานและเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่จะสะสมกันในสิ่งที่มีชีวิตนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาวิวัฒนาการต่อไปเพื่อทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งที่มีชีวิตทั้งในอดีตและปัจจุบันมีหลายคนที่เขียนวิจารณ์และตั้งคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีของชาวดาร์วินโดยเฉพาะในแง่ที่อาจจะมองว่ามีข้อผิดพลาดหรือจุดที่ยังไม่ได้รับการอธิบายอย่างครบถ้วนข้อ1ครับการขาดแคลนหลักฐานทางฟอสซิลที่สมบูรณ์มีการวิจารณ์นะครับว่าหลักฐานฟอสซิลไม่ได้แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปเสมอไปแต่มีช่องว่างระหว่างสายพันธุ์ที่ยังอธิบายได้ไม่ชัดเจนซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยในบางจุดเกี่ยวกับกระบวนการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องข้อ2ความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตนักวิจารณ์บางคนนะครับเสนอแนวคิดเรื่องความซับซ้อนที่ไม่อาจลดทอนได้ซึ่งอธิบายว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างซับซ้อนเกินกว่าจะวิวัฒนาการผ่านการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยได้ข้อ3การคัดเลือกโดยธรรมชาติมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับบทบาทของการคัดเลือกโดยธรรมชาติว่าไม่เพียงพอจะอธิบายการเกิดขึ้นของคุณลักษณะใหม่ๆที่ซับซ้อนได้บางครั้งจำเป็นต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาช่วยด้วยข้อ4การกลายพันธุ์และพันธุกรรมมีการวิจารณ์ว่าการกลายพันธุ์เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นผลเสียหรือเป็นกลางและไม่อาจเป็นกลไกหลักในการสร้างความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนได้ข้อ5การขาดกลไกที่ชัดเจนสำหรับการสร้างสายพันธุ์ใหม่นักวิจารณ์บางคนชี้ว่าแม้ทฤษฎีวิวัฒนาการสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงในสายพันธุ์ได้แต่การอธิบายถึงการเกิดสายพันธุ์ใหม่ยังอาจไม่ชัดเจนพอข้อ6แนวคิดการออกแบบอัจฉริยะครับกลุ่มผู้สนับสนุนแนวคิดการออกแบบอัจฉริยะมองว่าสิ่งมีชีวิตลักษณะที่ซับซ้อนจนไม่สามารถอธิบายได้โดยทฤษฎีวิวัฒนาการเพียงอย่างเดียวและเสนอว่าอาจมีการออกแบบโดยปัญญาที่สูงส่งกว่าข้อ7ปัญหาการคัดเลือกโดยการทำงานร่วมกันบางคนตั้งคำถามว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์เช่นการทำงานร่วมกันหรือพฤติกรรมที่ดูเหมือนเสียสละในสิ่งมีชีวิตได้อย่างเพียงพอหนังสือหรือบทความที่วิจารณ์ทฤษฎีของชาวดาร์วินมักเน้นไปที่การนำเสนอหรือข้อสงสัยคำถามที่ยังต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมและบางครั้งแสดงถึงมุมมองแนวคิดนะครับว่าเป็นทางเลือกในการทำความเข้าใจความหลากหลายและความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ก็ได้รับการตอบโต้และอภิปรายจากนักวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการเช่นกันข้อ8ต่อเลยนะครับการเกิดขึ้นของชีวิตทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินไม่ได้อธิบายถึงการเกิดขึ้นของชีวิตเริ่มบนโลกนะครับซึ่งยังคงเป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยศึกษาแล้วก็กำลังหาคำอธิบายอยู่ข้อ9อัตราการแลกเปลี่ยนที่ไม่สม่ำเสมอมีการวิจารณ์ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการเนี่ยประวัติศาสตร์ฟอสซิลบางส่วนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเกินกว่าที่การคัดเลือกโดยธรรมชาติจะอธิบายได้ซึ่งนำไปสู่แนวคิดการเปลี่ยนแปลงเชิงกระโดดข้อ10ปัญหาการคัดเลือกสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่มีเวลาพอในการปรับตัวนะครับผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยสูญพันธุ์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่จะเปอร์เซ็นต์วิวัฒนาการน้อยมากครับข้อ11ขาดความสามารถในการทำนายนักวิจารณ์บางคนมองว่าทฤษฎีวิวัฒนาการมีความสามารถจำกัดในการทำนายเหตุการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของสิ่งที่มีชีวิตได้อย่างแม่นยำข้อ12การพึ่งโครงสร้างที่มีอยู่เดิมการวิวัฒนาการมักขึ้นอยู่กับการปรับปรุงการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่มีอยู่แล้วซึ่งอาจจำกัดความสามารถในการสร้างนวัตกรรมที่แท้จริงในสิ่งมีชีวิตข้อ13บทบาทของกระบวนการทางชีวภาพที่ไม่ใช่พันธุกรรมกระบวนการทางชีวภาพบางอย่างนะครับหรือการถ่ายทอดพฤติกรรมอาจมีบทบาทในการวิวัฒนาการมากกว่าทฤษฎีดั้งเดิมที่อธิบายได้ข้อ14การแพร่กระจายของลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นกลางการแพร่กระจายลักษณะที่เป็นกลางต่อการคัดเลือกโดยธรรมชาติสามารถมีบทบาทสำคัญในวิวัฒนาการซึ่งบางครั้งอาจจะไม่สัมพันธ์กับความได้เปรียบทางวิวัฒนาการข้อ15การวิวัฒนาการของจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ซับซ้อนทฤษฎีวิวัฒนาการยังมีข้อจำกัดในการอธิบายการเกิดขึ้นของจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ซับซ้อนในสิ่งมีชีวิตเช่นความคิดสร้างสรรค์การตัดสินใจที่ซับซ้อนและอารมณ์ความรู้สึกการวิจารณ์ดาร์วินในช่วงแรกนะครับสถานะทางวิชาการและพื้นฐานการศึกษาเนาะดาร์วินถูกวิจารณ์ว่าไม่มีพื้นฐานการศึกษาในระดับสูงเขาเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยที่เอดินบะระนะครับแต่ไม่ได้จบการศึกษาในสาขานี้และหันไปศึกษาด้านศาสนาและธรรมชาติวิทยาที่มหาลัยเคมบริดจ์แทนนะครับความไม่มีปริญญาทางนี้ทางวิทยาศาสตร์ทำให้บางคนตั้งคำถามความสามารถของเขาว่าน่าเชื่อถือไหมอะไรแบบนี้ข้อ2การทับซ้อนกับงานของนักวิทยาศาสตร์อื่นๆในขณะที่ดาร์วินกำลังเตรียมหนังสือ On the Origin of Species เนี่ยเพื่อเผยแพร่นักวิทยาศาสตร์อีกคนนึงได้เสนอแนวคิดคล้ายคลึงเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติซึ่งทำให้เกิดการเปรียบเทียบและข้อถกเถียงว่าผู้ใดควรจะได้รับเครดิตนี้นักวิทยาศาสตร์และนักคิดบางคนนะครับที่สนับสนุนแนวคิดที่ขัดแย้งเช่นรามาร์กซึ่งเป็นเสนอแนวคิดวิวัฒนาการที่อาศัยการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นจากการใช้งานและการพัฒนาในรุ่นเดียวกันได้โจมตีทฤษฎีของชาวดาร์วินว่าไม่สมเหตุสมผลในแง่ของการเปลี่ยนแปลง
ที่เกิดขึ้นจากการใช้งานของอวัยวะต่างๆเลยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับบางคนเนี่ยได้วิพากษ์วิจารณ์ทฤษฎีของชาร์ล ดาร์วินว่าขาดหลักฐานที่ชัดเจนและไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของช่องว่างในหลักฐานฟอสซิลอีกข้อหนึ่งการโจมตีแนวคิดทางศาสนาครับมีการต่อต้านอย่างรุนแรงจากกลุ่มศาสนาที่มองว่าทฤษฎีของชาร์ล ดาร์วินเนี่ยขัดแย้งกับคำสอนในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการสร้างโลกและมนุษย์ดาร์วินใช้วิธีสังเกตและการเก็บข้อมูลมากกว่าการทดลองในห้องปฏิบัติการซึ่งต่างจากนักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นที่มักเน้นการทดลองทางกายภาพและเคมีเขาได้พัฒนาทฤษฎีที่ซับซ้อนโดยการรวบรวมหลักฐานจากหลายแหล่งซึ่งแม้จะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งในความเข้าใจของเขาต่อธรรมชาติท้ายที่สุดแล้วแม้ดาร์วินจะไม่ได้มีสถานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ตามแบบแผนแต่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสังเกตการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ข้อมูลซึ่งเป็นคุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์ความสำเร็จของเขาในด้านนี้ได้รับการยอมรับในภายหลังว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเราต่อธรรมชาตินะครับและวิวัฒนาการของชีวิตทีนี้วิวัฒนาการไม่เป็นเส้นตรงครับวิวัฒนาการไม่เป็นกระบวนการที่เป็นเส้นตรงโดยที่ชนิดหนึ่งวิวัฒนาการไปเป็นอีกชนิดหนึ่งโดยตรงแต่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีการแตกแขนงออกไปลิงที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องพัฒนาไปเป็นมนุษย์เพราะวิวัฒนาการของพวกเขามีเส้นทางการพัฒนาของเขาเองลิงและมนุษย์มีวิวัฒนาการจากบรรพบุรุษร่วมกันแต่พวกเขามีลักษณะและกลยุทธ์การดำรงชีวิตที่แตกต่างกันซึ่งทำให้ลิงยังคงมีชีวิตอยู่และวิวัฒนาการในเส้นทางเฉพาะเจาะจงของพวกเขาการวิวัฒนาการไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากชนิดหนึ่งไปเป็นชนิดอื่นอย่างรวดเร็วแต่เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและยาวนานขอวกกลับมานิดนึงนะครับทฤษฎีวิวัฒนาการและการวิจัยสมัยใหม่บ้างพันธุศาสตร์ครับได้ค้นพบทางพันธุศาสตร์ได้สนับสนุนแนวคิดของดาร์วินเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการการคัดเลือกโดยธรรมชาติโดยอธิบายถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเรื่องของฟอสซิลที่พูดไปตอนแรกที่มีข้อกังขาการค้นพบฟอสซิลใหม่ๆได้ช่วยเติมเต็มช่องว่างหลักฐานเกี่ยวกับการวิวัฒนาการและแสดงถึงกระบวนการวิวัฒนาการที่ต่อเนื่องส่วนวิวัฒนาการการสังเคราะห์รวมเอาการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินกับความเข้าใจเกี่ยวกับพันธุศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงของประชากรซึ่งช่วยให้การอธิบายวิวัฒนาการมีความสมบูรณ์มากขึ้นสรุปคืออย่างนี้ครับทั้งส่วนนี้ทฤษฎีของดาร์วินเป็นพื้นฐานสำคัญที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและได้รับการยืนยันโดยการวิจัยสมัยใหม่การเข้าใจวิธีการวิวัฒนาการที่เขานำเสนอในช่วงแรกไม่ขัดแย้งกับหลักทางวิทยาศาสตร์ที่มีในปัจจุบันแต่เป็นการพัฒนาและขยายความเข้าใจในด้านนี้ต่อไปทีนี้จะมาพูดถึงลิงที่อยู่ในป่าตอนนี้บ้างครับไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์ยกตัวอย่างมนุษย์วิวัฒนาการจากบรรพบุรุษร่วมของเราไปเป็นสายพันธุ์ที่มนุษย์เรียกปัจจุบันเช่นออสตราโลพิเทคัสหรือโฮโมซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและยาวนานแต่ไม่ใช่การวิวัฒนาการที่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงเป็นเส้นทางเดียวกับบรรพบุรุษร่วมได้อีกครั้งอย่างแรกวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่ไม่ย้อนกลับการวิวัฒนาการไม่เป็นกระบวนการที่ย้อนกลับไปสู่สภาวะหรือลักษณะที่เคยมีในอดีตสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันมีวิวัฒนาการไปในทิศทางที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพวกมันเองซึ่งเป็นผลมาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติและการปรับตัวคือพูดง่ายๆลิงมีชีวิตในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่บรรพบุรุษของมนุษย์แต่เป็นญาติทางวิวัฒนาการที่มีบรรพบุรุษร่วมกันทีนี้จะมาพูดถึงข้อโต้แย้งที่สำคัญต่อทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ล ดาร์วินจากผู้วิจารณ์ที่รู้จักกันดีนะครับแล้วก็จะพูดถึงข้อโต้แย้งด้วยข้อแรกบรรพบุรุษร่วมครับคนที่โต้แย้งเนี่ยบอกว่าทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินเนี่ยไม่สามารถอธิบายการพัฒนาของโครงสร้างที่ซับซ้อนได้เช่นระบบภูมิคุ้มกันระบบทางเดินอาหารเขาสนับสนุนการออกแบบฉลาดซึ่งเป็นแนวคิดว่าการมีอยู่ของความซับซ้อนสูงสุดไม่สามารถเกิดขึ้นจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้เท่านั้นข้อ2ครับคนนี้เป็นนักปรัชญานะเขาโต้แย้งว่าหลักฐานทางฟอสซิลและพันธุศาสตร์ไม่เพียงพออันนี้พูดไปแล้วเนาะอีกคนนึงครับก็บอกว่าการวิวัฒนาการเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆโดยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วซึ่งแตกต่างจากการวิวัฒนาการแบบค่อยเป็นค่อยไปตามที่ดาร์วินเสนอการโต้แย้งเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธการมีบรรพบุรุษร่วมแต่เสนอว่าการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นได้รวดเร็วและไม่สม่ำเสมอข้อโต้แย้งอีกท่านหนึ่งนะครับอ้างว่าหลักฐานที่ใช้สนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการเช่นฟอสซิลและหลักฐานทางพันธุศาสตร์ถูกตีความผิดหรือมีการนำเสนอที่บิดเบือนคนที่5ครับคนที่วิจารณ์ชาร์ล ดาร์วินบอกว่าการวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่ไม่ได้มีการย้อนกลับแต่มีการพัฒนาและปรับตัวใหม่ซึ่งตอบโต้ความเข้าใจผิดที่ว่าการวิวัฒนาการเนี่ยสามารถย้อนกลับไปเป็นรูปแบบเดิมได้คนที่6ครับวิจารณ์ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ล ดาร์วินบอกว่าเป็นทฤษฎีที่ไม่สามารถทดสอบได้ซึ่งหมายความว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือปฏิเสธได้อย่างชัดเจนแต่ต่อมาเขาได้เปลี่ยนทัศนคติเพื่อสนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการว่าเป็นทฤษฎีที่ยืดหยุ่นและสามารถทดสอบได้ภายใต้หลักฐานใหม่คนที่7บอกว่ามีข้อบกพร่องเยอะมากไม่สามารถอธิบายการมีอยู่ของการออกแบบที่ซับซ้อนได้อย่างเต็มที่เลยเขาเสนอว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีทฤษฎีที่แตกต่างหรือเสริมในด้านวิวัฒนาการสรุปนะครับผู้วิจารณ์หลักในข้อโต้แย้งทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ล ดาร์วินโดยมีข้อกังวลเกี่ยวกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ความสามารถในการทดสอบการอธิบายความซับซ้อนและทฤษฎีวิวัฒนาการเป็นเส้นทางของการพัฒนาที่ไม่ตรงกับแนวคิดที่เสนอโดยดาร์วินข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการออกแบบที่ซับซ้อนนะครับเขาบอกว่าการออกแบบที่ซับซ้อนซึ่งหมายถึงระบบชีวภาพที่ประกอบด้วยหลายส่วนที่ทำงานร่วมกัน
กันเนี่ยและถ้าหากลบออกส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยระบบนั้นจะไม่ทำงานนะเขาใช้ตัวอย่างระบบการป้องกันแบคทีเรียและระบบการทำงานของเซลล์เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความซับซ้อนเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้แบบค่อยเป็นค่อยไปดาร์วินแต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์มาตอบโต้ข้อนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนชาดาร์วินนะครับนักวิทยาศาสตร์คนนี้เสนอการวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการออกแบบที่ซับซ้อนสามารถเกิดขึ้นได้ในการวิวัฒนาการที่ค่อยเป็นค่อยไปเว้ยไอ้หนูและมีการศึกษาการทดลองสนับสนุนวิวัฒนาการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะสามารถอธิบายได้ถึงความซับซ้อนในระบบชีวภาพเลยนะครับก็ไปหาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมกันได้อีกนะครับเพราะว่ามีเยอะมากข้อโต้แย้งที่สำคัญต่อทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วินมีหลากหลายและมีข้อดีมีข้อด้อยนะครับซึ่งการวิจัยและหลักฐานใหม่ได้ช่วยพัฒนาทฤษฎีให้มีความเข้าใจที่ดีขึ้นในหลายๆด้านนอกจากนี้การวิจารณ์และการตอบโต้เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเราเข้าใจการวิวัฒนาการได้ดียิ่งขึ้นครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผมจะมาพูดถึงการที่เราเข้าใจผิดกันมากๆเลยว่าเฮ้ยคนมาจากลิงชัดๆเห็นภาพบ่อยมากแน่นอนหนึ่งในที่มาของความเข้าใจผิดคือการใช้ภาพที่แสดงลำดับการวิวัฒนาการเช่นภาพที่แสดงการเปลี่ยนแปลงจากลิงไปเป็นมนุษย์ครับโดยมีการเรียงลำดับที่ดูเหมือนเป็นการก้าวจากลิงสู่มนุษย์ภาพลักษณะเหล่านี้สร้างความเข้าใจผิดที่เป็นกระบวนการที่มีลำดับเป็นเส้นตรงครับและต่อเนื่องซึ่งไม่ถูกต้องตามวิทยาศาสตร์จริงเพราะวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่มีหลายสาขาและไม่เป็นเส้นตรงผู้คนบางครั้งตีความทฤษฎีวิวัฒนาการในรูปแบบที่ง่ายเกินไปซึ่งมักจะถูกขยายความเข้าใจผิดและสื่อสารไม่ตรงตามทฤษฎีที่แท้จริงครับการอธิบายที่ไม่ถูกต้องหรือการทำให้เรื่องซับซ้อนง่ายขึ้นอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์หนังสือเรียนสื่อการศึกษาและสื่อประชาสัมพันธ์บางครั้งนำเสนอทฤษฎีวิวัฒนาการในรูปแบบที่ไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดนะครับขาดความชัดเจนเกี่ยวกับหลักฐานทางทฤษฎีวิวัฒนาการอาจทำให้ผู้คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของมนุษย์ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือถูกบิดเบือนเผยแพร่ทางสื่อต่างๆสามารถทำให้ความเข้าใจของประชาชนผิดพลาดได้ครับความเข้าใจผิดที่ว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงมีต้นกำเนิดจากการตีความของภาพและข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต้นกำเนิดของมนุษย์เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในระหว่างการศึกษาและค้นคว้าซึ่งไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับทฤษฎีวิวัฒนาการของชาวดาร์วินครับยศอัศวินนะครับในอดีตมีใครเคยได้รับบ้างแล้วก็ในปัจจุบันดารานักแสดงอะไรแบบนี้ใครเคยได้รับบ้างสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง GPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงยศอัศวินนะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงแล้วก็ใครเคยได้รับมาบ้างเนาะยศอัศวินนะครับประวัติศาสตร์ยาวนานมากสามารถย้อนไปถึงยุคกลางในยุโรปหรือประมาณศตวรรษที่8ที่9ก็คือประมาณ 1,000 กว่าปีที่แล้วเนาะ 1,200 ปีเงี้ยครับยศอัศวินเริ่มขึ้นในยุคสมัยของจักรวรรดิโรมันนะครับแล้วก็สืบต่อเนื่องมาจากจนถึงยุคกลางของยุโรปยศอัศวินมักเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีหน้าที่รับใช้กษัตริย์หรือขุนนางชั้นสูงโดยทำหน้าที่เป็นทหารขี่ม้าที่มีความเชี่ยวชาญในสงครามโดยได้รับเกียรติและยศจากความกล้าหาญและความจงรักภักดีนะครับจะมาพูดถึงคนที่เคยได้รับยศอัศวินกันบ้างนะครับประมาณคศ800นะครับชาวมารหรือชาวมหาราชเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับพระองค์มีบทบาทสำคัญในการรวบรวมตะวันตกอะไรแบบเนี้ยรวบรวมการปกครองของคริสตศาสนาพระองค์ได้รับการยกย่องเป็นอัศวินแห่งคริสตจักรซึ่งเป็นต้นแบบสำคัญของอัศวินในยุคกลางเลยครับคนต่อมาครับวิลเลียมมาร์แชลครับประวัตินะครับวิลเลียมมาร์แชลเป็นอัศวินชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในยุคของเขารับใช้กษัตริย์อังกฤษถึง5พระองค์และได้รับการยกย่องในความซื่อสัตย์ความเชี่ยวชาญในการรบและความเป็นอัศวินที่ดีเยี่ยมมาร์แชลยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในทัวร์นาเมนต์ด้วยคนที่3ริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษครับคริสตศักราช1189ครับประวัติศาสตร์นะครับริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษหรือริชาร์ดใจสิงห์เป็นกษัตริย์อังกฤษที่มีชื่อเสียงจากการเป็นนักรบในครูเสดครับในสงครามครูเสดครั้งที่3พระองค์ได้รับยศอัศวินในฐานะนักรบที่มีความกล้าหาญและมีทักษะการรบสูงนอกจากนี้พระองค์ยังเป็นสัญลักษณ์ของอัศวินในยุคกลางที่มีความเป็นเกียรติและจงรักภักดีด้วยคนที่4นะครับชาญดาร์กคริสตศักราช1429ครับยานดาร์กเนี่ยหรือโจนแห่งอาร์คเนี่ยเป็นหญิงชาวฝรั่งเศสที่ได้รับการยกย่องในฐานะนักบุญและเป็นหนึ่งในอัศวินผู้กอบกู้ชาติฝรั่งเศสในช่วงสงคราม100 ปีแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับยศอัศวินอย่างเป็นทางการแต่เธอได้รับการยอมรับในฐานะนักรบที่กล้าหาญและมีบทบาทสำคัญในการนำทัพฝรั่งเศสไปสู่ชัยชนะคนที่5เซอร์ฟรานซิสเดกคริสตศักราช1581เซอร์ฟรานซิสเดกเนี่ยเป็นนักเดินเรือและทหารชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงในสมัยพระเจ้าอลิซาเบธที่1เขาได้รับยศอัศวินในปี1581หลังจากการสำเร็จการเดินทางรอบโลกและจากการเป็นผู้นำในการต่อสู้กับกองเรือสเปนอาร์มาดาในปี1588ครับซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องอังกฤษจากการลุกลามคนที่6เอลซิสคศประมาณ1043ถึง1099ครับเอลซิสหรือโรดิโกดิอัสเดวิวาเป็นอัศวินนักรบชาวสเปนที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเอกราชจากการปกครองของชาวมุสลิมในสเปนเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สเปนคนที่7นะครับเซอร์โทมัสมอร์คริสตศักราช1521เซอร์โทมัสมอร์เป็นนักปราชญ์และรัฐบุรุษชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงจากการเขียนหนังสือยูโทเปียครับ
และการเป็นข้ารับใช้บริพารใกล้ชิดของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8เขาได้รับยศอัศวินในปี 1521แต่ถูกประหารชีวิตในปี 1535เนื่องจากไม่ยอมรับการแต่งตั้งของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8ในการเป็นหัวหน้าคริสตจักรอังกฤษคนที่ 8 เซอร์วอลเตอร์ราลีคริสตศักราช 1585 เซอร์วอลเตอร์ราลีเป็นนักเดินเรือนักสำรวจและนักเขียนชาวอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในยุคอลิซาเบธพระองค์ได้รับยศอัศวินจากพระนางเจ้าอลิซาเบธที่ 1ในปี 1585สำหรับบทบาทสำคัญในการสำรวจและการพัฒนาประโยชน์ของอังกฤษในโลกใหม่คนที่ 9 เซอร์ฟรานซิสเบคอนครับเซอร์ฟรานซิสเบคอนเนี่ยเป็นนักปรัชญานักการเมืองชาวอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในยุคเรเนซองส์เขาได้รับยศอัศวินในปี 1603และเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์เชิงทดลองและทฤษฎีปรัชญาที่เกี่ยวกับความรู้และวิทยาศาสตร์ครับคนที่ 10 เซอร์ไอแซคนิวตันที่เรารู้จักกันดีครับปีคริสตศักราช 1705 เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์พระองค์มีส่วนสำคัญในการพัฒนาทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นพื้นฐานของฟิสิกส์สมัยใหม่พระองค์ได้รับยศอัศวินในปี 1705 คนที่ 11 เซอร์จอร์จเวลลิงตันครับคริสตศักราช 1813 จอร์จเวลลิงตันหรือในยุคแห่งเวลลิงตันเป็นนายพลชาวอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในการทำสงครามกับนโปเลียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามวอเตอร์ลูคริสตศักราช 1815 ครับซึ่งเป็นการต่อสู้ที่นำไปสู่การล่มสลายของนโปเลียนคนที่ 12 ครับเซอร์โทมัสเซอร์แพทริกเซอร์โทมัสเป็นนายทหารชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงในการทำสงครามในอินเดียเขามีบทบาทสำคัญในการขยายอาณาจักรอังกฤษในอินเดียและได้รับการยกย่องให้เป็นอัศวินครับคนที่ 13 เซอร์เฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงจากการเดินทางไปยังแอฟริกาและการค้นพบตัวของเดวิดลิฟวิงสโตนในปี 1871เขาได้รับยศอัศวินจากสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียคนที่ 14 เซอร์วินตันเชอร์ชิลปี 1953 ครับเซอร์วินตันเชอร์ชิลเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำที่เข้มแข็งและสามารถนำประเทศอังกฤษผ่านพ้นวิกฤตสงครามโลกครั้งที่ 2ได้อย่างสำเร็จครับคนที่ 15 เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคริสตศักราช 1999มีชื่อเสียงจากการนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่ความสำเร็จมากมายในยุค 1990 ถึง 2000 ครับเขาได้รับยศอัศวินในปี 1999 คนที่ 16 เซอร์ทิมเบอร์เนอร์สลีเซอร์ทิมเบอร์เนอร์สลีเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงจากการประดิษฐ์ World Wide Web นะครับเขาได้รับยศอัศวินในปี 2004 สำหรับผลงานที่มีผลกระทบต่อโลกคนที่ 17 เซอร์มิกแจ็คเกอร์ครับในปี 2003 เป็นนักร้องนำของวงดนตรีล็อกชื่อดังครับเขาได้รับยศอัศวินจากพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ในปี 2003 สำหรับผลงานที่โดดเด่นในวงการดนตรีเซอร์เอลตันจอห์นครับปี 1998 เอลตันจอห์นเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและนักดนตรีชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงระดับโลกเขาได้รับยศอัศวินในปี 1998 สำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการดนตรีและการกุศลเซอร์สตีเวนสปิลเบิร์กปี 2001 ครับสตีเวนสปิลเบิร์กเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเขาได้รับยศอัศวินจากรัฐบาลอังกฤษในปี 2001 สำหรับผลงานที่โดดเด่นในวงการภาพยนตร์ทีนี้มาดูในช่วง 2022 ถึง 2024 กันบ้างครับบุคคลไหนที่ได้รับยศอัศวินคนแรกครับมือกีตาร์เนาะซึ่งเป็นคนที่ได้รับยศอัศวินสำหรับผลงานด้านดนตรีและการกุศลเขายังเป็นนักดาราศาสตร์และนักรณรงค์ด้านสวัสดิภาพสัตว์ด้วยซึ่งทำให้เขาได้รับการยอมรับในหลายด้านครับต่อมาคนที่ 2 ครับอดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรได้รับยศอัศวินสำหรับการรับใช้ประเทศชาติในฐานะผู้นำทางการเมืองคนที่ 3 ครับผู้กำกับภาพยนตร์ที่ได้รับการยอมรับสำหรับผลงานในวงการบันเทิงคนที่ 4 นักเขียนชาวไนจีเรียอังกฤษได้รับยศอัศวินสำหรับผลงานด้านวรรณกรรมครับจริงๆมีหลายคนนะครับที่ได้รับยศอัศวินเนาะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ว่าก็เอามาหลักๆประมาณนี้เนาะสำหรับดาราฮอลลีวูดบ้างครับใครได้รับบ้างเซอร์ชอนคอนเนอรีได้รับยศอัศวินในปี 2000 ครับแล้วก็เซอร์ไมเคิลเคนนักแสดงที่มีผลงานโดดเด่นในหลายเรื่องนะครับได้รับยศอัศวินในปี 2000 เหมือนกันเซอร์ลอเรนซ์โอลิเวียครับนักแสดงและผู้กำกับที่มีชื่อเสียงได้รับยศอัศวินในปี 1947 คนที่ 4 เซอร์โจนโพแมนนะครับนักแสดงที่ได้รับยศอัศวินในปี 1999 เป็นภรรยาของเซอร์ลอเรนซ์โอลิเวียเซอร์เดวิดแนนเซอร์อเล็กซ์กินเนสเซอร์เอลตันจอห์นนะครับเซอร์เจมส์ไอวอรี่เซอร์เจเรมีไอรอนนะครับเซอร์ไมเคิลแชปแมนนะครับการได้รับยศอัศวินถือเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้มอบให้แก่บุคคลที่มีผลงานและความสำเร็จที่โดดเด่นในสาขาต่างๆรวมถึงวงการบันเทิงครับนี่ก็เป็นรายชื่ออีก10ท่านนะครับที่เป็นดาราฮอลลีวูดที่ได้รับยศอัศวินเนาะคือการได้รับยศอัศวินในสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่ได้มีค่าในแง่ของตำแหน่งหรืออำนาจในการปกครองนะครับและการมีส่วนร่วมสำคัญในสาขาต่างๆเช่นศิลปะวรรณกรรมการบริหารสาธารณะการทำงานเพื่อสังคมอะไรแบบนี้ครับประโยชน์และความหมายของการได้รับยศก็คือการยกย่องและการรับรองครับยศอัศวินเป็นการยกย่องบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นในสาขาต่างๆอีกข้อหนึ่งก็คือเปิดโอกาสใหม่ครับสำหรับบางคนที่ได้รับยศอัศวินเนี่ยอาจจะช่วยเปิดประตูให้แบบเจอผู้คนนะครับเสริมสร้างภาพลักษณ์ครับพูดตรงๆใช่ไหมอีกข้อหนึ่งก็คือความสำเร็จและเกียรติยศครับตามนั้นเลยยศอัศวินได้รับการเป็นยศอัศวินสามารถมีเครื่องหมายของความสำเร็จและเกียรติยศในวงการสาขาที่บุคคลนั้นมีความเชี่ยวช
าญได้อีกข้อหนึ่งคือมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมบุคคลที่ได้รับยศอัศวินเนี่ยหรือยศอื่นๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมักจะถูกเชิญให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมและก็งานสำคัญของราชสำนักหรือองค์กรการกุศลเยอะๆอะไรเงี้ยและได้รับการจัดโดยคณะกรรมการการให้รางวัลนะครับซึ่งทำงานร่วมกับสำนักงานการให้รางวัลในรัฐบาลสหราชอาณาจักรกระบวนการแรกก็คือเสนอชื่อครับบุคคลทั่วไปสามารถเสนอชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับยศอัศวินได้โดยการเสนอชื่อนั้นเนี่ยสามารถทำได้ผ่านแบบฟอร์มที่จัดเตรียมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผ่านองค์กรและสมาคมที่ได้รับการเสนอชื่อข้อ2ก็คือการตรวจสอบและการพิจารณานะครับคณะกรรมการให้รางวัลจะทำการตรวจสอบอะไรแบบนี้ครับข้อ3การตัดสินใจคณะกรรมการก็จะทำการเลือกบุคคลที่เหมาะสมในการรับเลือกยศอัศวินซึ่งการตัดสินใจจะส่งไปยังสมเด็จพระราชินีหรือพระมหากษัตริย์อะไรแบบนี้ครับเพื่อรับการอนุมัติขั้นตอนสุดท้ายก็คือประกาศครับหลังจากได้รับการอนุมัติจากพระราชินีหรือพระมหากษัตริย์แล้วก็ประกาศพิธีมอบยศจะจัดขึ้นซึ่งบุคคลได้รับยศนั้นจะได้เชิญให้เข้าร่วมพิธีในพระราชวังหรือสถานที่ที่จัดเตรียมนอกจากสหราชอาณาจักรนะครับจะใช้คำว่าอัศวินจริงๆแล้วยังมีประเทศอื่นที่ใช้คำว่าอัศวินหรือยศที่คล้ายๆกันนะครับในการยกย่องบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นแต่การใช้คำหรือระบบที่แตกต่างกันก็จะมีเหมือนกันครับอย่างฝรั่งเศสก็จะมีเหมือนกันคำที่แปลว่าอัศวินสเปนก็มีครับเยอรมนีก็มีอิตาลีก็มีเนเธอร์แลนด์ก็มีโปรตุเกสสวีเดนก็มีครับแม้ว่าบางประเทศอาจจะไม่มีคำว่าอัศวินนะครับแต่ว่าตามตัวอักษรแต่ระบบยศที่มีการมอบรางวัลเพื่อยกย่องบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นเนี่ยมักใช้คำที่คล้ายคลึงหรือมีความหมายใกล้เคียงกันและนี่ก็คือภาพรวมของยศอัศวินนะครับการยกย่องเกียรติสูงสุดในสหราชอาณาจักรที่มอบให้แก่บุคคลที่มีผลงานโดดเด่นในหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นศิลปะวรรณกรรมหรือการบริการสาธารณะแม้จะไม่มีอำนาจในการปกครองนะครับแต่การได้รับยศนี้ก็เป็นเครื่องหมายความสำเร็จหากท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับรับฟังทุกความคิดเห็นเนาะแล้วก็ครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับบนโลกของเรานะครับ1วันเนี่ยเท่ากับ24ชั่วโมงแล้วดาวเคราะห์ดวงอื่นๆล่ะครับ1วันเท่ากับกี่ชั่วโมงสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพาท่านผู้ชมนะครับสำรวจความลึกลับของระบบสุริยะโดยมาดูกันว่า1วันบนดาวเคราะห์ต่างๆใช้เวลานานเท่าไหร่ครับจากดาวพุธที่มีวันที่ยาวนานกว่า 1,400 ชั่วโมงจนถึงดาวพฤหัสบดีที่มีวันสั้นที่สุดในระบบสุริยะมาติดตามกันครับว่าแต่ละดาวเคราะห์จะมีวันยาวนานแค่ไหนครับดาวดวงแรกนะครับท่านผู้ชมดาวพุธครับ1วันบนดาวพุธใช้เวลาประมาณ 1,408 ชั่วโมงครับดาวพุธหมุนรอบตัวเองช้ามากครับทำให้1วันบนดาวพุธเกือบเท่ากับ59วันบนโลกดาวศุกร์ครับดวงที่2เนาะ1วันบนดาวศุกร์ใช้เวลาประมาณ 5,832 ชั่วโมงครับดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้ามากและหมุนในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์อื่นๆด้วยแล้วก็ดาวเคราะห์ดวงที่3ของเราเองครับ24ชั่วโมงเนาะดวงที่4ครับดาวอังคารครับ1วันบนดาวอังคารใช้เวลาประมาณ 24.6 ชั่วโมงครับดวงที่5ครับดาวพฤหัสบดีครับใช้เวลาประมาณ 9.9 ชั่วโมงครับก็คือพูดง่ายๆว่าใน1วันของดาวพฤหัสคือไม่ถึง10ชั่วโมงด้วยซ้ำท่านผู้ชมดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเองเร็วมากแม้จะเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแต่วันบนดาวพฤหัสเนี่ยสั้นมากๆครับดวงที่6ครับดาวเสาร์ครับ1วันบนดาวเสาร์ใช้เวลาประมาณ 10.7 ชั่วโมงครับก็สั้นเหมือนกันเนาะดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองอย่างเร็วครับทำให้1วันบนดาวเสาร์มีเพียงแค่ 10.7 ชั่วโมงครับดวงที่7ดาวยูเรนัสครับ1วันบนดาวยูเรนัสใช้เวลาประมาณ 17.2 ชั่วโมงครับดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเองในมุมเอียงมากครับซึ่งทำให้มีฤดูที่ยาวนานและซับซ้อนมากครับดวงที่8ครับดาวเนปจูน1วันบนดาวเนปจูนใช้เวลาประมาณ 16.1 ชั่วโมงครับแม้จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์แต่ดาวเนปจูนหมุนรอบตัวเองเร็วมากครับทำให้1วันบนดาวเนปจูนใช้เวลาเพียง 16.1 ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็มาถึงดาวดวงสุดท้ายแล้วครับดาวดวงที่9ครับดาวพลูโตแม้ว่าจะถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แค่1วันบนดาวพลูโตใช้เวลาประมาณ153ชั่วโมงครับดาวพลูโตหมุนรอบตัวเองช้ามากทำให้1วันบนดาวพลูโตใช้เวลานานกว่า6วันบนโลกครับสรุปนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีวันที่สั้นที่สุดครับก็คือ 9.9 เนาะส่วนดาวศุกร์เนี่ยยาวมากประมาณ 5,832 ชั่วโมงถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ50สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกเราถ้าพระอาทิตย์หยุดส่องแสงตอนนี้เลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงถ้าพระอาทิตย์ไม่ส่องแสงโลกจะเผชิญกับเหตุการณ์และผลกระทบอย่างไรครับมี50ข้อครับจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นเนาะแต่เตรียมมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างข้อแรกครับการลดแสงแดดทันทีโลกจะไม่มีแสงแดดเลยส่งผลให้ค่าความสว่างของโลกเป็น0ข้อ2อุณหภูมิเริ่มลดลงอุณหภูมิพื้นผิวของโลกเนี่ยจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วโดยทั่วไปอาจจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสต่อวัน 3. การหยุดการสังเคราะห์ด้วยแสงครับพืชจะไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้
ทำให้กระบวนการเติบโตและการผลิตอาหารหยุดชะงัก 4. การตายของพืชและพืชผลจะเริ่มตายภายในไม่กี่สัปดาห์ครับข้อ 5. การลดลงของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศออกซิเจนในบรรยากาศจะค่อยๆลดลงเพราะพืชไม่สามารถผลิตออกซิเจนได้ 6. การปิดตัวของระบบการเกษตรครับการผลิตอาหารจะหยุดชะงักก่อนทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงครับ 7. การสูญเสียของระบบนิเวศจะล่มสลายเนื่องจากการตายของพืชและสัตว์ที่พึ่งพิงพืช 8. การเยือกแข็งของน้ำอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำส่งผลให้น้ำในทะเลสาบเนี่ยและแม่น้ำเริ่มแข็งตัวครับข้อ 9. การเยือกแข็งของมหาสมุทรจะเริ่มเยือกแข็งจากผิวน้ำไปจนถึงความลึกที่ลดลงข้อ 10. การเกิดสภาพอากาศสุดขั้วสภาพอากาศจะเกิดความผันผวนอย่างรุนแรงเช่นสภาพอากาศหนาวเย็นอย่างสุดขั้วข้อ 11. การลดลงของพลังงานแสงอาทิตย์ไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้พลังงานที่มาจากแสงแดดหมดไปส่งผลกระทบต่อพลังงานที่พึ่งพาแสงแดดครับข้อ 12. การล่มสลายของโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานและการขนส่งที่พึ่งพาแสงแดดจะล่มสลายข้อ 13. การเกิดปัญหาสุขภาพครับความเย็นที่รุนแรงและการขาดอาหารจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในประชากรข้อ 14. การสลายตัวของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเช่นแบคทีเรียนะครับแพลงก์ตอนจะตายหรือไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ข้อ 15. การเข้าสู่ยุคมืดครับโลกอาจเข้าสู่ยุคมืดที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็นและความมืดมิดโดยที่ชีวิตบนโลกจะต้องปรับตัวอย่างรุนแรงเพื่อความอยู่รอดข้อ 16. การล่มสลายของระบบนิเวศทางทะเลครับสิ่งมีชีวิตในทะเลจะตายไปเพราะความเย็นที่เพิ่มขึ้นและการขาดอาหารข้อ 17. การเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศครับการแข็งตัวของน้ำในมหาสมุทรเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงและเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศข้อ 18. การขาดพลังงานไฟฟ้าระบบพลังงานไฟฟ้าที่พึ่งพาแสงแดดเช่นโซลาร์เซลล์จะหยุดทำงานข้อ 19. การเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัติการขาดอาหารและการที่เราเย็นจัดเนี่ยอาจนำไปสู่การขัดแย้งทางสังคมและความไม่สงบได้ข้อ 20. การสูญพันธุ์ใหญ่การสูญพันธุ์ของสัตว์ใหญ่ที่ต้องการพลังงานจำนวนมากอาจสูญพันธุ์ไปเนื่องจากขาดอาหารและอุณหภูมิที่ลดลงข้อ 21. การบังคับใช้มาตรการเร่งด่วนรัฐบาลและองค์กรต่างๆจะต้องดำเนินการเร่งด่วนเพื่อจัดการกับวิกฤตด้านอาหารและพลังงาน 22. การเคลื่อนย้ายของประชากรผู้คนอาจเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่อุ่นกว่าเพื่อหาที่อยู่อาศัย 23. สภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปจากความเย็นและความมืดมิดข้อ 24. การพังทลายของอาคารและโครงสร้างพื้นฐานอาคารและโครงสร้างพื้นฐานอาจพังทลายเนื่องจากอุณหภูมิที่ลดลงและการขาดพลังงานข้อ 25. การเปลี่ยนแปลงของความดันบรรยากาศอาจเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพและสภาพอากาศที่แปรปรวนข้อ 26. การล่มสลายของระบบเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการขาดแคลนอาหารและพลังงานข้อ 27. การเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์การขาดอาหารและความเย็นจัดเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ต้องการการรักษาเร่งด่วนข้อ 28. การบูรณาการใหม่ของสังคมครับสังคมอาจจะต้องปรับตัวและหาวิธีการใหม่ในการอยู่รอดเช่นการใช้พลังงานจากแหล่งอื่นข้อ 29. การฟื้นตัวของสิ่งแวดล้อมหลังจากช่วงวิกฤตอาจมีการฟื้นตัวของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศที่สามารถปรับตัวได้กับสภาพแวดล้อมแบบใหม่ซึ่งเป็นแบบไหนไม่รู้นะครับข้อ 30. การวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปและก็การสร้างระบบพลังงานที่ยั่งยืนจะมีความสำคัญมากขึ้นครับนี่คือไล่ลำดับเลยครับ1 ถึง 50เป็นแบบไหนมาดูกันต่อครับที่ข้อ 31การขาดการสื่อสารครับระบบการสื่อสารที่พึ่งพาเทคโนโลยีใช้พลังงานแสงแดดเช่นดาวเทียมอาจล้มเหลวทำให้เกิดการติดต่อยากขึ้นครับ32อาจสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพชีวิตและสัตว์และพืชมีความหลากหลายจะลดลงเนื่องจากการสูญพันธุ์ข้อ 33การเกิดโรคระบาดความเครียดจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้เกิดโรคระบาดใหม่ก็ได้ข้อที่ 34การพัฒนาความสามารถในการสร้างพลังงานทางเลือกการวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกเช่นพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานความร้อนใต้พิภพอาจเร่งตัวขึ้นนะครับข้อที่ 35ประชากรเนี่ยก็อาจปรับตัวด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่นะครับหรือก็คือวิธีการเอาตัวรอดที่แตกต่างจากเดิมเนาะข้อที่ 36การเกิดวิกฤตทางการเงินการขาดแคลนอาหารและพลังงานอาจทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินที่รุนแรงทั่วโลกข้อที่ 37การขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานสินค้าหรือทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นน้ำสะอาด38การสร้างที่อยู่อาศัยใหม่การออกแบบและก่อสร้างที่อยู่อาศัยสามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่จะกลายเป็นสิ่งสำคัญครับข้อที่ 39การระดมทุนเพื่อวิจัยและพัฒนาครับจะเกิดขึ้นแน่การลงทุนในการวิจัยและการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานจะเพิ่มขึ้นครับข้อ 40การร่วมมือกันระหว่างประเทศครับ
สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศต่างๆจะต้องร่วมมือกันในการหาทางออกจากวิกฤตนี้และพัฒนาแผนการฟื้นฟูร่วมกันครับข้อที่41เกิดภัยธรรมชาติครับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในภูมิอากาศอาจทำให้กระตุ้นนะครับอาจกระตุ้นภัยธรรมชาติอย่างเช่นแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดข้อที่42การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของสัตว์อาจมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการอพยพหรือล่าสัตว์ที่เพิ่มขึ้นเพื่อความอยู่รอดข้อที่43การสนับสนุนจากองค์กรระหว่างประเทศครับองค์กรระหว่างประเทศจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือและจัดการกับวิกฤตข้อที่44การพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรที่ทนทานการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแดดข้อที่45การค้นหาแหล่งน้ำใหม่การค้นหาและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่สำหรับการจัดการและการเข้าถึงแหล่งน้ำที่มีอยู่ข้อที่46การศึกษาผลกระทบระยะยาวการศึกษาผลกระทบระยะยาวของการขาดแสงแดดต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมข้อที่47การปรับตัวทางชีววิทยาของสิ่งมีชีวิตอาจเกิดการปรับตัวทางชีววิทยาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ข้อที่48การเสริมสร้างความปลอดภัยในอาหารการพัฒนาเทคโนโลยีการกักเก็บอาหารและการจัดการอาหารเพื่อป้องกันการขาดแคลนข้อที่49การเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินโลกครับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระบบการเงินโลกเพื่อตอบสนองต่อความต้องการใหม่และวิกฤตการณ์ข้อที่50การฟื้นฟูหลังวิกฤตครับการดำเนินการฟื้นฟูหลังวิกฤตที่อาจมีความยากลำบากแต่ให้โอกาสในการพัฒนาและเรียนรู้จากประสบการณ์ทีนี้จะมาพูดถึงการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากเกิดวิกฤตที่ขาดแคลนอะไรแบบขาดแคลนแสงแดดขาดแคลนอาหารหรืออะไรแบบนี้นะครับข้อแรกพลังงานทดแทนทางเลือกครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงแดดแล้วเพราะไม่มีแล้วไงเช่นพลังงานนิวเคลียร์ที่มีความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงพลังงานความร้อนใต้พิภพหรือพลังงานจากการเคลื่อนที่ของคลื่นข้อ2ระบบกักเก็บรักษาความร้อนครับเทคโนโลยีที่สามารถรักษาความร้อนในระยะยาวเช่นระบบเก็บความร้อนใต้พื้นดินเพื่อช่วยในช่วงที่ไม่มีแสงแดดแบบนี้ครับข้อที่3เทคโนโลยีในการปลูกในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแดดเทคโนโลยีนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้แหละครับการพัฒนาเทคโนโลยีปลูกพืชในห้องที่ปลูกควบคุมสภาพแวดล้อมอย่างสมบูรณ์เช่นการใช้ LEDที่สามารถทำให้แสงแดดที่เหมาะสมหรือการเพาะปลูกพืชในน้ำอะไรแบบนี้ครับข้อที่4การพัฒนาการผลิตอาหารด้วยเซลล์การสร้างอาหารจากเซลล์หรือการพัฒนาการผลิตอาหารจากวัสดุทางชีวภาพที่ไม่ต้องใช้พืชหรือสัตว์ข้อ5เทคโนโลยีการจัดการน้ำระบบการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นการรีไซเคิลน้ำหรือการทำความสะอาดน้ำด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยข้อ6เทคโนโลยีการสร้างที่อยู่อาศัยการออกแบบและที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเช่นการใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติในการเก็บความร้อนและป้องกันความเย็นข้อที่7ครับการพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการขยะระบบการจัดการขยะที่สามารถแปลงขยะไปเป็นพลังงานหรือทรัพยากรที่มีประโยชน์ข้อที่8การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยพิบัติระบบที่สามารถคาดการณ์และป้องกันภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงข้อที่9เทคโนโลยีการสื่อสารในสภาวะวิกฤตการพัฒนาระบบสื่อสารที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาพที่มีปัญหาเช่นการใช้เครือข่ายสื่อสารที่มีความหมายทนทานต่อภัยพิบัติข้อที่10การสร้างเครือข่ายโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพระบบโลจิสติกที่สามารถทำงานได้ในสภาวะวิกฤตโดยใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติและระบบขนส่งที่ทนทานทีนี้ผมจะมาพูดถึงการขาดแสงและพลังงานจากแสงแดดจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อการผลิตไฟฟ้าและแหล่งพลังงานไฟฟ้าทั่วโลกอย่างไรข้อแรกพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ครับระบบโซลาร์เซลล์ที่พึ่งพาแสงแดดจะหยุดทำงานทันทีซึ่งจะไม่มีผลพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงอาทิตย์แล้วข้อที่2พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งอื่นจะต้องมีพลังงานน้ำโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใช้พลังงานจากการไหลของน้ำยังคงทำงานต่อไปแต่หากน้ำในเขื่อนเริ่มลดลงการหยุดการละลายของน้ำแข็งและหิมะมันอาจส่งผลกระทบในระยะยาวในการผลิตไฟฟ้าในระยะยาวครับพลังงานลมครับต่อไปโรงไฟฟ้าพลังงานลมจะยังทำงานต่อไปครับแต่ประสิทธิภาพจะลดลงหากมีการเปลี่ยนแปลงในลมและสภาพอากาศใช่ไหมพลังงานนิวเคลียร์ครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะยังคงทำงานเพราะไม่พึ่งพาแสงแดดแต่จะต้องมีการจัดการด้านความปลอดภัยอย่างรอบคอบสำรองพลังงานครับระบบสำรองพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่จะยังคงใช้งานได้จนกว่าแบตเตอรี่จะหมดซึ่งอาจใช้ไม่กี่วันถึงหลายเดือนนะครับถึงขั้นอยู่กับขนาดของระบบสำรองหรืออะไรก็ว่าไปเนาะพลังงานฟอสซิลครับเช่นถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบในระยะสั้นแต่การจัดหาเชื้อเพลิงจะมีปัญหาเมื่อเวลาผ่านไปครับอีกข้อหนึ่งครับระยะเวลาที่จะมีไฟใช้งานได้นะครับในระยะสั้นในช่วง 1-2 สัปดาห์หลังจากเกิดวิกฤตนี้นะครับแบบอยู่ดีดวงอาทิตย์อยู่2แสงอะไรเงี้ยระบบพลังงานไฟฟ้าจะยังสามารถทำงานได้จากแหล่งพลังงานที่ไม่พึ่งพาแสงแดดเช่นพลังงานน้ำลมและฟอสซิลนะครับต่อมาในระยะกลางนะครับประมาณ 1-3 เดือนการขาดแคลนแหล่งพลังงานและการหยุดการผลิตพลังงานที่พึ่งพาแสงแดดจะทำให้การจัดหาพลังงานไฟฟ้าเริ่มลดลงครับแล้วถ้าในระยะยาวล่ะหลังจากประมาณ1ปีหรือมากกว่านั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าอย่างรุนแรงหากไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่และการฟื้นฟูระบบพลังงานโดยรวมแล้วมนุษย์ยังจะมีไฟใช้งานในระยะสั้นจากแหล่งพลังงานที่ไม่พึ่งพาแสงแดด
แต่จะต้องมีการจัดการและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เพื่อจัดการกับการขาดแคลนพลังงานในระยะยาวแน่นอนถ้าพระอาทิตย์หยุดส่องแสงทันทีโลกจะไม่มืดมิดสนิทในทันทีนะครับก็มีพลังงานไฟฟ้าสำรองพลังงานเก็บสะสมทีนี้จะมาพูดถึงการคาดคะเนอุณหภูมิทั่วโลกครับหลังจากที่พระอาทิตย์หยุดส่องแสงมีความซับซ้อนเนื่องจากมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นการกระจายความเย็นการสูญเสียความร้อนและการตอบสนองของระบบภูมิอากาศนะครับแต่ตามหลักการทั่วไปนะครับและการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่อุณหภูมิทั่วโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับข้อแรกภายใน 1-2 วันอุณหภูมิพื้นผิวจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วโดยทั่วไปอาจจะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสต่อวันครับถ้าภายใน1เดือนล่ะอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกอาจลดลงประมาณ -20-30 องศาเซลเซียสซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศพื้นฐานและการกระจายความเย็นนะครับข้อ3ถ้าภายใน1ปีล่ะอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกนะครับก็ลดลงไปประมาณ -40-70 องศาเซลเซียสโดยการลดลงจะไม่สม่ำเสมอในทุกภูมิภาคนะครับและข้อ4ถ้าผ่านไปใน 2-3 ปีล่ะครับอุณหภูมิพื้นผิวสูงสุดในบางพื้นที่ที่มีความเย็นจัดอุณหภูมิจะลดลงถึง-100 องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านั้นซึ่งจะเป็นไปตามการลดลงของความร้อนที่สะสมการสูญเสียของความร้อนในบรรยากาศโดยสรุปการลดลงของอุณหภูมิทั่วโลกจะเป็นไปอย่างรวดเร็วในช่วงแรกและจะค่อยๆลดลงถึงระดับที่ต่ำมากภายในระยะเวลาหลายเดือนถึงหลายปีครับขึ้นอยู่กับปัจจัยทางภูมิอากาศและก็การตอบสนองของระบบพื้นที่ผิวแล้วก็บรรยากาศเนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบอุณหภูมิระหว่างภูมิประเทศเขตร้อนเขตหนาวเงี้ยครับเขตร้อนจัดหนาวจัดกับเหตุการณ์ที่พระอาทิตย์อยู่ส่องแสงมีความสำคัญแบบไหนข้อแรกภูมิภาคเขตร้อนเช่นซาฮาราอุณหภูมิพื้นผิวในภูมิภาคเขตร้อนเช่นซาฮาราจะลดลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่วันแรกนะครับที่พระอาทิตย์อยู่ส่องแสงแต่เนื่องจากภูมิภาคนี้มีการเก็บความร้อนจากแสงแดดในระหว่างวันการลดลงจะเริ่มช้ากว่าภูมิภาคที่เย็นอยู่แล้วเนาะภายใน 1-3 เดือนครับก็จะลดลงประมาณ-10-20 องศาเซลเซียสซาฮารานะครับภายใน1ปี-30-50ภายใน 2-3 ปี-70-90โดยการลดลงของความร้อนที่สะสมจะทำให้ภูมิภาคเขตร้อนเนี่ยเย็นลงอย่างรวดเร็วครับอีกข้อนึงครับภูมิภาคเขตหนาวจัดเช่นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ครับอุณหภูมิพื้นผิวในภูมิภาคหนาวจัดจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่เนื่องจากภูมิภาคนี้มันหนาวอยู่แล้วท่านผู้ชมใน1เดือนเนี่ยก็ประมาณ-30-50แต่ซาฮาราเนี่ยใน1เดือนก็ลบถึง10-20เนาะมาดูเขตหนาวจัดบ้างครับขั้วโลกเนาะภายใน1ปีก็ลบถึง60-80นะครับถ้า 2-3 ปีก็ลบไปเลย100สรุปเขตร้อนการเย็นลงช้ากว่าและอาจใช้เวลานานกว่าถึงระดับความเย็นสูงสุดที่-100 องศาเซลเซียสซึ่งอาจทำให้เกิดในช่วงประมาณ 5-10 ปีหลังจากวิกฤตนะครับส่วนภูมิภาคที่หนาวจัดการเย็นลงก็จะเกิดขึ้นเร็วและแรงกว่าอยู่แล้วครับโดยใช้เวลา-100 องศาประมาณ 2-5 ปีเองการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับบอกก่อนเนาะไม่ได้เป๊ะนะครับนี่รวมถึงการสูญเสียความร้อนจากชั้นบรรยากาศการกระจายความเย็นและการตอบสนองของภูมิอากาศในแต่ละภูมิภาคด้วยหากเกิดวิกฤตเนี่ยครับพระอาทิตย์อยู่ส่องแสงแบบหยุดในปี 2024 เลยสิ่งมีชีวิตที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หรือการตายอย่างแรกเลยคืออะไรข้อแรกครับพืชที่พึ่งพาแสงแดดตายแน่พืชทุกชนิดที่พึ่งพาแสงแดดเช่นพืชที่ใช้แสงแดดในการผลิตอาหารเองไม่สามารถอยู่รอดได้เมื่อไม่มีแสงแดดข้อ2สัตว์ที่พึ่งพาพืชไงข้อที่3สัตว์ที่พึ่งพาแหล่งอาหารที่มีชีวิตสัตว์ที่เป็นผู้ล่าครับข้อ4สัตว์น้ำในทะเลเปิดในทะเลลึกและทะเลเปิดในทะเลลึกและทะเลเปิดที่ไม่มีการทำปฏิกิริยาเคมีจากแสงแดดสัตว์น้ำที่พึ่งพาการสังเคราะห์แสงของพืชทะเลครับจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงข้อ5สิ่งมีชีวิตในภูมิประเทศที่มีการพึ่งพาแสงแดดอย่างสูงเช่นสัตว์ที่อยู่อาศัยในภูมิประเทศที่มีแสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายการตายของสิ่งมีชีวิตจะเริ่มต้นจากพืชแล้วก็สัตว์กินพืชแล้วก็สัตว์ผู้ล่าแล้วก็สัตว์น้ำนะครับเรียงกัน1 2 3 4เนาะการประเมินนี้เป็นการคาดการเบื้องต้นนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นการพึ่งพาแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตแวดล้อมอะไรก็ว่าไปเนาะมนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวและเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายข้อแรกเลยครับมนุษย์คงจะมีเทคโนโลยีมนุษย์สามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อจัดการกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเช่นการสร้างที่พักที่สามารถทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรงได้การใช้เทคโนโลยีจัดการพลังงานน้ำแล้วก็มนุษย์ก็จะวิจัยพัฒนาลงทุนในงานวิจัยเพื่อค้นคว้านะครับสิ่งใหม่การผลิตอาหารการจัดการทรัพยากรและปรับปรุงสุขภาพข้อ3มนุษย์จะทำงานร่วมกันครับความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มและจัดระเบียบสังคมช่วยให้มนุษย์สามารถแบ่งปันทรัพยากรและช่วยเหลือกันในช่วงวิกฤตข้อที่4มนุษย์เนี่ยปรับตัวทางชีวภาพแน่มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวทางชีวภาพบางประการนะครับแม้จะไม่มากเท่ากับสิ่งมีชีวิตอื่นแต่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและวิธีดำรงชีวิตให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ข้อที่5ความรู้และการศึกษาครับการเข้าถึงความรู้และการศึกษาครับช่วยให้มนุษย์สามารถเข้าใจปัญหาและหาวิธีแก้ไข
ที่มีประสิทธิภาพได้เมื่อโลกหยุดรับแสงจากดวงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตจะเผชิญกับวิกฤตใหม่ตั้งแต่การเย็นลงของอุณหภูมิพืชล้มตายสัตว์สูญพันธุ์และการแย่งชิงพลังงานที่เหลือน้อยมนุษย์แม้จะปรับตัวได้ดีแต่ยังต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในการเอาตัวรอดของเทคโนโลยีความร่วมมือการปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดนะครับบนโลกใบนี้โลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโลกที่ไม่เคยสัมผัสกับแสงแดดอีกเลยถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งแต่ละตระกูลไม่เพียงแค่เป็นผู้ปกครองนะครับแต่ยังเป็นผู้สร้างอิทธิพลทางการเมืองวัฒนธรรมเศรษฐกิจในยุโรปยุคกลางเรามาดูกันว่าแต่ละตระกูลเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรและพวกเขาได้สร้างอิทธิพลอะไรไว้บ้างสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตระกูลในอดีตนะครับที่ทรงอำนาจมากถ้าพูดถึงตระกูลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็จะนึกถึงซีรีส์เรามาพูดถึงตระกูลแลนนิสเตอร์กันก่อนเนาะในซีรีส์ Game of Thrones นะครับเป็นตระกูลที่ถูกสร้างขึ้นในจินตนาการและไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามมีการอ้างอิงหรือได้รับแรงบันดาลใจจากตระกูลต่างๆครับในประวัติศาสตร์ยุโรปอยู่บ้างเนาะโดยเฉพาะในยุคกลางข้อแรกครับตระกูลแลนคาสเตอร์มีจริงนะครับตระกูลแลนนิสเตอร์มีความคล้ายคลึงกับตระกูลแลนคาสเตอร์ของอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งใน2ตระกูลที่ใหญ่ที่ต่อสู้กันในสงครามดอกกุหลาบในศตวรรษที่15อีกตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลยอร์กซึ่งสงครามนี้เป็นแรงบันดาลใจหลักสำหรับการเขียนเรื่องราวในซีรีส์นี้ด้วยตระกูลแลนนิสเตอร์ยังมีความคล้ายคลึงกับตระกูลเมดิชิจากฟลอเรนซ์ในอิตาลีครับซึ่งเป็นตระกูลที่ทรงอำนาจและร่ำรวยมากมีบทบาทสำคัญในด้านการเมืองการเงินตระกูลเมดิชิเนี่ยมีอิทธิพลต่อการบริหารราชการและวัฒนธรรมในยุโรปในยุคเรเนซองส์ครับครอบครัวภายในเนาะการเมืองภายในครอบครัวเป็นยังไงลักษณะเด่นของตระกูลแลนนิสเตอร์คือการมีอำนาจการทรยศหักหลังและการเล่นเกมการเมืองภายในครอบครัวใช่ไหมซึ่งเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ในตระกูลขุนนางยุโรปหลายตระกูลในประวัติศาสตร์สรุปก็คือตระกูลแลนนิสเตอร์ในซีรีส์ Game of Thrones นะครับไม่มีอยู่จริงเนาะแต่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลายตระกูลและเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่มีความคล้ายคลึงกันครับตระกูลแรกตระกูลแลนคาสเตอร์ยุคสมัยก็คืออยู่ในบทบาทของประวัติศาสตร์อังกฤษช่วงสงครามดอกกุหลาบครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่14และ15ประมาณช่วงปี1455ถึง1487ถ้าหากนับย้อนจากปี2024ปัจจุบันนะครับก็คือประมาณ570ปีที่แล้วบทบาททางประวัติศาสตร์ในตระกูลแลนคาสเตอร์นะครับเป็นหนึ่งใน2ตระกูลหลักที่ต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กันในสงครามดอกกุหลาบครับการต่อสู้รบระหว่างตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีแดงและตระกูลยอร์กเป็นสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีขาวเป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดของยุคกลางในอังกฤษตระกูลแลนคาสเตอร์มีบทบาทสำคัญในช่วงการครองราชย์ของกษัตริย์เฮนรี่ที่4ที่5ที่6ครับความมั่งคั่งบ้างครับตระกูลแลนคาสเตอร์มีทรัพย์สินที่ดินมากมายรวมถึงการมีความเชื่อมโยงทางสายเลือดกับราชวงศ์อังกฤษด้วยความมั่งคั่งและอิทธิพลของพวกเขาสามารถเห็นได้จากการสนับสนุนทางกองทัพแล้วก็การต่อสู้เพื่อครองบัลลังก์อย่างยาวนานแม้ในที่สุดพวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายยอร์กแต่การต่อสู้ครั้งนี้ก็ได้ปูทางให้กับการขึ้นครองราชย์ของราชวงศ์ทิวดอร์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษ 2. ประวัติของตระกูลเมดิชิบ้างครับยุคสมัยของตระกูลเมดิชิเนี่ยเริ่มมีบทบาทสำคัญในฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีในช่วงยุคเรเนซองส์ตั้งแต่ศตวรรษที่14ถึง17ประมาณปี1300ถึง1700ถ้านับย้อนไปจากปีปัจจุบันก็ประมาณ300ถึง700ปีที่แล้วครับตระกูลเมดิชิเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคเรเนซองส์พวกเขาเริ่มจากการเป็นนักการเงินเป็นพ่อค้าแต่ภายหลังสามารถขึ้นมามีอำนาจการเมืองในฟลอเรนซ์และต่อมาในยุโรปตระกูลนี้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ด้วยพวกเขายังมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับศาสนาจักรสมเด็จพระสันตะปาปาหลายองค์นะครับที่มาจากตระกูลนี้สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่10ความมั่งคั่งของตระกูลเมดิชิเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดนะครับตอนนั้นในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์นะครับพวกเขาเป็นผู้สนับสนุนศิลปินอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยมิเกลันเจโลด้วยครับแล้วก็ซันโด บอตติเชลลีการสนับสนุนศิลปะและวัฒนธรรมของพวกเขามีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ยังคงเป็นที่รู้จักชื่นชมจนถึงปัจจุบันครับนอกจากนั้นพวกเขายังมีอำนาจในการควบคุมธนาคารการเงินระหว่างประเทศนะครับเป็นตระกูลที่ส่งผลต่อการเมืองและเศรษฐกิจในยุโรปในระดับที่สูงมากๆตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นขุนนางที่สำคัญในช่วงอังกฤษช่วงสงครามดอกกุหลาบนะครับในขณะที่ตระกูลเมดิชิเนี่ยเป็นตระกูลนักการเงินและนักการเมืองที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์ทั้ง2ตระกูลนี้มีบทบาทสำคัญและทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์แต่มาจากบริบทและยุคสมัยที่แตกต่างกันครับตระกูลแลนคาสเตอร์เป็นตระกูลที่ครอบครองที่ดินและปราสาทหลายแห่งในอังกฤษครับรวมถึงมณฑลแลนคาสเตอร์ด้วยซึ่งเป็นแหล่งที่มาของชื่อพวกเขานอกจากนี้พวกเขายังมีทรัพย์สินจากการเก็บภาษีและรายได้ต่างๆจากที่ดินต่างๆเนาะตระกูลมีอำนาจทางการเมืองอย่างมากเนื่องจากพวกเขาครองบัลลังก์อังกฤษในช่วงสำคัญครับการมีอำนาจเหนือราชบัลลังก์มักจะนำมาซึ่งทรัพย์สินและความมั่งคั่งในรูปแบบต่างๆเช่นทองคำเงินและก็สมบัติอื่นๆแม้จะไม่มีข้อมูลที่แน่นอนเกี่ยวกับมูลค่าทรัพย์สินของตระกูลแลนคาสเตอร์นะครับแต่หากพยายามหาข้อมูลเป็นตัวเลขหรือเทียบเท่ากับปัจจุบันอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ในระดับหลายร้อยล้านโดยเน้นที่มูลค่าของที่ดินและปราสาทรวมถึงทรัพย์สินในรูปแบบของทองคำและเงินซึ่งอันนี้ยังไม่ได้นับรวมอำนาจทางการเมืองและ
แล้วก็อิทธิพลในสังคมนะครับส่วนทรัพย์สินของตระกูลเมดิชิเนี่ยตระกูลเมดิชิเป็นเจ้าของธนาคารใช่ไหมมีอำนาจที่สุดในยุโรปช่วงยุคเรเนซองส์ซึ่งธนาคารของพวกเขาเนี่ยให้กู้ยืมเงินแก่พระสันตะปาปาและก็ราชวงศ์ต่างๆครับทั่วทวีปยุโรปเลยการควบคุมธุรกรรมการเงินทั่วทั้งยุโรปทำให้พวกเขาสะสมทรัพย์สินจำนวนมหาศาลครับนอกจากทรัพย์สินทางการเงินแล้วตระกูลเมดิชิยังมีคอลเลกชันศิลปะที่มีมูลค่าสูงมากผลงานศิลปะที่พวกเขาสนับสนุนและสะสมกลายเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ในปัจจุบันถ้าลองประเมินมูลค่าในปัจจุบันก็อาจจะอยู่ในระดับพันล้านถึงหลายหมื่นล้านครับดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งรวมถึงมูลค่าของธนาคารการลงทุนแล้วก็คอลเลกชันศิลปะด้วยนอกจากนี้อิทธิพลทางการเมืองและการเงินของพวกเขาเนี่ยอาจมีอำนาจเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นอีกนะครับส่วนตัวเลขหรือการประเมินทรัพย์สินอะไรแบบนี้เป็นการประมาณการคร่าวๆโดยอ้างอิงจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วก็การเปรียบเทียบมูลค่าในปัจจุบันแต่ไม่สามารถระบุได้อย่างแม่นยำนะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเงินแต่ละยุคสมัย2ตระกูลมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากเวลาผ่านมาหลายศตวรรษแล้วสายเลือดของทั้ง2ตระกูลนี้จึงมีการสืบทอดและผสมผสานกับตระกูลอื่นด้วยเช่นปัจจุบันการระบุถึงผู้สืบทอดสายเลือดโดยตรงจากทั้ง2ตระกูลนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับแต่ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจคือการสิ้นสุดสายตรงครับตระกูลแลนคัสเตอร์โดยตรงนะครับสิ้นสุดหลังจากเฮนรี่ที่6ถูกสังหารในปี1471ระหว่างสงครามดอกกุหลาบหลังจากนั้นบัลลังก์อังกฤษถูกยึดโดยตระกูลยอร์กและต่อมาถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ชิลดอร์ซึ่งเฮนรี่ที่7ได้แต่งงานกับอลิซาเบธแห่งยอร์กครับเพื่อรวม2ตระกูลเนี่ยเพื่อยุติสงครามเนาะดังนั้นสายเลือดของแลนคัสเตอร์ก็ถูกรวมเข้าไปในสายเลือดของราชวงศ์ทิวดอร์และราชวงศ์อังกฤษภายหลังด้วยผู้สืบทอดสายเลือดในปัจจุบันแม้สายตรงของแลนคัสเตอร์จะสิ้นสุดแต่ราชวงศ์อังกฤษในปัจจุบันเช่นพระเจ้าชาร์ลส์ที่3และเจ้าชายวิลเลียมยังคงมีสายเลือดของแลนคัสเตอร์ผ่านการแต่งงานของเฮนรี่ที่7กับอลิซาเบธแห่งยอร์กครับและทีนี้สายเลือดของตระกูลเมดิชิในปัจจุบันล่ะครับการสิ้นสุดสายตรงของตระกูลเมดิชิฟลอเรนซ์สิ้นสุดในปี1737เมื่อเจียนกัสโตเมดิชิผู้เป็นดายุคคนสุดท้ายจากสายตรงของตระกูลเมดิชิถึงแก่กรรมโดยไม่มีทายาทชายครับสายเลือดของตระกูลนี้จึงถูกรวมเข้าไปในตระกูลขุนนางอื่นๆครับผู้สืบทอดสายเลือดในปัจจุบันแม้สายตรงของตระกูลเมดิชิจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่อิทธิพลของพวกเขายังคงปรากฏอยู่ในหลายตระกูลขุนนางในยุโรปเช่นตระกูลฮับสบูร์กตระกูลลอเรนซ์ที่มีความเกี่ยวพันกับตระกูลเมดิชิผ่านการแต่งงานครับนอกจากนี้ยังมีตระกูลเมดิชิสายรองที่ยังคงอยู่ในอิตาลีแม้จะไม่มีความมั่งคั่งหรืออำนาจเหมือนในอดีตแล้วเช่นตระกูลเมดิชิแห่งออตตาจาโนซึ่งเป็นสาขาที่แยกออกจากสายหลักในศตวรรษที่16และยังมีการสืบสายเลือดจนถึงปัจจุบันแต่ไม่ได้มีอิทธิพลทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอะไรแบบที่เคยเป็นนะครับสรุปก็คือสายเลือดของตระกูลแลนคัสเตอร์ยังคงมีอยู่ในราชวงศ์อังกฤษในปัจจุบันผ่านการแต่งงานและการสืบทอดราชบัลลังก์ส่วนตระกูลเมดิชิยังคงมีสายเลือดสืบทอดอยู่บ้างในตระกูลขุนนางยุโรปบางส่วนแต่สายตรงของทั้ง2ตระกูลนี้ได้สิ้นสุดลงนานแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่สืบทอดจากพวกเขาเนี่ยมักจะรวมเข้ากับตระกูลอื่นๆที่มีอิทธิพลในยุโรปครับทีนี้จะมาพูดถึงตระกูลลอสไทร์บ้างครับตระกูลลอสไทร์เนี่ยเริ่มมีอิทธิพลในศตวรรษที่17ซึ่งเริ่มต้นธุรกิจการเงินในแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะครับในปี1760และขยายกิจการไปทั่วยุโรปตระกูลลอสไทร์เนี่ยเป็นตระกูลธนาคารที่มีอิทธิพลที่สุดในยุโรปช่วงศตวรรษที่19และต้นศตวรรษที่20พวกเขาให้เงินกู้แก่รัฐบาลหลายประเทศและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบการเงินระหว่างประเทศด้วยความมั่งคั่งของพวกเขาในช่วงสูงสุดน่าจะอยู่ในระดับหมื่นล้านถึงแสนล้านดอลลาร์หรืออะไรก็ว่าไปเนาะในมูลค่าปัจจุบันทำให้ตระกูลลอสไทร์เนี่ยอาจจะเป็นตระกูลที่มั่งคั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ในโลกสมัยใหม่ทีนี้จะมาพูดถึงตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจกว่าแลนคัสเตอร์ที่เราเพิ่งพูดกันเมื่อกี้มีไหมครับมีหนึ่งในตระกูลที่น่าสนใจและเก่าแก่ยิ่งกว่าก็คือตระกูลคาปาเทียนตระกูลคาปาเทียนซึ่งเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่เก่าแก่และมีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปโดยเฉพาะในฝรั่งเศสครับตระกูลคาปาเทียนก่อตั้งขึ้นโดยฮิวกัฟผู้ซึ่งได้ขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสในปี987ตระกูลนี้ถือเป็นราชวงศ์ที่ครองบัลลังก์ฝรั่งเศสยาวนานที่สุดโดยครอบครองบัลลังก์จนถึงปี1328เลยครับจากนั้นสายเลือดของพวกเขายังคงสืบทอดผ่านสายรองเช่นตระกูลวาลัวและตระกูลบูร์บงซึ่งยังคงมีอำนาจต่อไปในฝรั่งเศสและในยุโรปจนถึงปัจจุบันตระกูลคาปาเทียนเนี่ยเป็นตระกูลราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในช่วงยุคกลางพวกเขาเป็นผู้นำในกระบวนการสร้างรัฐชาติฝรั่งเศสครับและขยายอิทธิพลทางการเมืองและศาสนาภายใต้ระบบกษัตริย์ที่แข็งแกร่งพระเจ้าฟิลิปที่2จากตระกูลคาปาเทียนเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่สำคัญที่สุดในฝรั่งเศสซึ่งสามารถขยายอาณาเขตและสร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรของฝรั่งเศสนอกจากนี้พระเจ้าหลุยส์9จากตระกูลนี้ยังเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในด้านความศรัทธาและก็การส่งเสริมความยุติธรรมพระองค์ถูกยกย่องเป็นนักบุญโดยศาสนาจักรคาทอลิกตระกูลคาปาเทียนครอบครองที่ดินและทรัพย์สินอย่างมหาศาลในฝรั่งเศสและมีอำนาจทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในยุโรปช่วงยุคกลางพวกเขามีส่วนสำคัญในการสร้างระบบฟิวดัลนะครับซึ่งช่วยให้ราชวงศ์คาปาเทียนเนี่ยสามารถควบคุมจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพครับอิทธิพลของพวกเขายังคงขยายไปถึงราชวงศ์อื่นๆด้วยในยุโรปผ่านการแต่งงานนะครับแล้วก็พันธมิตรทางการเมืองเนาะสายเลือดของตระกูลคาปาเทียนยังคงสืบสายเลือดอยู่ในราชวงศ์บูบงครับซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ยุโรปราชวงศ์บูบงครองบัลลังก์ในฝรั่งเศสสเปนราชวงศ์บูบงในสเปนยังคงเป็นราชวงศ์ที่ครองบัลลังก์ในปัจจุบันครับนอกจากนี้สายเลือดของตระกูลคาปาเทียนยังแผ่ขยายไปไกลถึงราชวงศ์อื่นๆทั่วยุโรปเช่นราชวงศ์เลอองราชวงศ์บรากันซาในโปรตุเกสครับในยุคกลางตระกูลคาปาเทียนเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปเนื่องจากครอบครองที่ดินอย่างมหาศาลและมีอำนาจในการเก็บภาษีและจัดการทรัพยากรในราชอาณาจักรฝรั่งเศสถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันความมั่งคั่งของพวกเขาอาจจะอยู่ในระดับพันล้านดอลลาร์ก็ได้ครับโดยเน้นที่
ที่มูลค่าที่ดินทรัพย์สินทางศาสนาและอิทธิพลทางการเมืองสรุปก็คือตระกูลคาปาเทียนเนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดและทรงอำนาจมากในประวัติศาสตร์ยุโรปโดยมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติรัฐฝรั่งเศสและมีอิทธิพลทางการเมืองที่ยาวนานกว่าตระกูลแลนคาสเตอร์หรือเมดิชิแม้ว่าความมั่งคั่งทางการเงินอาจไม่เทียบเท่าตระกูลนักการเงินในยุคต่อมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ในแง่ของอำนาจและอิทธิพลทางการเมืองพวกเขาเป็นหนึ่งในตระกูลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปอีกหนึ่งตระกูลที่เก่าแก่และทรงอำนาจในประวัติศาสตร์ยุโรปซึ่งมีอิทธิพลก่อนตระกูลคาปาเทียนคือตระกูลคาโรแลงเกียงตระกูลนี้เป็นราชวงศ์ที่ก่อตั้งขึ้นในจักรวรรดิกลายเป็นต้นแบบของการปกครองยุโรปในยุคกลางและเป็นที่มาของระบบฟีวดัลที่ทรงอำนาจต่อมาครับตระกูลนี้นะครับมีต้นกำเนิดในศตวรรษที่ 7โดยมีบรรพบุรุษที่มีชื่อเสียงคือชาวมาเตลซึ่งเป็นผู้นำในการต่อสู้ชาวมุสลิมที่สมรภูมิทัวร์ในปี732ครับจากนั้นหลานชายของเขาชาวเชอร์มานได้ขึ้นครองบัลลังก์ในปี768และกลายเป็นจักรพรรดิแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี800ครับซึ่งทำให้ตระกูลนี้เป็นหนึ่งในตระกูลที่ทรงอำนาจที่สุดในยุโรปอำนาจและบทบาททางการเมืองในประวัติศาสตร์นะครับตระกูลคาโรแลงเกียงมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูจักรวรรดิโรมันตะวันตกสร้างจักรวรรดิคาโรแลงเกียงครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีไปจนถึงเนเธอร์แลนด์การปกครองของชาร์เลอร์มานเน้นการส่งเสริมการศึกษาศาสนาโดยการสนับสนุนคริสตจักรคาทอลิกและการปฏิรูปการบริหารนอกจากนี้เขายังคงเป็นผู้เริ่มระบบฟีวดัลที่กลายเป็นระบบการปกครองที่สำคัญที่สุดในยุคกลางครับความมั่งคั่งของตระกูลคาโรแลงเกียงมาจากการครอบครองที่ดินและทรัพย์สมบัติในตะวันตกยุโรปชาเลอร์มานมีอำนาจในการจัดทรัพยากรการเก็บภาษีและการควบคุมการค้าในจักรวรรดิขนาดใหญ่ความมั่งคั่งของตระกูลนี้มีพื้นฐานจากการควบคุมพื้นที่และระบบฟีวดัลที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างการปกครองและผู้ถูกปกครองครับการสืบทอดสายเลือดและความสำคัญในปัจจุบันหลังจากชาเลอร์มานเสียชีวิตในปี814จักรวรรดิของเขาถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนให้กับลูกหลานครับจนกระทั่งในปี987ยูกราฟขึ้นครองบัลลังก์ฝรั่งเศสและเริ่มต้นราชวงศ์คาปาเทียนแม้ว่าตระกูลคาโรแลงเกียงจะสิ้นสุดอำนาจโดยตรงแต่สายเลือดของพวกเขายังคงอยู่สืบทอดในราชวงศ์ต่างๆของยุโรปโดยเฉพาะในราชวงศ์ฝรั่งเศสมูลค่าทรัพย์สินนะครับความมั่งคั่งของตระกูลนี้ก็น่าจะเทียบได้กับการครอบครองทรัพย์สินมหาศาลในยุคปัจจุบันโดยเน้นที่มูลค่าที่ดินทรัพยากรทางการเกษตรการเก็บภาษีแม้ว่ามูลค่าของทรัพย์สินทางการเงินอาจไม่สามารถเทียบได้กับตระกูลเมดิชิหรือลอตชัยแต่ในเชิงอำนาจทางการเมืองและการควบคุมทรัพยากรตระกูลนี้ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในยุโรปยุคกลางความเก่าแก่ตระกูลคาโรแลงเกียงเนี่ยซึ่งเก่าแก่กว่าตระกูลคาปาเทียนที่ก่อตั้งในปี987และมีบทบาทสำคัญในยุโรปยุคกลางช่วงแรกครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับโลกเราออกแบบโดยพระเจ้าหรือเป็นผลจากวิทยาศาสตร์หรือธรรมชาติมาดูกันว่าเหตุผลที่ทำให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้มีอะไรกันบ้างครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JBS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทำให้มนุษย์เกิดขึ้นมาได้มีอะไรบ้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตเกิดขึ้นได้มีปัจจัยหลายอย่างเช่นข้อแรกระยะห่างจากดวงอาทิตย์โลกอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเขตอาศัยได้ครับทำให้อุณหภูมิบนโลกเหมาะสมต่อการมีน้ำในสภาพของเหลวข้อ2แกนโลกเอียง 23.5 องศาทำให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมข้อ3ชั้นบรรยากาศโลกป้องกันรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ข้อ4แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ข้อ5ชั้นโอโซนกรองรังสีอัลตราไวโอเลตข้อ6ดวงจันทร์ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงควบคุมการหมุนของโลกข้อ7น้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สิ่งมีชีวิตต้องการข้อ8ชั้นโครงสร้างของโลกมีชั้นเปลือกโลกที่ทำให้สามารถมีชีวิตดำรงอยู่ได้ข้อ9ระบบการหมุนของน้ำระบบการหมุนเวียนของน้ำมีการไหลเวียนน้ำทำให้เกิดการสร้างแหล่งน้ำจืดข้อ10สนามแม่เหล็กโลกป้องกันรังสีคอสมิกข้อ11ออกซิเจนในชั้นบรรยากาศมีปริมาณที่เหมาะสมต่อการหายใจของสิ่งมีชีวิตข้อ12ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ครับควบคุมสภาพอากาศของโลกข้อ13กระแสน้ำในมหาสมุทรทำให้เกิดการหมุนเวียนของอุณหภูมิข้อ14ระบบนิเวศสมบูรณ์ครับทำให้สิ่งมีชีวิตมีอาหารและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมข้อ15ดาวเคราะห์อื่นในระบบสุริยะเช่นดาวพฤหัสช่วยป้องกันโลกจากอุกกาบาตขนาดใหญ่ครับทีนี้จะมาพูดถึงหัวข้อที่2แบบสั้นๆนะครับถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยในข้อ1ถึง15เนี่ยมนุษย์จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ไหมจริงๆแล้วมนุษย์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เนื่องจากทุกข้อเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้โลกอยู่อาศัยได้เช่นถ้าไม่มีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์โลกจะร้อนหรือเย็นเกินไปถ้าแกนโลกไม่เอียงจะไม่มีฤดูกาลถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศโลกจะถูกแผ่รังสีอันตรายทุกเงื่อนไขล้วนจำเป็นต่อการดำรงชีวิตหากขาดข้อใดข้อหนึ่งไปมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ครับหัวข้อที่3ประเด็นการถกเถียงในวงศาสนาเกี่ยวกับการเกิดของมนุษย์มีอะไรบ้างอาจจะเกี่ยวข้องกันนะครับข้อแรกจุดมุ่งหมายของชีวิตมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรถ้าตามศาสนาคริสต์และอิสลามมนุษย์มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่พระเจ้ากำหนดไว้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะข้อ2เสรีภาพในการเลือกกับโชคชะตาครับมนุษย์มีอิสระในการเลือกชีวิตหรือเปล่าหรือถูกกำหนดไว้แล้วตามประสงค์ของพระเจ้าข้อ3ครับ
การสร้างสรรค์หรือทฤษฎีวิวัฒนาการมนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าหรือวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตอื่นข้อ4การเวียนว่ายตายเกิดครับการกลับมาอะไรแบบนี้แล้วก็การพิพากษาหลังจากชีวิตสิ้นสุดลงมนุษย์จะกลับมาเกิดใหม่หรือจะไปสู่การพิพากษาเงื่อนไขทั้ง15ข้อที่ทำให้มนุษย์โลกดำรงอยู่ได้มีการเชื่อมโยงกับประเด็นทางศาสนาในแง่มุมเช่นการสร้างสรรค์โลกโดยพระเจ้าศาสนาอย่างศาสนาคริสต์อิสลามเชื่อว่าโลกถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขต่างๆเช่นระยะห่างจากดวงอาทิตย์หรือการมีสนามแม่เหล็กจุดมุ่งหมายของการเกิดมาหลายศาสนาเชื่อว่าพระเจ้าออกแบบจักรวาลและมนุษย์ให้ดำรงอยู่ได้ตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้เช่นพระเจ้าสร้างทุกสิ่งเพื่อให้มนุษย์มีชีวิตและบูชาพระเจ้าทฤษฎีวิวัฒนาการครับหากมองในแง่วิทยาศาสตร์เงื่อนไขต่างๆเช่นน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมทำให้สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการขึ้นมาได้ซึ่งนำไปสู่การเกิดของมนุษย์ด้วยการถกเถียงระหว่างการสร้างสรรค์โดยพระเจ้าและการวิวัฒนาการสะท้อนถึงคำถามว่าโลกและชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไรทีนี้จะมาดูประเด็นหลักครับการโต้เถียงเกี่ยวกับการออกแบบจักรวาลประเด็นหลักของเรื่องนี้คือการออกแบบจักรวาลโดยพระเจ้าและการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์คำถามหลักคือการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นหลักฐานสนับสนุนการออกแบบของพระเจ้าหรือไม่จะยกตัวอย่างแบบเป็นคนๆนะครับที่ออกมาพูดเนาะคนที่1ทางวิทยาศาสตร์พูดว่าระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นผลจากกระบวนการธรรมชาติและฟิสิกส์ไม่ใช่การออกแบบโดยพระเจ้าเราสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้โดยทฤษฎีการก่อตัวของดาวเคราะห์และระบบสุริยะไงการมีระยะห่างที่เหมาะสมเป็นผลจากการจัดเรียงทางฟิสิกส์ครับในระบบดาวเคราะห์ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงถึงพระเจ้าเพื่ออธิบายสิ่งนี้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้เรารู้ว่าการมีระยะห่างที่เหมาะสมเป็นผลจากกฎธรรมชาติล้วนๆซึ่งสามารถอธิบายได้โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องอ้างอิงถึงการออกแบบโดยพระเจ้าถ้าคนที่2เป็นนักเทววิทยานะครับการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นหลักฐานการออกแบบโดยพระเจ้าพระเจ้ามีเจตนาในการสร้างโลกที่สามารถรองรับชีวิตได้ความเหมาะสมของระยะห่างนี้สะท้อนถึงความสมบูรณ์แบบในการออกแบบของพระเจ้าการที่โลกอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยสามารถมองได้ว่าเป็นการแสดงถึงการออกแบบที่มีเจตนาการทำให้ทุกสิ่งมีความเหมาะสมสำหรับชีวิตมนุษย์เป็นการบ่งบอกถึงแผนการและความละเอียดอ่อนไงถ้าคนที่3เป็นนักปรัชญามาพูดก็จะการที่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงของชีวิตมนุษย์เนี่ยอาจเป็นการชี้ให้เห็นถึงการมีจุดหมายในจักรวาลแต่ไม่ใช่การพิสูจน์ได้ว่าเป็นการออกแบบโดยพระเจ้าก็ได้นี่ใช่ไหมเราต้องพิสูจน์ถึงความเป็นไปได้อื่นๆเช่นความซับซ้อนของธรรมชาติเองที่อาจเกิดขึ้นตามเงื่อนไขที่เหมาะสมใช่ไหมคำตอบของนักปรัชญาก็จะเป็นประมาณว่าแม้ว่าการจะมีระยะห่างที่เหมาะสมจะชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของจักรวาลนะแต่การพิสูจน์ว่าการออกแบบโดยพระเจ้าอาจต้องพิจารณาทุกหลายๆแง่มุมเนาะอาจต้องพิจารณาในมุมมองหลากหลายรวมถึงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาด้วยสมมุติว่าคนที่4เป็นศาสนาคริสต์นักศาสนาคริสต์แล้วกันนะครับปฐมกาลระบุว่าพระเจ้าได้ออกแบบโลกและจัดระเบียบธรรมชาติอย่างละเอียดนะครับสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการออกแบบที่มีเจตนาเช่นระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เพื่อให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้หลักฐานทางธรรมชาติเช่นระยะห่างจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาใช้เป็นการสนับสนุนความเชื่อในพระเจ้าผู้สร้างที่ออกแบบให้โลกเหมาะสมตามการดำรงชีวิตตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ถ้าคนที่5สมมติว่าเป็นนักพระพุทธศาสนานะครับในพุทธศาสนาการที่โลกมีเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องมีการออกแบบโดยพระเจ้าก็ได้แต่สามารถเป็นผลจากกฎธรรมชาติและการที่ส่งผลให้เกิดการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการมีระยะห่างที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์เป็นส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติที่สนับสนุนการดำรงอยู่ของชีวิตไงซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการออกแบบโดยพระเจ้าท้ายที่สุดความจริงที่เราพบว่าเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนและความมหัศจรรย์ของจักรวาลนะครับทั้งจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์และศาสนาแม้ว่าเราจะเห็นการออกแบบที่เหมาะสมสำหรับชีวิตมนุษย์อาจเป็นผลจากกระบวนการทางธรรมชาติหรือการออกแบบของพระเจ้าแต่การอภิปรายนี้สะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งในการค้นหาและการทำความเข้าใจโลกของเราครับลองพิจารณามุมมองเหล่านี้ร่วมสำรวจความหมายของการมีชีวิตในจักรวาลที่เราอยู่ถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกเรื่องติชมได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับในปี 3000 มนุษย์มีโอกาสเดินทางไปอวกาศได้ง่ายเหมือนการเดินไปตลาดไหมครับเราจะควบคุมกระบวนการธรรมชาติได้หรือไม่และการสร้างสิ่งมีชีวิตจากศูนย์มีความเป็นไปได้แค่ไหนสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JBS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้คือลิสต์ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 3000 ครับโดยอ้างอิงจากการคาดคะเนและมโนภาพข้อแรกครับการเดินทางข้ามดวงดาวการเดินทางไปยังดาวอื่นที่อยู่ห่างไกลเป็นเรื่องปกติข้อ2ไปเร็วๆเลยนะครับเทคโนโลยีการแปลงร่างครับความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นรูปแบบที่ต้องการครับโอ้โหข้อ3การเชื่อมต่อทางประสาทการสื่อสารโดยตรงผ่านการเชื่อมต่อทางประสาทข้อ4การบำบัดโรคพันธุกรรมการรักษาและการแก้ไขพันธุกรรมเพื่อป้องกันโรคครับข้อ5อายุยืนยาวอัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างมากเนื่องจากการแพทย์พัฒนามากข้อ6โลกเสมือนจริงที่สมบูรณ์การใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงที่มีความสมจริงข้อ7การสร้างชีวิตจากศูนย์ข้อ8การป้องกันภัยพิบัติ
การควบคุมและการป้องกันภัยพิบัติจากธรรมชาติข้อ9เมืองลอยฟ้าครับเมืองที่อยู่ในอากาศข้อ10การควบคุมสภาพอากาศความสามารถในการปรับแต่งสภาพอากาศที่ดีขึ้นเนาะข้อ11การขนส่งความเร็วแสงครับระบบขนส่งที่ใช้ความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วแสงข้อ12การเจริญพันธุ์ที่ควบคุมได้การควบคุมการออกแบบและกระบวนการเจริญพันธุ์ข้อ13การเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้สามารถใช้รักษาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ทางด้านจิตใจนะครับข้อ14โครงสร้างทางชีวภาพที่สร้างได้การใช้สร้างอวัยวะและสิ่งมีชีวิตที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพข้อ15การผสมผสานเทคโนโลยีและชีวภาพการรวมเทคโนโลยีและชีวภาพเข้าด้วยกันครับข้อ16การจัดการข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ข้อ17เทคโนโลยีการผลิตอาหารครับก็คือพูดง่ายๆการผลิตอาหารในระดับเซลล์หรือโมเลกุลเลยข้อ18การถ่ายทอดความรู้ทันทีการเรียนรู้ความรู้ใหม่โดยการถ่ายทอดสดทันทีทุกวันนี้ก็คงทันทีแล้วนี่เนาะข้อ19การรักษาความปลอดภัยระดับสูงการป้องกันการโจมตีและภัยคุกคามระดับสูงมากๆครับข้อ20การสำรวจจักรวาลก็คือการสำรวจและศึกษาจักรวาลที่กว้างใหญ่มากกว่าในปัจจุบันเนาะข้อ21การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศครับข้อ22ความเป็นจริงที่ขยายออกไปการใช้เทคโนโลยี AR ที่ประสานกับโลกจริงข้อ23การบูรณาการระหว่างมนุษย์และ AI ครับก็คือทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดข้อ24การรักษาพลังงานแบบไม่จำกัดไม่มีวันหมดข้อ25การจัดการทรัพยากรโลกครับหรือบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพข้อ26การสร้างสรรค์งานศิลปะที่ใช้เทคโนโลยีศิลปะที่สร้างสรรค์ด้วยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงข้อ27การพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัมครับให้อยู่ในรูปแบบชีวิตประจำวันเนาะข้อ28การฟื้นฟูสภาพแวดล้อมข้อ29การออกแบบภูมิทัศน์ของเมืองครับก็คือการออกแบบเมืองในรูปแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมข้อ30การแพทย์เฉพาะบุคคลการรักษาปรับตามพันธุกรรมของแต่ละบุคคลเลยข้อ31การพัฒนาสมองที่ล้ำสมัยการเพิ่มศักยภาพของสมองมนุษย์ข้อที่32การศึกษาและการฝึกฝนอบรมที่สามารถปรับตัวได้ข้อที่33การรักษาสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรครับการพัฒนาสิ่งมีชีวิตให้สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้ข้อที่34การจัดการความขัดแย้งทั่วโลกครับข้อ35การควบคุมกระบวนการธรรมชาติข้อ36การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับเทคโนโลยีใหม่37การสร้างเมืองใต้ดิน38การเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของพืชและสัตว์ครับข้อ39การจัดการทรัพยากรน้ำครับ40การสร้างเครือข่ายพลังงานทดแทนระบบพลังงานทดแทนที่มีการเชื่อมต่อกันทั่วโลกครับข้อ41การป้องกันและรักษาโรคจากเชื้อไวรัสใหม่42การพัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์3มิติการพิมพ์วัสดุที่มีความซับซ้อนและความแม่นยำสูงครับ43การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ44การสร้างและการจัดพื้นที่อาศัยในอวกาศครับการออกแบบพื้นที่ใช้ชีวิตในอวกาศเลย45การควบคุมการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต46การศึกษาและการฝึกฝนอบรมการใช้เทคโนโลยีข้อ47การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลในระดับสูงครับ48การพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์พูดง่ายๆการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเสถียรอะไรแบบนี้49การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเพื่อรองรับการพัฒนา50การสร้างเครือข่ายสังคมที่รวมทุกชนชั้นครับการสร้างเครือข่ายที่เชื่อมโยงสังคมทุกชนชั้นพูดมาแล้ว50ข้อนะครับจะมาพูดถึงข้อที่มีความเป็นไปได้บ้างแล้วก็มาสรุปทีหลังอีกทีเนาะในรายการที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับข้อที่35การควบคุมกระบวนการธรรมชาติดูมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดครับในปีคริสตศักราช 3000 นะและน่าจะเป็นแนวโน้มที่มีความเป็นไปได้สูงสุดเมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีและวิทยาการในปัจจุบันเนาะการควบคุมธรรมชาติหมายถึงอะไรการควบคุมกระบวนการธรรมชาติหมายถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยควบคุมและปรับเปลี่ยนปัจจัยทางธรรมชาติได้เช่นสภาพอากาศการเกิดภัยพิบัติหรือการเจริญเติบโตของพืชสัตว์เพื่อประโยชน์และความปลอดภัยของมนุษย์สาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับมีอยู่ด้วยกันประมาณ4ข้อแรกการพัฒนาเทคโนโลยีจัดการสภาพอากาศก็คือปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการพัฒนาพวกนี้นะเช่นการทำให้ฝนตกในพื้นที่ที่ขาดฝนใช่ไหมหรือการควบคุมอุณหภูมิในระดับท้องถิ่นด้วยการพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ยการควบคุมสภาพอากาศอย่างครอบคลุมก็อาจจะเป็นไปได้ครับความเป็นไปได้ข้อที่2คือเทคโนโลยีการพยากรณ์และการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติเช่นการตรวจจับแผ่นดินไหวและพายุที่เกิดขึ้นจะช่วยลดความเสียหายจากภัยพิบัติได้ข้อ3ครับเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพเช่นการใช้ระบบเกษตรกรที่สามารถจัดการเจริญการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้อาจช่วยเพิ่มผลผลิตและรักษาสมดุลของระบบนิเวศข้อ4การพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถลดหรือชดเชยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้เช่นการดักจับก๊าซเรือนกระจกและการสร้างพลังงานสะอาดจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับการควบคุมกระบวนการธรรมชาติเป็นแนวคิดที่มีศักยภาพสูงในการพัฒนาคุณภาพ
ชีวิตของมนุษย์และการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมในอนาคตเทคโนโลยีในด้านนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับและพัฒนาด้านนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างโลกที่ยั่งยืนทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อต่อไปการเดินทางไปยังดาวอื่นเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ใช่ไหมซึ่งรวมถึงหลายแง่มุมเช่นการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานประสิทธิภาพอะไรเยอะแยะไปหมดโอกาสในปี 3000 นะครับมีประมาณ 60-80% นะในปี 3000 โอกาสในการเดินทางไปยังดาวอื่นอาจจะมีความเป็นไปได้สูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับปัจจุบันนะครับแต่การที่บอกเปอร์เซ็นต์ที่แม่นยำเนี่ยค่อนข้างยากโดยทั่วไปแล้วโอกาสนี้อาจจะอยู่ประมาณ 60-80 ก็จะไม่ถึงขึ้นอยู่กับการพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญหลายประการเนาะมีอยู่ประมาณ3ข้อนะครับก็เทคโนโลยีการเดินทางไกลครับพัฒนาเครื่องยนต์สามารถเดินทางไกลได้ความเร็วคล้ายๆแสงเท่าแสงเทียบเท่าแสงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือเทคโนโลยีอื่นๆที่ช่วยลดเวลาในการเดินทางในอวกาศข้อ2การสร้างอาณานิคมในดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์อื่นเนี่ยสามารถรองรับชีวิตมนุษย์ได้ยั่งยืนก็คือพูดง่ายๆต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่รองรับชีวิตก่อนด้วยข้อ3การจัดทรัพยากรครับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยสามารถจัดการทรัพยากรในอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการใช้ทรัพยากรจากดาวเคราะห์อื่นการคาดการณ์นะครับอย่างแรกในปี 3000 เนี่ยมีโอกาสมัน50-60มั้งไม่รู้ถึงหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้ 100% จริงๆครับท่านผู้ชมเพื่อให้การเดินทางไปดาวอื่น 100% นะครับแบบ 100% เลยนะน่าจะอยู่ในช่วงประมาณปี 4,000 ถึง 5,000 ครับขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าและการลงทุนในการวิจัยในการพัฒนาอวกาศอย่างไรก็ตามการคาดการณ์ในระยะยาวเช่นนี้อาจไม่มีความแม่นยำนะครับและขึ้นอยู่กับการค้นพบใหม่ๆเนาะและการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยการที่การเดินทางไปอวกาศจะกลายเป็นเรื่องปกติเหมือนเราเดินทางไปตลาดในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 4,000 ครับหรือหลังจากนั้นโดยมีเหตุผลประมาณ4ข้อแรกต้องพัฒนาเครื่องยนต์ที่สามารถเดินทางในอัตราความเร็วที่เร็วมากเช่นใกล้เคียงกับความเร็วแสงหรือเทคโนโลยีการเดินทางอวกาศใหม่ๆข้อ2โครงสร้างพื้นฐานครับสถานีอวกาศอาณานิคมการสร้างพื้นฐานที่รองรับการเดินทางการใช้ชีวิตไปเร็วๆนะครับข้อ3การจัดการทรัพยากรนะครับข้อ4การลดต้นทุนด้วยการลดต้นทุนในการเดินทางไปอวกาศให้ต่ำพอที่จะให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับนึกออกไหมในช่วงปีคริสตศักราช 4000 เนี่ยเราอาจจะได้เห็นการเดินทางไปอวกาศเป็นเรื่องที่สามารถเดินทางได้ง่ายขึ้นและใช้ชีวิตในอวกาศอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแต่ต้องมีการพัฒนาอย่างมากในด้านเทคโนโลยีการลงทุนและการวิจัยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้นะครับจากรายการ50ข้อที่เสนอนะครับข้อที่อาจเป็นไปได้ยากมากที่สุดนะในปี 3000 นะแทบจะไม่น่าเกิดได้หรอมั้งคือข้อที่7ครับการสร้างชีวิตจากศูนย์ซึ่งอาจมีเปอร์เซ็นต์ตามความเป็นไปได้ต่ำมากในช่วงเวลานั้นนะครับปี 3000 นะการสร้างชีวิตจากศูนย์คืออะไรการสร้างชีวิตจากศูนย์หมายถึงการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีฟังก์ชันทางชีวภาพทั้งหมดจากองค์ประกอบพื้นฐานเช่นโมเลกุลอะตอมซึ่งอาจจะเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องใช้ความเข้าใจลึกซึ้งในด้านชีววิทยาชีวเคมีด้วยอะไรก็ด้วยเต็มไปหมดเหตุผลที่เป็นไปได้ยากก็เอามา4ข้อเหมือนกันครับความซับซ้อนทางชีววิทยาการสร้างโครงสร้างทางพันธุกรรมที่ซับซ้อนโอ้โหยากจัดและระบบทางชีวเคมีนะครับที่ทำงานร่วมกันเนาะข้อ2การสร้างชีวิตจากศูนย์อาจนำไปสู่ปัญหาทางจริยธรรมกฎหมายที่ซับซ้อนด้วยเนื่องจากเป็นการแทรกแซงและควบคุมชีวิตในระดับที่ลึกซึ้งใช่ไหมข้อ3ครับความท้าทายทางเทคโนโลยีแม้ว่ามีความก้าวหน้าในเทคโนโลยีชีวภาพแต่การสร้างชีวิตใหม่จากศูนย์นะครับยังคงเป็นความท้าทายที่มีความซับซ้อนและต้องการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมหาศาลข้อ4ข้อจำกัดทางด้านการวิจัยและทรัพยากรครับการดำเนินการในระดับนี้อาจต้องการทรัพยากรและการวิจัยในระดับที่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ในปี 3000 ครับเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้กันบ้างโดยประมาณนะครับโอกาสในการสร้างชีวิตจากศูนย์อาจมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ต่ำมากในปี 3000 อาจจะอยู่ในช่วง 5-10% เท่านั้นขึ้นอยู่กับการพัฒนาด้านชีวภาพและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเนาะแม้มีการวิจัยและความก้าวหน้าในสาขาต่างๆแล้วแต่ความซับซ้อนในความท้าทายด้านทำให้การสร้างชีวิตจากศูนย์เนี่ยยังคงเป็นเรื่องยากที่มีความเป็นไปได้น้อยในอนาคตอันใกล้นะครับพูดมา50ข้อก็ดึงมาแค่ 2-3 ข้อเท่านั้นนะครับแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ดูว่าปี 3000 เนี่ยเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับการเดินทางไปอวกาศนะครับเดี๋ยวสรุปอีกทีเนาะเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในปี 3000 นะครับประมาณ 60-80% แต่ถ้าจะเป็นไปได้ 100% เลยก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ครับคริสตศักราชนะข้อ2โอกาสความเป็นไปได้สูงปี 3000 100% เลยครับคือข้อที่35คือการควบคุมกระบวนการธรรมชาติแล้วก็ข้อที่31การพัฒนาสมองที่ล้ำสมัยข้อที่3โอกาสเป็นไปได้น้อยมากในปี 3000 นะครับก็คือข้อที่7เนี่ยแหละเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในปี 3000 5-10 แต่ถ้าจะให้ 100% อยู่ในปีคริสตศักราช 5-6,000 เลยครับรอถึงนู่นเลยการคาดการณ์เหล่านี้อ้างอิงจากการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันและอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความก้าวหน้าและการค้นพบใหม่ๆในอนาคตนะครับหากท่านชื่นชอบเนื้อหาและต้องการอัปเดตเกี่ยวกับการคาดการณ์ในอนาคตเพิ่มเติมอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ติชมได้ทุกเรื่องนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าพีระมิดไม่ได้มีแค่ในอียิปต์สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงพีระมิด24แห่งทั่วโลกนะครับพีระมิดแรกพีระมิดแห่งซักคาราสร้างเมื่อ 2,670 ปีก่อนคริสตกาลนะครับนับ
จากปี 2024 นะก็ประมาณ 4,694 ปีที่แล้วครับสถานที่เมืองซักคาราอียิปต์ผู้สร้างฟาโรห์โจเซอร์ครับราชาที่ครองราชวงศ์ช่วงนั้นก็ฟาโรห์โจเซอร์แห่งราชวงศ์ที่ 3 ขนาดสูงประมาณ 62 เมตรนะครับเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วก็พัฒนามาจากการใช้เนินดินเป็นสุสานครับพีระมิดที่ 2 ครับพีระมิดแห่งเมดุมอียิปต์ครับสร้างเมื่อ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับถ้านับจากปี 2024 ก็ 4,624 ปีที่แล้วสถานที่เมดุมอียิปต์ครับผู้สร้างฟาโรห์ฮูนีครับและฟาโรห์สนอปลูออกเสียงผิดขออภัยนะครับราชาที่ครองราชย์ในช่วงนั้นก็ฟาโรห์สนอปลูเนี่ยแหละแห่งราชวงศ์ที่ 4 ขนาดสูงประมาณ 65 เมตรครับเป็นพีระมิดขั้นบันไดที่พัฒนาเป็นพีระมิดทรงเรียบแต่บางส่วนพังทลายครับพีระมิดที่ 3 พีระมิดโค้งครับอยู่ที่ดาชูอียิปต์เนาะก็ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ 4,624 ปีที่แล้วนั่นเองเนาะสถานที่คือดาชูอียิปต์ครับผู้สร้างฟาโรห์สนอปลูเหมือนกันเนาะขนาดสูงประมาณ101เมตรครับพีระมิดนี้มุมที่เปลี่ยนไปในระหว่างการก่อสร้างครับทำให้ดูโค้งพีระมิดที่4ครับพีระมิดแดงอียิปต์ครับดาชูเหมือนกันเนาะ 4,624 ปีที่แล้วเหมือนกันครับผู้สร้างก็ฟาโรห์สนอปลูเหมือนเดิมเนาะสูงประมาณ104เมตรครับเป็นพีระมิดเรียบเนียนสมบูรณ์แห่งแรกใช้หินสีแดงอ่อนในการสร้างครับพีระมิดที่5ครับพีระมิดแห่งกิซ่าครับอียิปต์เนาะก็อายุประมาณ 4,604 ปีที่แล้วครับสถานที่ที่ราบสูงกิซ่าครับอียิปต์ประกอบด้วย3พีระมิดหลักเนาะพีระมิดคูฟูครับหรือพีระมิดใหญ่แล้วก็พีระมิดคาเฟรครับแล้วก็พีระมิดแมนคูเรราชาที่ครองราชช่วงนั้นนะครับก็เป็นฟาโรห์คูฟูฟาโรห์คาเฟรและฟาโรห์แมนคูเรครับแห่งราชวงศ์ที่ 4 ขนาดพีระมิดคูฟูสูงประมาณ 146.6 เมตรครับปัจจุบันเหลือ 138.8 เมตรพีระมิดคาเฟเนี่ยสูงประมาณ 143.5 เมตรพีระมิดแมนคูเรเนี่ยสูงประมาณ 65 เมตรครับพีระมิดทั้ง 3 นี้เป็นพีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุดและเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณครับพีระมิดที่ 6 ครับพีระมิดแห่งคาราวเปรูครับก็ 4,624 ปีที่แล้วครับหรือประมาณ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับสถานที่คือคาราวเปรูครับผู้สร้างก็เป็นชนเผ่าเนาะแล้วก็การของราชย์ในช่วงนั้นไม่มีบันทึกนะครับของเรื่องราชาเนาะพีระมิดแห่งนี้เป็นหนึ่งในพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกาครับและเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณคาราวพีระมิดที่ 7 พีระมิดแห่งซีอานครับจีนเลยทีนี้ก็คือประมาณ 2,214 ปีที่แล้วครับมณฑลซ่านซีครับใกล้เมืองซีอานจีนนะครับผู้สร้างจักรพรรดิฉินสื่อหวงนะครับราชาที่ครองราชย์ในช่วงนั้นก็ราชวงศ์ฉินครับพีระมิดนี้เป็นสุสานของจักรพรรดิฉินสื่อหวงและยังมีกองทัพดินเผาอยู่ใกล้เคียงด้วยพีระมิดที่ 8 พีระมิดแห่งโนบราปรายูนะครับผมไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงเนาะซูดานอายุประมาณ 2,524 ปีที่แล้วโนบราปรายูซูดานเนี่ยผู้สร้างอารยธรรมโบราณในแอฟริกาตะวันออกนะครับราชาที่ครองราชย์ในช่วงนั้นถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์กันได้เนาะผมหาไม่เจอเนาะพีระมิดนี้เป็นสุสานและพื้นที่ทำพิธีกรรมของชนเผ่าท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อชนเผ่าไว้ให้เนาะ9ครับพีระมิดแห่งเทโอติโอคานครับโอ้โหชื่อเรียกยากมากเม็กซิโกครับก็ประมาณ 2,124 ปีที่แล้วเมืองเทโอติโอคานเม็กซิโกครับพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในเมืองโบราณครับเป็นสัญลักษณ์อารยธรรมโบราณในเม็กซิโกพีระมิดที่ 10 พีระมิดแห่งเกาะครีตครับอายุประมาณ 2,224 ปีที่แล้วนะครับพีระมิดนี้ยังคงเป็นปริศนาครับเนื่องจากไม่มีการบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนมากเนาะพีระมิดแห่งจีนครับก็ 2,224 ปีที่แล้วเหมือนกันมณฑลซ่านซีครับจักรพรรดิฉินสื่อหวงนะครับพีระมิดนี้เป็นสุสานจักรพรรดิฉินสื่อหวงโดยมีการค้นพบที่น่าสนใจเกี่ยวกับพีระมิดในมณฑลซ่านซีครับซึ่งต่างจากข้อ 7 นะครับ12ครับพีระมิดแห่งอาซูริเม็กซิโกครับก็ประมาณ 2,124 ปีที่แล้วนะครับที่ถูกสร้างมาเนาะสูงประมาณ65 เมตรครับพีระมิดแห่งนี้เป็นหนึ่งในพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาและมีความสำคัญในด้านพิธีกรรมทางศาสนาครับพีระมิดที่ 13 ครับพีระมิดแห่งนูบีถูกสร้างเมื่อประมาณ 2,374 ปีที่แล้วครับสถานที่นูเบียซูดานราชวงศ์นูเบียนครับพีระมิดเหล่านี้มีลักษณะเล็กกว่าพีระมิดในอียิปต์นะครับแต่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของอารยธรรมในภูมิภาคนั้นเนาะ14 พีระมิดที่มีการค้นพบในอเมริกานะครับสร้างในช่วงที่แตกต่างกันครับรวมอายุประมาณ300 ปีก่อนคริสตกาลถึง900 ปีก่อนคริสตกาลนะครับทวีปอเมริกาตัวอย่างพีระมิดแห่งชาเปในเอกวาดอร์ครับผู้สร้างชนเผ่าที่แตกต่างกันเนาะพีระมิดในอเมริกามักใช้ในพิธีกรรมทางศาสนามีความสำคัญในวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ15 พีระมิดแห่งบาบิโลนครับก็ประมาณ 2,624 ปีที่แล้วเนาะที่สร้างมาสถานที่เมืองบาบิโลนครับอิรักผู้สร้างก็เป็นชาวบาบิโลนราชาที่ครองราชย์ในช่วงนั้นก็นางบูโคโดนอซอร์พีระมิดแห่งนี้มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของวิหารในเมืองบาบิโลนครับ15ครับพีระมิดแห่งซันอานในประเทศอียิปต์นับจากปี 2024 ก็นานมากเลย 4,224 ปีครับซันอานอียิปต์ผู้สร้างก็เป็นฟาโรห์จากราชวงศ์ที่ 13 ครับพีระมิดเหล่านี้มีขนาดเล็กและไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่เป็นสัญลักษณ์ของการก่อสร้างในช่วงปลายยุคพีระมิดครับ17พีระมิดแห่งกาตาซีเรียครับก็ประมาณ 3,524 ปีที่แล้วกาตาซีเรียราชวงศ์ในภูมิภาคก็เป็นผู้สร้างเนาะ
เป็นพีระมิดที่ยังไม่ค่อยมีการศึกษาและค้นคว้ามากนักแต่มีลักษณะคล้ายพีระมิดในอียิปต์พีระมิดที่18ครับพีระมิดแห่งโบราณสถานอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับนับจากปี 2024 เนี่ยย้อนไปก็ได้ประมาณ 500 ถึง 1,000 ปีที่แล้วครับสถานที่สหรัฐอเมริกาเช่นที่รัฐโอไฮโอแล้วก็รัฐมิสซิสซูรีนะครับผู้สร้างชนเผ่าโบราณของอเมริกาเหนือพีระมิดเหล่านี้มักใช้เป็นสุสานพื้นที่พิธีกรรม19พีระมิดแห่งกรีกโบราณก็คืออยู่ที่กรีซอายุประมาณ300ปีก่อนคริสตกาลก็ประมาณ 2,300 ปีที่แล้วสถานที่ต่างๆในกรีซผู้สร้างก็เป็นชาวกรีกนะครับพีระมิดที่สร้างในกรีกมันมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่แตกต่างจากพีระมิดในอียิปต์เนาะ20ครับพีระมิดในยุโรปครับก็ประมาณ 1,100 ถึง 1,300 ปีที่แล้วสถานที่ก็สแกนดิเนเวียยุโรปเหนือชนเผ่าโบราณในยุโรปเป็นคนสร้างครับพีระมิดมีในยุโรปเนี่ยมีลักษณะเป็นเนินดินและบางครั้งมีการใช้หินในการก่อสร้าง21พีระมิดแห่งตูนิส 2,600 ปีที่แล้วครับที่สร้างมาสถานที่ก็ตูนิเซียผู้สร้างเป็นชนเผ่าแอฟริกาเหนือครับพีระมิดนี้มีการค้นพบในพื้นที่ที่มีอารยธรรมโบราณ22พีระมิดโบราณในเปอร์เซียครับ 2,524 ปีที่แล้วสถานที่อิหร่านครับชนเผ่าเปอร์เซียเป็นคนสร้างพีระมิดเหล่านี้มีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์และศาสนามากครับพีระมิดที่23ครับพีระมิดในแอฟริกากลางเนาะ 1,400 ปีที่แล้วครับผู้สร้างเป็นชนเผ่าในภูมิภาคพีระมิดในพื้นที่นี้มักถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นที่รู้จักกันน้อยมากครับ24ครับพีระมิดที่ค้นพบใหม่ในอียิปต์ก็คือ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองสถานที่อียิปต์เลยครับมีการค้นพบพีระมิดใหม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางสถาปัตยกรรมของอียิปต์โบราณเลยทำไมพีระมิดในประเทศอื่นๆถึงมีด้วยครับทำไมไม่มีแค่ในอียิปต์ไหมทั้งเรื่องมัมมี่หรือแบบนี้ใช่ไหมเป็นภาพจำเนาะก็มีอยู่3ข้อหลักๆที่เป็นจุดน่าสนใจนะครับวัฒนธรรมและความเชื่อเนาะข้อแรกหลายวัฒนธรรมนะครับมีประวัติศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและการสร้างสุสานสำหรับผู้นำหรือบุคคลสำคัญซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาสร้างพีระมิดหรือโครงสร้างที่คล้ายคลึงกันเช่นในอเมริกาเหนือและกลางชนเผ่าที่มีการสร้างพีระมิดมักใช้เพื่อเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมและเก็บรักษาศพเหมือนกันเลยข้อ2รูปแบบสถาปัตยกรรมครับโครงสร้างที่แข็งแรงและสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีการสร้างพีระมิดจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการสร้างสุสานหรือสถานที่ทางศาสนาครับพีระมิดในวัฒนธรรมต่างๆมีการออกแบบที่หลากหลายและไม่จำเป็นต้องเหมือนกับพีระมิดในอียิปต์เสมอไปข้อ3ครับประวัติศาสตร์การติดต่อมีการคาดการณ์ว่ามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ในระหว่างภูมิภาคต่างๆในยุคโบราณแม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์แน่ชัดนะครับเช่นชนเผ่ามายาและแอสเท็กในอเมริกามีการสร้างพีระมิดที่ใช้สำหรับพิธีกรรมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพีระมิดในอียิปต์อีกข้อหนึ่งครับพีระมิดในวัฒนธรรมที่แตกต่างครับหัวข้อนี้จะมีด้วยกัน3ข้อเหมือนกันเหมือนข้อที่แล้วเลยข้อแรกพีระมิดในอเมริกาครับเช่นพีระมิดแห่งชาเปครับและพีระมิดแห่งซันอานในเม็กซิโกครับซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมการบูชาเทพเจ้าไม่ใช่สุสานแต่มีการใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับข้อ2พีระมิดในจีนมีการค้นพบพีระมิดในมณฑลซ่านซีซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับพีระมิดในอียิปต์แต่ใช้สำหรับสุสานของจักรพรรดิและไม่มีการใช้มัมมี่อะไรแบบนี้ข้อ3พีระมิดในนูเบียพีระมิดในซูดานเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งมีลักษณะเฉพาะการสำหรับการฝังศพของกษัตริย์ในภูมิภาคนูเบียครับคำว่าพีระมิดจึงไม่ได้จำกัดความเฉพาะกับอียิปต์หรือมัมมี่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมในวัฒนธรรมหลากหลายทั่วโลกซึ่งการสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันตามความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมประเพณีหรืออะไรของแต่ละสังคมแบบนี้ครับก่อนจะจบ EP นี้นะครับก็เอาตำนานพีระมิดแห่งกีซ่ามาก่อนพีระมิดแห่งกีซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีความลึกลับและเป็นที่น่าสนใจของนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดียาวนานตำนานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพีระมิดแห่งกีซ่าคือตำนานของนักรบและพระเจ้าตามตำนานกล่าวว่าเมื่อฟาโรห์คูฟูสร้างพีระมิดนี้เขาได้เรียกร้องให้เทพเจ้าฮอรัสซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและกษัตริย์ในการช่วยให้พีระมิดเนี่ยสามารถตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงแล้วก็ปกป้องอาณาจักรจากการบุกรุกของศัตรูอะไรแบบนี้ฟาโรห์ได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้ประทานความรู้และความสามารถในการสร้างโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ตำนานยังเล่าว่าพีระมิดนั้นไม่ใช่เพียงแค่สุสานของฟาโรห์แต่เป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณด้วยนักรบที่เสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักรจะถูกนำไปฝังอยู่ใต้พีระมิดและวิญญาณของพวกเขาจะได้รับการทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ฟาโรห์และอาณาจักรมีปริศนาอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับจำนวนบล็อกหินที่ใช้ในการสร้างพีระมิดที่มีประมาณ 2.3 ล้านก้อนนะครับที่ต้องใช้แรงงานจำนวนมากทำให้มีความสงสัยว่าแรงงานเหล่านั้นมาจากไหนและพวกเขาสร้างพีระมิดนี้ได้อย่างไรในช่วงเวลาที่จำกัดและทำไมพีระมิดถึงมีการวางตำแหน่งที่สัมพันธ์กับกลุ่มดาวในจักรวาลทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความรู้ทางดาราศาสตร์ของชาวอียิปต์โบราณแต่มีข้อมูลที่ไขข้อข้องใจกันไปได้แล้วเยอะแยะใช่ไหมครับว่าสร้างยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมปัจจุบันพีระมิดแห่งกีซ่ายังเป็นปริศนาและศึกษาในด้านการค้นคว้านักวิจัยจำนวนมากครับและตำนานฟาโรห์คูฟูเนี่ยและเทพเจ้าแห่งอียิปต์ยังคงเป็นที่พูดถึงในสังคมแล้วก็
วรรณกรรมวัฒนธรรมตลอดมาครับเรื่องเหล่านี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณนะครับรวมถึงการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้าและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังในการค้นหาความจริงเกี่ยวกับพีระมิดอื่นๆอีกนะครับแล้วก็ยังเป็นปริศนาที่ไม่มีวันจบสิ้นและนั่นก็คือเรื่องราวของพีระมิดที่มีอยู่ทั่วโลกครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ทุกอย่างเลยติชมได้หมดเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ25นักเดินเรือสมัยโบราณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JBS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึง25นักเดินเรือโบราณนะครับ20คนแรกจะพูดถึงคนที่มีชื่อเสียงมากหน่อยส่วน5คนสุดท้ายจะพูดถึงบุคคลที่แบบก่อนคริสตกาลเลยนะครับแบบเป็นพันปีเลยเนาะคนแรกเลยครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเกิดปี1451ครับก็ประมาณ573ปีที่แล้วค้นพบทวีปอเมริกาในปี1492ครับก็คืออยู่ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาครับข้อ2เฟอร์ดินานด์มาเจลลันครับปีเกิด1480ครับ544ปีที่แล้วเป็นผู้นำการเดินทางรอบโลกครั้งแรกครับยุคเดียวกันข้อ3บาร์โทโลมิว ดิแอส1450ครับ574ปีที่แล้วเป็นผู้ค้นพบเส้นทางไปทางใต้สุดของแอฟริกาครับ4วาสโกดากามาครับเกิด1460 564ปีที่แล้วครับเดินทางจากยุโรปไปถึงอินเดียโดยทางทะเลครับ5ครับจอห์นคาร์บอต1450ครับปีเกิด574ปีที่แล้วค้นพบทวีปอเมริกาเหนือครับ6เจมส์คุกครับเกิดปี1728ครับ296ปีที่แล้วสำรวจและทำแผนที่มหาสมุทรแปซิฟิกครับยุควิทยาศาสตร์และเหตุผลครับ7เฮนรี่ฮัดสันครับปีเกิด1565ครับ459ปีที่แล้วค้นพบแม่น้ำและอ่าวปัจจุบันเรียกว่าฮัดสันครับคนที่8ครับอเมริโกเวสปุชชีครับ570ปีที่แล้วครับพิสูจน์ว่าทวีปอเมริกาเป็นทวีปใหม่ก็คือคนนี้แหละครับที่ได้ชื่อว่าเป็นอเมริกาก็เป็นเพราะอเมริโกนี่แหละ9ครับเซอร์ฟรานซิสเดกปีเกิด1540ครับ484ปีที่แล้วเดินทางรอบโลกสำเร็จเป็นคนที่2ครับคนนี้เซอร์ฟรานซิสเดกเนาะคนที่10เปโดรอัสวาเลสกาบราออกเสียงผิดขออภัยนะครับปีเกิด1467 557ปีที่แล้วค้นพบบราซิลครับคนนี้11ครับวิลเลมบาเลนปี1550ครับ474ปีที่แล้วสำรวจแถบอาร์กติกครับคนที่12แอบูอับดุลลาอิบบัตูดาปีเกิด1304ครับก็คือประมาณ720ปีที่แล้วเลยผลงานคือการเดินทางไกลทั่วทั้งโลกอิสลามครับอยู่ในยุคกลางเนาะคนนี้เซ็งเหอครับก็คือปีเกิด1371ครับ653ปีที่แล้วการเดินทางทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ของจีนครับอยู่ในราชวงศ์หมิง14มาโคโปโลครับท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเนาะสามารถไปชมได้ใน Netflix นะมีอยู่นะคนปีเกิด1254ครับ770ปีที่แล้วการเดินทางสำรวจเอเชียและการบันทึกความรู้เกี่ยวกับจีนครับ15อีลิกเดอะเลสครับปีเกิด950เลยก็คือ1,074ปีที่แล้วครับค้นพบกรีนแลนด์ครับอันนี้คือยุคไวกิ้งนะคนที่16เลฟอีลิกสันประมาณ 1,054 ปีที่แล้วค้นพบแผ่นดินในอเมริกาเหนือที่ปัจจุบันคือแคนาดาครับยุคไวกิ้งเหมือนกันข้อ17เฮอร์นันคอร์เตสครับ1485ครับ539ปีที่แล้วพิชิตอาณาจักรแอสเท็กได้ครับอันนี้18ฟรานซิสปิซาโรปีเกิด1478ครับ546ปีที่แล้วพิชิตอาณาจักรอินคาครับคนที่19หลุยวาเอสเดโตเลส1565ครับ459ปีที่แล้วค้นพบช่องแคบโตเลสครับระหว่างออสเตรเลียกับนิวกินีคนที่20ครับอาเบลทัสมันครับปีเกิด1603 422ปีที่แล้วผลงานนะครับค้นพบทัสมาเนียและนิวซีแลนด์ครับคนที่21กันเลยครับฮันโนนักเดินเรือชาวคอร์เทจครับปีเกิด500ปีก่อนคริสตกาลนะครับหรือประมาณ 2,524 ปีที่แล้วผลงานเดินเรือสำรวจชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาบันทึกการเดินเรือสู่ดินแดนแอฟริกาอะไรแบบนี้ครับอยู่ในยุคโบราณเลยพีทียัสแห่งมาเลเซียครับ350 BC เนี่ย 2,374 ปีที่แล้วผลงานนะครับสำรวจนอร์เวย์และหมู่เกาะอังกฤษบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับขั้วโลกเหนือแล้วก็ปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับคนที่23ครับเนอาคุส360ปีก่อนคริสตกาล 2,384 ปีที่แล้วนำกองเรือของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจากแม่น้ำสินธุสู่เปอร์เซียครับยุคกรีกโบราณคนที่24ฮิวมิโกนักเดินเรือชาวคอร์เทสเหมือนกันครับ 2,624 ปีที่แล้วหรือ600 BC เนาะผลงานสำรวจทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและชายฝั่งตะวันตกของยุโรปครับ25ครับเออริเทียสประมาณ 2,174 ปีที่แล้วหรือ150 BC ผลงานนะครับไม่รู้เรียกผลงานไหมแต่ว่าชื่นชมในความพยายามนะครับพยายามเดินเรือจากอียิปต์ไปยังอินเดียโดยใช้เส้นทางรอบแอฟริกาครับส่วนบางคนอาจจะงงนะว่าเอ้ยเดี๋ยวนะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสหรืออะไรถ้าเขาพบอเมริกาหรืออะไรหรือเปล่าทำไมชื่อไม่ได้เป็นคริสโตเฟอร์อเมริกาอะไร
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับเป็นผู้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็ค้นพบหมู่เกาะแถบแคริบเบียนในปี 1492 ซึ่งเป็นการเปิดทางให้ยุโรปรู้จักกับทวีปอเมริกาแต่เขาเชื่อว่าดินแดนที่เขาค้นพบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียในขณะที่อเมริโกเวสปูชีเนี่ยนักเดินเรือและนักสำรวจต่อมาได้พิสูจน์ว่าดินแดนที่โคลัมบัสค้นพบในทวีปใหม่นั้นน่ะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเอเชียแต่อย่างใดอย่างที่โคลัมบัสคิดไม่ใช่ทำให้ทวีปนี้ถูกตั้งชื่อตามชื่อของอเมริกาครับให้เกียรติของยศเวสปูชีเนาะก็คืออเมริโกเวสปูชีนี่แหละก่อนจะจบคลิปนะครับจะมาพูดถึงตำนานการเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสว่าเจออะไรบ้างแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดแค่ไหนนะครับเผื่อใครยังไม่เคยฟังเนาะในบันทึกการเดินเรือของโคลัมบัสเนี่ยขณะเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1492 เพื่อค้นพบเส้นทางสู่เอเชียเขาและลูกเรือรายงานว่าได้พบปรากฏการณ์ลึกลับกลางทะเลที่ไม่สามารถอธิบายได้ในตอนนั้นนะครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือการพบเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้ายามค่ำคืนครับในวันที่ 11 ตุลา 1492 ก่อนที่เขาจะค้นพบหมู่เกาะแคริบเบียนโคลัมบัสและลูกเรือเนี่ยรายงานว่าแสงที่เคลื่อนไหวขึ้นลงมันคืออะไรบนเส้นขอบฟ้าบันทึกระบุว่าแสงนี้มีลักษณะคล้ายกับเปลวไฟแต่ไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเป็นอะไรบางคนในยุคนั้นเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากพระเจ้าขณะที่คนอื่นๆอาจจะคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับอะไรก็ได้เนาะในยุคปัจจุบันบางคนตีความว่าUFO แน่นอนหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นแสงเหนือหรือไฟฟ้าสถิตในบรรยากาศแต่ยุคนั้นเหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุซึ่งทำให้การพูดถึงเรื่องเนี้ยก็เป็นตำนานเรื่อยๆเนาะแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับทะเลท้องฟ้าก็ยังพูดถึงต่อมาเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดนะครับเพราะน้อยคนมากที่เกิดทันในยุคนั้นแต่เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นตำนานลึกลับของการเดินทางของโคลัมบัสที่ยังคงถูกพูดถึงในปัจจุบันเนาะอีกตำนานหนึ่งครับของพีทิยัสแห่งมาเลเซียครับจากกลุ่มนักเดินเรือโบราณ5 คน5สุดท้ายที่ผมเพิ่งพูดไปเนาะพีทิยัสเป็นนักเดินเรือชาวกรีกในช่วงประมาณ350 ปีก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งมีการบันทึกว่าเขาเดินเรือไปสำรวจทางตอนเหนือของยุโรปของหมู่เกาะอังกฤษอยู่ที่ทางเหนือครับสุดและก็ห่างไกลมากข้อสันนิษฐานของนักวิชาการคือดินแดนนี้อาจหมายถึงนอร์เวย์หรือเปล่าไอซ์แลนด์หรือกรีนแลนด์หรือเปล่าในการบันทึกเดินทางของพีทิยัสนะครับอธิบายว่าสิ่งนี้ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ใกล้กับขั้วโลกเหนือและในฤดูหนาวที่นั่นนะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยจะไม่ตกดินในช่วงฤดูร้อนด้วยและในฤดูหนาวดวงอาทิตย์แทบจะไม่ปรากฏเลยสิ่งนี้ทำให้ชาวกรีกและชาวโรมันได้ยินเรื่องราวในยุคนั้นรู้สึกว่าตกใจไม่สามารถเข้าใจได้มันคืออะไรกันแน่นอกจากนี้พีทิยัสยังได้บันทึกปรากฏการณ์ธรรมชาติลึกลับเช่นพื้นที่ที่มีสภาพน้ำแข็งตัวคล้ายโคลนซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเขากำลังอธิบายถึงปรากฏการณ์ของน้ำแข็งในแถบอาร์กติกหรือเปล่าดินแดนนี้กลายเป็นตำนานที่มีชื่อเสียงในยุโรปโบราณครับถูกกล่าวว่าเป็นสถานที่ลึกลับแล้วก็ห่างไกลสุดขอบโลกเรื่องราวของพีทิยัสยังคงถูกพูดถึงในฐานะนักเดินเรือยุคโบราณที่ค้นพบดินแดนลึกลับที่ยากจะเข้าถึงแล้วก็ตำนานก่อนเนี้ยยังคงเป็นที่น่าสนใจของนักประวัติศาสตร์แล้วก็นักสำรวจยุคปัจจุบันครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เนาะติชมได้ทุกอย่างเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับทวีปมืดใน Hunter x Hunter คืออะไรเกาะเลมูเรียที่สูญหายไปคล้ายๆกันเลยครับมันคืออะไรกันแน่สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับเนื่องจากช่วงนี้กระแส Hunter x Hunter นะครับมังงะเนาะที่เพิ่งกลับมานะครับหายไปของอาการป่วยของผู้เขียนเนาะซึ่งบอกก่อนว่าในมังงะเนี่ยก็มีออกมาบ้างแล้วนะครับในปี 2024 เนาะแล้วก็อนิเมะเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับมาฉายไหมหลังจากที่หยุดไปนานถึง10 ปีปัจจุบันมี148 ตอนนะครับและตอนใหม่ที่กำลังจะพูดถึงคือทวีปมืดเนาะไม่รู้จะมาตอนไหนเหมือนกันนะครับแบบรูปแบบอนิเมะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในชีวิตจริงนั้นมีทวีปมืดหรือสถานที่ที่คล้ายคลึงกันอยู่จริงหรือไม่นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆนะครับว่าฮันเตอร์แล้วกันเนาะทวีปมืดในฮันเตอร์เนี่ยแล้วก็การเปรียบเทียบกับความจริงเนาะเกาะที่1เกาะมาดากัสการ์ครับเกาะที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาแล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศไม่เหมือนใครเกาะที่2เกาะลาปานูยครับเกาะที่มีประวัติศาสตร์ลึกลับเกี่ยวกับการสร้างรูปปั้นหินแล้วก็ตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าเกาะที่3เกาะบอร์เนียวครับเกาะที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็ตำนานเกี่ยวกับพื้นที่ลึกลับเกาะที่4นะครับทวีปอันตาร์กติกาทวีปที่มีความลึกลับมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ถูกค้นพบ5ครับทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้วอเมซอนครับป่าไม้หนาทึบที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและตำนานเกี่ยวกับพูดผีและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติก็มีครับข้อที่6เกาะแอตแลนติสครับเป็นตำนานที่พูดถึงเมืองที่สูญหายซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เทคโนโลยีชั้นสูงสันนิษฐานว่าอยู่ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการค้นหาและก็ตำนานเกี่ยวกับเมืองที่มีอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าชาวกรีกโบราณครับ7เกาะแคลิปโซครับเป็นเกาะที่ถูกกล่าวถึงในวรรณกรรมกรีกนะครับเป็นสถานที่นางฟ้าแคลิปโซอาศัยอยู่แล้วก็มีเสน่ห์มากโดยทำให้ผู้เดินทางที่ติดอยู่ที่นั่นต้องอยู่กับเธอเป็นเวลานานครับ8เกาะเชดครับหรือเกาะเชมอะไรสักอย่างเนาะเป็นเกาะในตำนานอันมีชื่อเสียงในวรรณกรรมของชาวยิวซึ่งถูกพูดถึงในฐานะสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับอารยธรรมที่ถูกบันทึกไว้ในศาสนาคริสต์และยิวครับ9เกาะอิเลียดครับเป็นเกาะที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับตำนานเทพเจ้าแล้วก็เหตุการณ์สงครามทรอยครับเกาะนี้ถูกเล่าขานในนิทานของฮอมเมอร์ครับโดยสถานที่ที่มีการต่อสู้และการผจญภัยมากมาย10เกาะเอลโดราโดครับ
เป็นตำนานเกี่ยวกับเมืองทองคำที่ถูกค้นหาตลอดหลายศตวรรษโดยเชื่อกันว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในอเมริกาใต้มีตำนานว่ามีความมั่งคั่งและก็สมบัติมากมายที่รอการค้นพบอยู่11ครับเกาะลิมูหรือลิมูเรียเป็นเกาะในตำนานที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นที่ตั้งอารยธรรมที่สูญหายในมหาสมุทรอินเดียครับตามความเชื่อของที่ดินที่หายไปอันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการบูชาเทพเจ้าหรือการค้นพบ12ครับเกาะนิมในตำนานกรีกเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสวยงามและก็ธรรมชาติซึ่งนางฟ้าอาศัยอยู่เชื่อกันว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเทพเจ้าครับ13เกาะอันโดรเมดาครับเป็นชื่อที่มาจากตำนานกรีกเกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกผูกไว้เพื่อบูชายันให้เทพเจ้าแต่ในทางกลับกันครับกลายเป็นผู้ช่วยเหลือที่เป็นที่รู้จักกันในฐานะสัญลักษณ์ของความหวัง14เกาะซานตาคลาราครับเกาะที่มีการกล่าวถึงในวรรณกรรมของชาวละตินอเมริกาโดยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเทพเจ้าท้องถิ่นแล้วก็ธรรมชาติที่มหัศจรรย์15เกาะมูเป็นตำนานเกี่ยวกับทวีปที่สูญหายและมีชื่อเสียงในหมู่ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์โบราณครับโดยมีความเชื่อว่าทวีปนี้เป็นที่อยู่ของอารยธรรมที่มีความเจริญสูง16เกาะซาตูร์นครับตามตำนานโรมันเป็นดาวเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเกี่ยวแล้วก็การเกษตรเนาะแต่ก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับโลกแห่งเทพเจ้าที่อาจเกิดขึ้นด้วย17เกาะปิกซาเป็นเกาะที่พูดถึงในเรื่องการชนพื้นเมืองในอเมริกาใต้ครับโดยมีความเชื่อว่าที่ตั้งของวิญญาณแล้วก็เป็นการเดินทางไปอวกาศด้วย18เกาะวูดูครับเป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับพลังเหนือธรรมชาติโดยเฉพาะในวรรณกรรมของชาวเฮติมีความเชื่อว่ามีการบูชาเทพเจ้าที่สามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์19ครับเกาะแอตแลนติสเป็นชื่อที่แตกต่างของแอตแลนติสซึ่งเชื่อกันว่ามีอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองก่อนที่จะจมอยู่ใต้มหาสมุทรครับ20เกาะเทพีเสรีภาพครับแม้จะเป็นสถานที่จริงแต่ในตำนานของชาวอเมริกันถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและก็ความหวังในบรรดา20ตำนานที่ได้พูดถึงก่อนหน้านี้เกาะลิมูเรียเนี่ยอาจเป็นทวีปมืดตัวอย่างใกล้เคียงที่สุดกับทวีปมืดใน Hunter x Hunter นะครับในเรื่องราวความน่ากลัวแล้วก็ความลึกลับเกาะลิมูเรียเนี่ยเกาะนี้ถูกกล่าวถึงเป็นที่ตั้งของอารยธรรมที่สูญหายซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับและก็ความน่ากลัวรวมถึงแนวคิดของการบูชาเทพเจ้าหรือการทำพิธีกรรมลึกลับที่มีความสัมพันธ์กับโลกวิญญาณตามตำนานเล่าขานว่าเกาะนี้จมหายไปในมหาสมุทรการค้นหาจึงกลายเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอันตรายและก็ความไม่แน่นอนครับซึ่งสะท้อนถึงการสำรวจของตัวละครในทวีปมืดที่อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งน่ากลัวและก็ไม่คาดคิดความลึกลับและตำนานของลิมูเรียเนี่ยจึงสามารถเชื่อมโยงความน่ากลัวและการสำรวจในทวีปมืดได้อย่างดีเช่นเดียวกับตัวละครใน Hunter x Hunter คำว่าลิมูเรียถูกสร้างขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่19โดยนักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งตั้งชื่อโดยอธิบายเหตุผลของการมีอยู่ของฟอสซิลในทวีปต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีการกระจายตัวของพันธุ์พืชและสัตว์สมัยนั้นโดยเขาเชื่อว่ามีทวีปที่เชื่อมโยงระหว่างทวีปแอฟริกาและออสเตรเลียต่อมาแนวคิดนี้ได้ถูกนำมาใช้ในนิยายวิทยาศาสตร์และเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารยธรรมที่สูญหายลิมูเรียกลายเป็นหนึ่งของวรรณกรรมลึกลับเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณเช่นผลงานของนักเขียนในยุคใหม่อะไรแบบนี้ครับได้พูดถึงเกาะลิมูเรียในงานของเธอว่าเป็นที่อยู่ของมนุษย์ที่พัฒนาแล้วที่สูญหายไปอะไรแบบนี้นอกจากนี้นะครับยังถูกอ้างถึงบริบทความเชื่อทางศาสนาจิตวิญญาณแล้วก็การศึกษาความลึกลับแม้ว่าจะมีการพูดถึงเกาะนี้ในวรรณกรรมและตำนานเทพต่างๆแต่ก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่ามีอยู่จริงของมันนะครับมันจึงถือเป็นความเชื่อที่ไม่มีการบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนเป็นตำนานที่เกิดขึ้นจากการพยายามอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและความลึกลับของอารยธรรมในอดีตแม้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในการพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงทวีปมืดใน Hunter x Hunter เนี่ยเป็นสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวและก็อันตรายเนาะซึ่งถือเป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องที่แฟนๆตั้งตารอมากที่สุดในโลกแห่งความจริงก็มีตำนานที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกาะลิมูเรียที่เชื่อมโยงกับแนวคิดนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงตามภาพลักษณ์ที่ลิมูเรียนำเสนอแต่ก็มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของความลึกลับและก็ความไม่แน่นอนทวีปมืดเต็มไปด้วยสิ่งที่น่ากลัวและความท้าทายที่รออยู่สำหรับนักล่าและผู้ต้องการจะสำรวจใช่ไหมต่อมาจะสลับมาถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Hunter x Hunter นะความสำเร็จในยอดขายนะครับเป็นหนึ่งในมังงะที่มียอดขายสูงสุดในประวัติศาสตร์โดยมียอดขายรวมกัน80ล้านเล่มทั่วโลกนับตั้งแต่เริ่มตีพิมพ์ในปี1998ทำให้เป็นหนึ่งในมังงะที่ขายดีที่สุดของนิตยสาร Weekly Shonen Jump ด้วยนะครับผู้เขียน Hunter x Hunter ก็โยชิฮิโร่โตโกชินะครับผู้มีชื่อเสียงจากผลงานก่อนหน้าด้วยซึ่งได้รับความนิยมและได้รับรางวัลมากมายในวงการมังงะนอกจากนี้เขายังเป็นที่รู้จักในฐานะนักเขียนที่มีความสุขุมมีสไตล์แล้วก็การวาดที่มีเอกลักษณ์โตโกชิมักจะหยุดเขียนมังงะอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะอาการปวดหลังเรื้อรังทำให้การตีพิมพ์ตอนใหม่ๆมีความไม่แน่นอนและทำให้แฟนๆรอคอยอย่างใจจดใจจ่อซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Hunter x Hunter เนี่ยมีช่วงเวลาที่หยุดเขียนไปนานถึง4ปีเลยครับในแบบมังงะเนาะส่วนการดัดแปลงเป็นอนิเมะนะครับมีการดัดแปลงเป็นอนิเมะถึง2ครั้งโดยอนิเมะชุดแรกออกอากาศในปี1999แล้วก็มีดัดแปลงอีกครั้งในปี2011โดยอนิเมะเวอร์ชัน2011ได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะในช่วง Chimera Ant นะครับการอ้างอิงแล้วก็อิทธิพลของ Hunter x Hunter เนี่ยมีการอ้างอิงถึงวรรณกรรมและวัฒนธรรมในหลายๆด้านเช่นตัวละครสถานที่ในเรื่องมักจะมีหรือลักษณะที่คล้ายคลึงกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์และตำนานต่างๆซึ่งแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของผู้เขียนในการผสมผสานโลกแฟนตาซีกับความจริงอย่างตระกูลโซดิกแฟมิลี่นะครับเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีชื่อเสียงที่สุดใน Hunter x Hunter ใช่ไหมโดยเฉพาะในเรื่องการเป็นนักฆ่าแล้วก็การทำธุรกิจแบบลับๆโหดร้ายถ้าเปรียบเทียบตัวละครในตระกูลโซ
ดิกก็คล้ายคลึงกับตัวละครวรรณกรรมพวก Assassin's Creed ในตำนานของนักฆ่าประวัติศาสตร์อยู่ในช่วงสงครามครูเสดนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของการสร้างสรรค์ตัวละครที่มีความซับซ้อนแล้วก็ลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถผสมผสานจากหลายแหล่งที่มาได้อย่างคิเมล่าแอนนะครับมดมีอิทธิพลจากแนวคิดชีววิทยาแล้วก็ปรัชญาเกี่ยวกับการวิวัฒนาการและการอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศครับซึ่งสำรวจความหมายของการเป็นมนุษย์แล้วก็ผลจากการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตใหม่ซึ่งใน Hunter x Hunter เนี่ยการเกิดของคิเมล่าแอนทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์และสัตว์ครับฮิโซกะแน่นอนตัวละครฮิโซกะมีอิทธิพลจากตัวละครในวรรณกรรมคลาสสิกวรรณกรรมที่คล้ายกับการเป็นการหลอกลวงอะไรแบบนี้เปรียบเทียบก็เหมือนโจ๊กเกอร์นะครับก็ชัดๆอยู่แล้วเนาะมีลักษณะคล้ายความโหดเหี้ยมความขี้เล่นสนุกในการฆ่าเจ้าเล่ห์เก่งทำให้เขาเป็นตัวละครที่ซับซ้อนและมีความน่าสนใจในด้านจิตวิทยานอกจากนี้ฮิโซกะยังมีแนวคิดเรื่องการต่อสู้ที่เป็นการท้าทายเหมือนกับตัวละครในวรรณกรรมที่สะท้อนถึงความมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็การแก้แค้นการสร้างสรรค์ใน Hunter x Hunter นะครับได้มีการอ้างอิงถึงแนวคิดวรรณกรรมแล้วก็ตำนานหลากหลายซึ่งไม่เพียงทำให้ตัวละครมีมิติแต่ยังช่วยให้ผู้ชมเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกแฟนตาซีกับโลกความทำให้สามารถเชื่อมโยงเข้าใจตัวละครได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนสถานะของ Hunter x Hunter ในส่วนของมังงะยังไม่จบเรื่องนะครับในทวีปมืดปัจจุบันมังงะเพิ่งกลับมาอีกครั้งด้วยตอนที่401ในเดือนตุลา2024หลังจากหยุดไปเกือบ2 ปีเนื้อหาอยู่ใน Succession War Arc นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการเดินทางไปทวีปมืดแต่เรื่องราวของทวีปมืดยังไม่ถูกสรุปในมังงะอนิเมะ Hunter x Hunter จะกลับมาสร้างต่อที่จบไปก่อนหน้านี้จะต้องเริ่มตอนที่149ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าอนิเมะเนี่ยจะกลับมาทำตอนไหนอะไรแบบนี้นะครับและนี่ก็คือความน่าตื่นเต้นของอนิเมะเรื่องนี้นะครับที่จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบจะมังงะหรืออนิเมะหรือเปล่าไม่รู้หยุดทำไปแล้ว10 ปีแล้วเป็น10 ปีใช่ไหมมันเป็นเวลาที่นานมากนะครับแล้วหลายๆคนก็รอคอยเนาะถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ติชมได้ทุกเรื่องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหมูเด้งฮิปโปสุดคิ้วนะครับสัตว์หายากขวัญใจชาวเน็ตที่คุณต้องหลงรักสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของฮิปโปโปเตมัสครับฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่มีต้นกำเนิดจากภูมิภาคแอฟริกาซึ่งมีชื่อมาจากภาษากรีกครับแปลว่าฮิปโปสเนี่ยแปลว่าม้าและโปเตมัสเนี่ยแปลว่าน้ำซึ่งเมื่อนำมารวมกันหมายถึงม้าแห่งแม่น้ำครับแม้ว่าฮิปโปจะมีลักษณะที่แตกต่างจากม้ามากแต่ชื่อก็สื่อถึงความหมายที่ฮิปโปอาศัยอยู่ใกล้น้ำเสมอการค้นพบและการวิวัฒนาการนะครับฮิปโปเป็นสัตว์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานโดยมีการค้นพบซากฟอสซิลฮิปโปและญาติของมันที่มีอายุย้อนไปกว่า16 ล้านปีครับฮิปโปในยุคปัจจุบันมีการค้นพบหลักฐานครั้งแรกประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณครับโดยเฉพาะในพื้นที่แอฟริกาตะวันออกเช่นเคนยาและแทนซาเนียนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าฮิปโปในปัจจุบันเนี่ยมีบรรพบุรุษร่วมกับวาฬครับเนื่องจากซากฟอสซิลและการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมชี้ให้เห็นว่าฮิปโปและวาฬแบ่งวิวัฒนาการจากสัตว์บกชนิดหนึ่งเมื่อประมาณ55 ล้านปีที่แล้วถ้าหากนับย้อนจากคศ2024ฮิปโปที่มีการค้นพบหลักฐานในรูปแบบของฟอสซิลนั้นย้อนกลับไปได้ประมาณ16 ล้านปีก่อนครับถิ่นที่อยู่อาศัยฮิปโปเป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะในทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะในแถบทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราครับเช่นประเทศเคนยาแทนซาเนียยูกันดาซิมบับเวแล้วก็แอฟริกาใต้นะครับฮิปโปจะอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำเช่นแม่น้ำและทะเลสาบเนื่องจากพฤติกรรมของฮิปโปต้องการแช่ตัวในน้ำเพื่อรักษาความเย็นและความชุ่มของผิวหนังและจะขึ้นมาบนบกในเวลากลางคืนเพื่อหาอาหารแม้ว่าฮิปโปจะดูเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าและหนักแน่นแต่ความจริงพวกมันสามารถวิ่งเร็วได้ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนบกและพวกมันยังสามารถว่ายน้ำและดำน้ำอยู่ใต้น้ำได้นานถึง5 นาทีครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงเกร็ดสำคัญบ้างเนาะฮิปโปมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ในหมู่สัตว์บกที่เลี้ยงลูกด้วยนมเลยนะครับรองจากช้างและแรดขาวฮิปโปมีขากรรไกรที่แข็งแรงและฟันที่แหลมคมทำให้มันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายมากที่สุดในแอฟริกาฟันของฮิปโปนะครับสามารถยาวได้ถึง40 เซนติเมตรและพวกใช้ฟันเนี่ยก็สู้กับฮิปโปตัวอื่นหรือในการป้องกันตัวแบบเนี้ยฮิปโปมีผิวหนังที่หนาและต่อมพิเศษที่หลั่งสารพิเศษลักษณะคล้ายเหงื่อสีชมพูเพื่อป้องกันผิวหนังจากแสงแดดและการติดเชื้อครับฮิปโปสามารถเปิดปากได้กว้างถึง150 องศาฮิปโปโปเตมัสจัดอยู่ในประเภทเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับตามการประเมินของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ IUCN เนาะและการถูกล่าเนื้อและงาช้างจากฟันของมันครับฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญทางระบบนิเวศวิทยาในทวีปแอฟริกาและมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับล้านปีครับพวกมันเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมเฉพาะตัวนะครับมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศแวดล้อมน้ำได้อย่างยอดเยี่ยมฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกึ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีน้ำหนักมากถึง 1,500 ถึง 3,200 กิโลกรัมสำหรับเพศผู้นะครับและเพศเมียจะเล็ก
กว่านี้เล็กน้อยครับน้ำหนักขนาดนี้ทำให้ฮิปโปสามารถข่มสัตว์นักล่าหลายชนิดรวมถึงจระเข้และสิงโตได้ฮิปโปเป็นสัตว์ที่เสียงดังมากนะครับฮิปโปเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีการส่งเสียงดังที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกมันสามารถส่งเสียงดังได้ถึง115เดซิเบลซึ่งเป็นระดับเสียงที่เกือบเท่ากับเสียงของเครื่องบินที่กำลังบินขึ้นครับเสียงร้องของฮิปโปเรียกว่าเสียงห้าวหรือเสียงคำรามครับฮิปโปจริงๆแล้วไม่ได้ว่ายน้ำจริงๆนะครับถึงแม้ว่าฮิปโปจะใช้เวลาอยู่ในน้ำเป็นเวลาส่วนใหญ่แต่ที่น่าสนใจก็คือฮิปโปไม่ได้ว่ายน้ำเหมือนสัตว์อื่นๆแท้จริงแล้วฮิปโปเดินหรือวิ่งใต้น้ำโดยใช้เท้าหนาๆในการดันตัวไปข้างหน้าครับมันสามารถดำน้ำได้ประมาณ5นาทีและลอยตัวกลับขึ้นมาหายใจได้เองอัตโนมัติแม้ว่าจะหลับอยู่ก็ตามเหงื่อของฮิปโปมีคุณสมบัติเหมือนครีมกันแดดครับฮิปโปมีการหลั่งของเหลวสีแดงอมชมพูจากต่อมพิเศษในผิวหนังของมันที่มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเหงื่อเลือดแต่ความจริงแล้วสารนี้มีหน้าที่คล้ายครีมกันแดดและมีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียซึ่งป้องกันผิวของฮิปโปจากการถูกแดดเผาและการติดเชื้อเมื่ออยู่ในน้ำครับฟันของฮิปโปโดยเฉพาะฟันหน้านะครับฟันเคี้ยวจะไม่หยุดเติบโตตลอดชีวิตของมันซึ่งฟันเคี้ยวสามารถยาวได้ถึง50เซนติเมตรฟันที่ใหญ่และแข็งแรงเหล่านี้สำหรับการต่อสู้ไม่ใช่การกินอาหารนะครับโดยอาหารหลักของมันก็คือประกอบไปด้วยหญ้าพวกมันจะใช้เวลาหากินตอนกลางคืนโดยกินหญ้าประมาณ35กิโลกรัมต่อวันอย่างไรก็ตามมีบางครั้งที่ฮิปโปอาจกินเนื้อสัตว์ในสภาวะที่หิวมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่พบเห็นได้น้อยมากครับฮิปโปมีพฤติกรรมเฉพาะตัวในการใช้มูลเพื่อแสดงอาณาเขตพวกมันจะปล่อยมูลขณะหมุนหางไปมาเพื่อกระจายมูลไปให้ทั่วหลายทิศทางพฤติกรรมนี้ใช้เพื่อสื่อสารกับฮิปโปตัวอื่นว่าพื้นที่นี้เป็นของผมนะครับฮิปโปสามารถกั้นหายใจในขณะวิ่งใต้น้ำได้เมื่อฮิปโปลงน้ำพวกมันสามารถกั้นหายใจได้นานถึง5นาทีแต่เมื่อพวกมันเคลื่อนที่ใต้น้ำหรือวิ่งในน้ำที่มีความลึกฟองอากาศจะไม่ถูกปล่อยออกมาครับทำให้สามารถเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบใต้น้ำได้ฮิปโปเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดในแอฟริกาแม้จะดูสงบและขี้เกียจฮิปโปเป็นสัตว์ดุร้ายและมีพฤติกรรมป้องกันอาณาเขตอย่างมากพวกมันสามารถวิ่งด้วยความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนบกและเป็นที่รู้กันว่าพวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ทำให้มนุษย์เสียชีวิตมากที่สุดในแอฟริกาเนื่องจากฮิปโปถูกโจมอย่างรุนแรงหากรู้สึกว่าถูกคุกคามการสื่อสารด้วยการอ้าปากกว้างฮิปโปจะใช้การอ้าปากกว้างเพื่อเป็นการแสดงท่าทีและสื่อสารระหว่างฮิปโปตัวอื่นๆโดยเฉพาะการแสดงอำนาจหรือการข่มขู่ซึ่งสามารถอ้าปากได้กว้างถึง150องศาเกร็ดสำคัญเหล่านี้ทำให้ฮิปโปเป็นสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษและก็น่าทึ่งครับทั้งในแง่พฤติกรรมบทบาทและระบบนิเวศของทวีปแอฟริกาครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงหมูเด้งหรือถูกพูดถึงกันในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นลูกฮิปโปแคทกลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์ของประเทศไทยในช่วงนี้โดยหมูเด้งที่กล่าวกันนั้นคือฮิปโปแคทซึ่งเป็นญาติของฮิปโปโปเตมัสทั่วไปแต่มีขนาดเล็กกว่าและพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปจากฮิปโปขนาดใหญ่หมูเด้งในที่นี้คือฮิปโปแคทซึ่งเป็นสัตว์หายากที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาตะวันตกโดยเฉพาะในประเทศไลบีเรียเซราลีโอนไอวอรีโคสต์ฮิปโปแคทมีลักษณะคล้ายกับฮิปโปขนาดใหญ่แต่มีขนาดเล็กกว่าและใช้ชีวิตบนบกมากกว่าในน้ำชื่อวิทยาศาสตร์โดยแปลของมันเนี่ยมันแปลว่าเหมือนหมูซึ่งอาจเป็นที่มาของการเรียกว่าหมูเด้งก็ได้ครับหรือเห็นว่ามันเหมือนหมูก็แค่นั้นเองมาดูเกร็ดสำคัญของหมูเด้งหรือฮิปโปแคทกันดีกว่าครับขนาดเล็กกว่าฮิปโปทั่วไปไม่มากหมูเด้งหรือฮิปโปแคทมีน้ำหนักประมาณ180ถึง275กิโลกรัมซึ่งเล็กกว่าฮิปโปทั่วไปนะครับที่หนักถึง 3,200 กิโลกรัมความสูงของมันเพียง75ถึง100เซนติเมตรทำให้ดูน่ารักและน่าเอ็นดูในสายตาของผู้พบเห็นฮิปโปแคทเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมรักสันโดษไม่เหมือนฮิปโปทั่วไปที่มักอยู่รวมกันเป็นฝูงพวกมันออกหาอาหารในช่วงกลางคืนและใช้เวลาอยู่ในป่าทึบมากกว่าในน้ำตลอดเวลาเป็นสัตว์หายากและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับฮิปโปแคทเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์จากธรรมชาติเนื่องจากการสูญเสียที่อยู่อาศัยและการล่าสัตว์ทำให้จำนวนประชากรในธรรมชาติลดลงอย่างมากการอนุรักษ์ในปัจจุบันจึงดำเนินการอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันพันธุ์นี้ครับเนื่องจากฮิปโปแคทมีประชากรในธรรมชาติลดลงมากการเพาะพันธุ์ในสวนสัตว์กลายเป็นวิธีสำคัญในการช่วยเพิ่มจำนวนประชากรของมันในสวนสัตว์มีการเพาะพันธุ์และอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ซึ่งอาจเป็นที่มาของกระแสนิยมในโลกออนไลน์อายุและการเจริญพันธุ์และการดูแลลูกครับฮิปโปแคทหรือหมูเด้งจะเริ่มเจริญพันธุ์ได้เมื่ออายุประมาณ 4-5 ปีและใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 6-7 เดือนลูกฮิปโปแคทเมื่อเกิดมาได้จะมีน้ำหนักประมาณ 4-5-6 กิโลกรัมและแม่ฮิปโปจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิดแม้ว่าฮิปโปแคทจะดูน่ารักและขนาดเล็กกว่าญาติของมันมากแต่พวกมันยังมีพฤติกรรมป้องกันตัวเองที่ดีมากโดยใช้พฤติกรรมหลบซ่อนและเดินในน้ำเพื่อไม่ให้นักล่าเจอตัวง่ายๆฮิปโปแคทมีต่อมที่ผลิตสารสีชมพูคล้ายกับฮิปโปขนาดใหญ่เหมือนกันครับเพื่อปกป้องผิวจากการถูกแดดเผาเหมือนกันเลยแม้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ร่มรื่นกว่าแต่พวกมันยังคงต้องการป้องกันจากแสงแดดเหมือนกันในธรรมชาติฮิปโปแคทสามารถมีอายุได้ถึงประมาณ 30-35 ปีแต่ในสวนสัตว์ที่มีการดูแลและให้อาหารอย่างเหมาะสมฮิปโปแคทอาจมีอายุยาวนานถึง 40-50 ปีครับการว่ายน้ำของฮิปโปแคทก็คือแม้หมูเด้งจะชอบอาศัยอยู่ในป่าที่มีความชื้นมากกว่าการอยู่ในน้ำลึกตลอดเวลาแต่พวกมันยังคงสามารถว่ายน้ำและกั้นหายใจใต้น้ำได้ดีเช่นเดียวกับฮิปโปขนาดใหญ่การที่หมูเด้งหรือฮิปโปแคทกลายเป็นกระแสในอินเทอร์เน็ตเป็นความน่ารักและความหายากของมันซึ่งทำให้ผู้คนไม่เคยรู้จักมาก่อนเกิดความสนใจและอยากเรียนรู้มากขึ้นถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยติชมได้ทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
ในอีก100ปีข้างหน้าถ้าโลกยังร้อนอยู่แบบนี้กรุงเทพนิวยอร์กมัมไบอาจจะจมอยู่ใต้ก้นทะเลก็ได้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS แล้วก็รายการ Hidden Gem Story นะครับวันนี้จะมาพูดถึงโลกเลิกร้อนปีไหนแล้วถ้าโลกไม่เลิกร้อนในอีก100ปีข้างหน้าเนี่ยจะจมอยู่ใต้ก้นทะเลกันไหมครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาไล่ไทม์ไลน์กันก่อนยุคก่อนการวิจัยก่อนปี 1800 ครับโลกมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับตามธรรมชาติที่มีอยู่ตลอดอยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงในยุคน้ำแข็งและการละลายของน้ำแข็งเป็นช่วงๆซึ่งมักเกิดจากปัจจัยธรรมชาติเช่นการหมุนรอบดวงอาทิตย์การเกิดภูเขาไฟ1824ครับปีเนาะนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่พูดถึงการปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับว่ากันว่าเป็นโลกที่อบอุ่นขึ้นนั้นเป็นเพราะบรรยากาศของโลกสามารถกักเก็บความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้อะไรแบบนี้ครับ1859ครับนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษครับค้นพบว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 เนี่ยก๊าซอื่นๆเช่นไอน้ำด้วยสามารถดูดซับความร้อนมีผลต่ออุณหภูมิของโลกต่อเนื่องเลยนะครับ1896นักเคมีชาวสวีเดนประเมินว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเนี่ยทำให้โลกร้อนขึ้นเขาประกาศว่าหากปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้น2เท่าเขาประมาณว่าหากปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้น2เท่าอุณหภูมิของโลกอาจเพิ่มขึ้นประมาณ 5-6 องศาเซลเซียสครับ1958ครับนักวิทยาศาสตร์เริ่มการวัดระบบคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศนะครับในฮาวายซึ่งแสดงให้เห็นว่าปริมาณ CO2 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการวัดนี้เรียกว่า Killing Curve นะครับ1979ครับมีการประชุมภาวะโลกร้อนครั้งแรกครับโดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์1988 IPCC ก่อตั้งขึ้นโดยองค์กรสหประชาชาติหรือ UN นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลวิจัยนะครับให้คำแนะนำต่อรัฐบาลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ1992การประชุมสุดยอดโลกนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นที่ริโอเดจาเนโรนะครับซึ่งมีการลงนามในกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับหรือ UNFCCC เนาะโดยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยให้คำมั่นสัญญาว่าจะร่วมมือกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก1997ครับการประชุมนะครับเป็นครั้งแรกที่มีการกำหนดเป้าหมายเป็นทางการให้ประเทศต่างๆเนี่ยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซะ2009นะครับการประชุมเรื่องสภาพอากาศที่โคเปนเฮเกนนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีผลสำเร็จในการกำหนดข้อตกลงระหว่างประเทศแต่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่รัฐบาลทั่วโลกเห็นว่าควบคุมการปล่อยก๊าซได้แล้วนะ2015ครับการประชุมโลกร้อนครั้งสำคัญที่ปารีสครับกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน2องศาเซลเซียสแล้วก็พยายามไม่ให้ต่ำกว่า 1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับก่อนยุคอุตสาหกรรมครับ2021ครับ COP26 ครับที่กลาสโกว์อังกฤษเนาะได้ตกลงกันว่าแต่ละประเทศต้องตั้งเป้าหมายจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยมีการกำหนดให้พยายามควบคุมเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเนี่ยไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิของโลกนะครับ2024ครับปัจจุบันเนาะอุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากยุคก่อนอุตสาหกรรมช่วงปี 1850 ประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสครับน้ำแข็งที่ขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่กรีนแลนด์แล้วก็แอนตาร์กติการะดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นประมาณ20เซนติเมตรตั้งแต่ศตวรรษที่19นู่นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในบรรยากาศเพิ่มขึ้นจากประมาณ280 ppm ในช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมเป็นมากกว่า420 ppm ในปัจจุบันผลกระทบของโลกร้อนเนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นความร้อนพายุรุนแรงพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนที่มีความถี่แล้วก็การรุนแรงมากขึ้นรวมถึงความแห้งแล้งในไฟป่าที่เพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนทุกคนรู้อยู่แล้วการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับเป็นแหล่งที่มาหลักของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 แล้วก็ก๊าซมีเทน CH4 นะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกเนาะการทำลายป่าไม้แล้วก็การทำเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะปล่อยยังไงการเลี้ยงสัตว์และการใช้ปุ๋ยเคมีปล่อยก๊าซมีเทนและไนตรัสออกไซด์นะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีประสิทธิภาพในการดักจับความร้อนสูงในปี 2024 หลายประเทศได้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมแล้วก็การดักจับก๊าซคาร์บอนครับเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการเปลี่ยนแปลงทางการพลังงานอะไรแบบนี้การคมนาคมการบริโภคเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องถูกจัดการหากต้องการควบคุมภาวะโลกร้อนในอนาคตแนวโน้มภาวะอากาศเย็นครับในอดีตที่ผ่านมาโลกผ่านยุคน้ำแข็งมาหลายครั้งซึ่งเกิดจากการที่ยุคน้ำแข็งส่วนใหญ่จะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของวงจรโคจรโลกซึ่งมีวงจรหลายหมื่นปีโดยระยะที่โลกจะเข้าใกล้ยุคน้ำแข็งมักจะเกินเวลาหลายพันปีอย่างน้อยนะยุคน้ำแข็งสุดท้ายสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 11,000 ปีที่แล้วครับซึ่งตั้งแต่นั้นมาโลกก็อยู่ในช่วงที่อากาศอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าช่วงอบอุ่นระหว่างยุคน้ำแข็งครับจากข้อมูลปัจจุบันและแบบจำลองสภาพภูมิอากาศนะครับหากไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอุณหภูมิโลกคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นศตวรรษนี้ในปี 2100 นะครับโดยอาจจะเพิ่มขึ้น 1-4 องศาเซลเซียสขึ้นอยู่กับการจัดการระดับโลกครับการกลับเข้าสู่ภาวะเย็นเช่นยุคน้ำแข็งอะไรเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลมากหากมองวงจรโคจรธรรมชาติของโลกนะครับแน่นอนกินเวลาหลายหมื่นปีถึงหลายแสนปีเลยครับแต่กระบวนการนี้มีความไม่แน่นอนสูงเนื่องจากสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันที่มนุษย์เร่งให้มันเกิดขึ้นสรุปนะครับไม่มีหลักฐานหรือการคาดการณ์จากข้อมูลในปัจจุบันที่ชี้ว่าโลกจะเข้าสู่ยุคเย็นแต่แน่นอนว่ามีหลัก
ฐานชี้ให้ชัดว่าโลกเข้าสู่ยุคร้อนแน่นอนครับหากการคาดการณ์แบบไม่แน่นอนและข้อมูลที่มีโดยสมมุติว่าโลกจะเริ่มควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับสมมุตินะครับและใช้เทคโนโลยีที่ช่วยการลดการปล่อยก๊าซได้มากพอด้วยนะรวมถึงปรับสภาพแวดล้อมการใช้ทรัพยากรให้ยั่งยืนอาจใช้เวลาประมาณ100-200 ถึง 500 ปีเลยครับในการฟื้นฟูสมดุลอุณหภูมิของโลกและกลับมามีแนวโน้มเย็นขึ้นได้เล็กน้อยด้วยนะดังนั้นการคาดการณ์แบบไม่แน่นอนอาจกล่าวได้ว่าโลกอาจเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เย็นได้นะครับก็ประมาณปีค.ศ. 2500 ถึง 3000 ขึ้นอยู่กับความพยายามของมนุษย์ในการลดโลกร้อนนี่เป็นการคาดการณ์ที่ใช้สมมติฐานว่าเราจะจัดการกับปัญหาในระยะยาวได้และไม่มีปัจจัยที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าเดิมนะการที่โลกจะกลับมาเย็นอีกครั้งอาจใช้เวลานานหลายร้อยปีเนื่องจากปัจจัยหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสะสมของก๊าซเรือนกระจกและความซับซ้อนของระบบสภาพอากาศนะครับมาดูเหตุผลว่าทำไมการฟื้นฟูอุณหภูมิของโลกจึงใช้เวลานานนักข้อแรกการสะสมของก๊าซเรือนกระจกนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับและก็ก๊าซมีเทนเนี่ยที่ปล่อยออกมาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วก็กิจกรรมต่างๆของมนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานมากโดย CO2 สามารถอยู่ได้นานถึงหลายร้อยถึงหลายพันปีเลยครับนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะหยุดปล่อยก๊าซวันนี้ก๊าซที่สะสมอยู่แล้วก็ยังมีอยู่ต่อการกักเก็บของความร้อนของโลกไปอีกยาวนานข้อ2ความเฉื่อยของระบบภูมิอากาศระบบสภาพอากาศของโลกมีความซับซ้อนแล้วก็มีการตอบสนองที่ล่าช้าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดแม้ว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีนัยสำคัญระบบภูมิอากาศยังคงมีความเฉื่อยซึ่งหมายถึงการที่อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นในปัจจุบันยังคงสูงต่อเนื่องไปอีกหลายศตวรรษก่อนที่มันจะเย็นลงทะเลและมหาสมุทรซึ่งทำหน้าที่กักเก็บความร้อนของโลกไว้ประมาณ 90% ทะเลและมหาสมุทรที่ทำหน้าที่กักเก็บความร้อนของโลกไว้ประมาณ 90% ของพลังงานที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยช้าลงบ้าง 3. การฟื้นฟูธรรมชาติและการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์การดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับโดยธรรมชาติเช่นป่าไม้มหาสมุทรดินช่วยลดปริมาณ CO2 ในบรรยากาศได้แต่กระบวนการเหล่านี้ใช้เวลานานเนื่องจากระบบนิเวศต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเช่นการปลูกป่าต้องใช้เวลาหลาย10 ปีหลายร้อยปีการฟื้นฟูการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเต็มที่เนี่ยมันเยอะมันนานครับมหาสมุทรซึ่งเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใหญ่ที่สุดดูดซับ CO2 ช้าแล้วก็มีข้อจำกัดนะครับ CO2 ในบรรยากาศก็สูงมากด้วย 4. การพึ่งพาเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงระดับโลกถึงแม้ว่าเทคโนโลยีดักจับกักเก็บคาร์บอนจะมีการพัฒนาแต่ในปัจจุบันยังไม่แพร่หลายหรือมีประสิทธิภาพนะครับเพียงพอที่จะลดปริมาณ CO2 ในระดับที่ต้องการได้ในเวลาอันสั้นเนาะการเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับโลกพฤติกรรมการใช้พลังงานก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับการเปลี่ยนเป็นใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างเต็มที่แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอาจใช้เวลาหลาย10 ปีเนื่องจากต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลในหลายอุตสาหกรรมอยู่ข้อ 5 ปัจจัยที่ยากจะควบคุมครับปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นภูเขาไฟระเบิดการเปลี่ยนแปลงของวงจรโคจรโลกในระยะยาวอาจมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมในอากาศนะครับที่ทำให้โลกร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้เนี่ยแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนและอาจไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นแน่นอนครับแม้ว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซได้ในอนาคตแต่ผลลัพธ์จะยังไม่ชัดเจนปรากฏชัดเจนจนกว่าจะผ่านไปหลายศตวรรษแน่นอนครับการเปรียบเทียบนะครับว่าพูดว่าโลกร้อนมันก็ร้อนนะมันเห็นกว้างๆเปรียบเทียบอย่างนี้ครับลองนึกถึงโลกเหมือนหม้อซุปขนาดใหญ่แล้วก็บรรยากาศก็คือฝาหม้อโอเคไหมครับโลกเนี่ยเหมือนหม้ออากาศเนี่ยก็เหมือนฝาหม้อก็คือฝาหม้อที่คุมหม้อซุปอยู่ พูดซ้ำทำไมเมื่อเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็เหมือนกับการเร่งไฟใต้หม้อทำให้หม้อเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆและเรายิ่งปล่อยก๊าซมากขึ้นก็เหมือนกับการเร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับตอนนี้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.2 องศาเซลเซียสหากเรายังไม่ลดการปล่อยก๊าซมันก็จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆและอาจทำให้หม้อซุปหรือโลกของเราเดือดก็ประมาณนี้ครับเปรียบเทียบอีกอันนึงก็ได้เครื่องปรับอากาศที่เสียถ้าเปรียบเหมือนโลกเป็นบ้านคุณและเครื่องปรับอากาศเสียก็คือโลกที่ร้อนตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอากาศภายนอกบ้านร้อนขึ้นเรื่อยๆบ้างมันก็มีเย็นบ้างนะบางครั้งฝนตกปล่อยด้วยฤดูมั่วๆเพราะเครื่องปรับอากาศธรรมชาติของโลกเช่นป่าไม้และมหาสมุทรไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แล้วทำให้โลกเก็บความร้อนมากเกินไปนะครับถ้าคุณไม่ซ่อมหรือไม่แก้ปัญหาเช่นไม่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกบ้านของคุณก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆจนคุณอยู่ไม่สบายในที่สุดทุกครั้งที่คุณขับรถยนต์1คันใช่ไหมใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 4.6 ตันต่อปีซึ่งก็เหมือนกับคุณกำลังปล่อยความร้อนออกสู่โลกโดยตรงโอเคไหมตอนนี้โลกเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 36,000 ล้านตันต่อปีซึ่งทำให้บรรยากาศโลกเนี่ยคล้ายกับสะสมความร้อนอย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะ 4 เปรียบเทียบการใส่ผ้าห่มเพิ่มคิดง่ายๆว่าถ้าโลกของเรามีบรรยากาศคล้ายกับผ้าห่มที่ปกคลุมโลกเอาไว้โดยหน้าที่ของผ้าห่มคือการกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์โอเคไหมก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยออกมาก็เหมือนกับการเพิ่มชั้นผ้าห่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราปล่อย CO2 หรือมีเทนเท่ากับเราเพิ่มผ้าห่มอีกชั้นซึ่งทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเมื่อโลกห่มผ้าห่มมากขึ้นการระบายความร้อนออกไปก็ยากเหมือนกันทำให้โลกอุ่นขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ 5. ผลกระทบในชีวิตประจำวันถ้าโลกร้อนขึ้นเพียง1 องศาเซลเซียสแล้วมันจะเป็นไรอาจฟังดูเหมือนน้อยแต่มันเหมือนกับการเพิ่มอุณหภูมิของโลกทั้งใบเลยมันไม่น้อยหรอกครับนึกภาพง่ายๆถ้าอุณหภูมิที่บ้านคุณเพิ่มขึ้น
1 องศาเซลเซียสทุกวันแล้วกันคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นแน่นอนจนคุณต้องปรับพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศโลกร้อนขึ้นเพียงเล็กน้อยมีผลให้คลื่นความร้อนรุนแรงความน้ำแข็งทั่วโลกละลายพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนแรงขึ้นนะครับรวมถึงระดับน้ำทะเลสูงขึ้นส่งผลต่อผู้คนทั่วโลกข้อ 6 อธิบายเป็นช่วงเวลาก็ได้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น 1.2 องศาเซลเซียสนี้เกิดขึ้นจากการสะสมก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศเวลาประมาณ150 ปีนั่นหมายถึงอะไรมนุษย์เนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อโลกนะครับในเวลาอันสั้นมาก150 ปีเองและหากเรายังปล่อยให้ก๊าซเรือนกระจกอยู่ในระดับเดิมอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านะโลกอาจร้อนขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียสหรือมากกว่านั้นแหละครับ5ข้อที่ชัดเจนเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักแต่ส่งผลกระทบได้อย่างชัดเจนในปัจจุบันและเน้นให้คนเห็นถึงความเร่งด่วนของปัญหาข้อแรกโลกที่หายไปเริ่มกลับมาครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นทำให้บางพื้นที่ที่เคยเป็นที่ปลอดภัยจากโรคเชื้อที่มียุงเป็นพาหะไข้มาเลเรียไข้เลือดออกเริ่มกลับมาระบาดครับพื้นที่ที่เคยหนาวกลายเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของยุงครับซึ่งทำให้ประชากรในพื้นที่เสี่ยงอันตรายแน่นอนใช่ไหมเพราะว่ามันกลับมาวางไข่ข้อ2ภัยแล้งทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำไม่ใช่แค่ในระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นโลกร้อนทำให้เกิดภัยแล้งที่ยาวนานขึ้นอีกในหลายพื้นที่ของโลกบางเมืองใหญ่กำลังจะขาดน้ำเช่นในปี 2018 เมืองเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้เกือบเผชิญกับเดย์ซีโร่ซึ่งหมายถึงประชาชนจะไม่มีน้ำใช้ในชีวิตประจำวันข้อ3การขาดแคลนอาหารจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครับโลกร้อนปลูกยากขึ้นใช่ไหมพืชบางชนิดหายไปจากตลาดเนื่องจากไม่สามารถเติบโตในอุณหภูมิที่สูงได้เช่นช็อกโกแลตครับกาแฟข้าวสาลีซึ่งเป็นพื้นที่อาหารของคนหลายล้านคนข้อ4การเพิ่มขึ้นของการเสียชีวิตจากคลื่นความร้อนครับคลื่นความร้อนที่รุนแรงเนี่ยทำให้เกิดการเสียชีวิตยังไงโดยเฉพาะในกลุ่มคนสูงอายุและผู้ป่วยครับในปี 2023 คลื่นความร้อนในยุโรปฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 60,000 คนแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตหากโลกยังร้อนอยู่นะครับข้อ5การเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนในมหาสมุทรนะครับการละลายของน้ำแข็งนะครับขั้วโลกทำให้น้ำจืดไหลเข้าสู่มหาสมุทรมากขึ้นการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกทำให้น้ำจืดไหลเข้ามหาสมุทรมากขึ้นซึ่งส่งผลต่อการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรกระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกอาจจะชะลอตัวลงซึ่งเป็นกระแสน้ำที่สำคัญที่ช่วยในการควบคุมสภาพอากาศของโลกหากหยุดไหลจะทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในหลายทวีปเนื่องจากอุณหภูมิของมหาสมุทรเพิ่มขึ้นครับหากไม่มีการแก้ไขเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอีก50 ปีถึง100 ปีข้างหน้าน้ำแข็งที่กักเก็บไว้หลายพันล้านตันนี้อาจจะละลายหมดทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มขึ้นสูงประมาณ3 เมตรซึ่งทำให้เมืองใหญ่ๆริมชายฝั่งเช่นนิวยอร์กกรุงเทพแล้วก็โตเกียวเนี่ยอาจต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่และอาจทำให้ผู้คนนับล้านไร้ที่อยู่อาศัยมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบ้างครับในเมื่อเรารู้กันอย่างนี้แล้วเรามนุษย์เราก็ไม่ได้ไม่พยายามนี่เราก็ทำอยู่ใช่ไหมมาดูดิว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับในหลายประเทศเริ่มใช้พลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับผู้นำโลกเนี่ยตั้งเป้าหมายเลย2050คริสตศักราช2050โลกจะใช้พลังงานหมุนเวียนแทนพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลได้เกือบทั้งหมดเลยนะหลายประเทศตั้งเป้าว่าจะเลิกใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าในปี 2030 ครับเพื่อให้สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างชัดเจนข้อ2นี่ไงชัดๆเลยครับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV การใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยกำลังเป็นการแก้ไขปัญหาที่สำคัญเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการขนส่งหลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักรนะครับแคนาดาเนี่ยตั้งเป้าจะหยุดการขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในปี 2035 ครับเพื่อให้ผู้คนหันมาใช้รถ EV กันมากขึ้นข้อ3การเลิกใช้น้ำมันครับผู้นำโลกกำลังวางแผนการลดการใช้น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติครับในอุตสาหกรรมหนักเช่นการผลิตเหล็กปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกขนาดใหญ่อุตสาหกรรมบางแห่งเช่นในสวีเดนได้เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนแทนก๊าซธรรมชาติในกระบวนการผลิตซึ่งคาดว่าจะทำได้ในวงกว้างในปี 2040 ข้อ 4 การฟื้นฟูป่าไม้พื้นที่สีเขียวการฟื้นฟูและพื้นที่สีเขียวเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากชั้นบรรยากาศนะครับหลายประเทศครับบราซิลอินโดนีเซียได้รับแรงกดดันให้หยุดการตัดไม้ทำลายป่าและฟื้นฟูป่าขนาดใหญ่เพื่อลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศโดยตั้งเป้าให้มีการปลูกป่าหลายพันล้านต้นในปี 2050 ข้อ 5 การเปลี่ยนแปลงระบบเกษตรกรรมเพื่อความยั่งยืนครับระบบเกษตรกรรมแบบปัจจุบันเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากจากการใช้เครื่องจักรแล้วก็การใช้ปุ๋ยเคมีหลายประเทศกำลังพัฒนาระบบการเกษตรแบบใหม่ที่ใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วก็การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตั้งเป้าให้การผลิตอาหารเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในปี 2040 5 ข้อเมื่อสักครู่นี้ข้อ 3 ครับเกี่ยวกับการเลิกใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอุตสาหกรรมเป็นเรื่องสำคัญมากมาดูแนวทางการใช้พลังงานทดแทนที่เป็นไปได้ในอนาคตกันครับไม่ใช้น้ำมันแล้วใช้อะไรไฮโดรเจนครับเป็นพลังงานที่มีศักยภาพสูงสามารถเป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมได้หลายประเภทรวมถึงการผลิตเหล็กและการขนส่งไฮโดรเจนสามารถทำได้จากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเช่นน้ำที่ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมในการแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำนะครับไฮโดรเจนเนี่ยคาดว่าจะกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักในอุตสาหกรรมโดยหลายประเทศมีการลงทุนและก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิต
แล้วก็จัดเก็บไฮโดรเจนครับ2พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมแล้วก็พลังงานน้ำจะเข้ามาแทนที่น้ำมันในการใช้อุตสาหกรรมจะเข้ามาแทนที่ในการใช้ในอุตสาหกรรมการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นวิธีสะอาดและมีประสิทธิภาพสำหรับการขับเคลื่อนเครื่องจักรแล้วก็กระบวนการผลิตในหลายภาคส่วนเช่นการผลิตอาหารการผลิตเหล็กการขนส่ง3พลังงานชีวมวลครับเป็นพลังงานที่ได้จากวัสดุธรรมชาติพืชสัตว์อะไรแบบนี้พืชและสัตว์สามารถนำมาผลิตพลังงานทดแทนได้นะครับไบโอดีเซลหรือเอทานอลนะครับสามารถใช้ทดแทนน้ำมันได้โดยเฉพาะในภาคการขนส่งนะครับอันนี้คือการใช้ชีวมวลเนาะข้อ4พลังงานจากการผลิตไฟฟ้าจากความร้อนเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากความร้อนเช่นการใช้ความร้อนเหลือทิ้งก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้ความร้อนในกระบวนการผลิตการใช้ความร้อนคืออะไรครับเพื่อผลิตการใช้ความร้อนเพื่อผลิตไฟฟ้าสามารถช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ข้อ5การใช้เทคโนโลยีคาร์บอนดักจับ CCS เทคโนโลยีนี้นะครับจะช่วยดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมก่อนที่จะขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศการใช้ CCS ร่วมกับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลจะช่วยให้การใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในอุตสาหกรรมเนี่ยมีความยั่งยืนเนาะแนวโน้มในอนาคตนะครับการเลิกใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอุตสาหกรรมจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและแหล่งพลังงานใหม่ๆที่มีความยั่งยืนเนาะไฮโดรเจนมีแนวโน้มที่จะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในอนาคตโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้พลังงานสูงเช่นการผลิตเหล็กแล้วก็การขนส่งระยะไกลการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เทคโนโลยีการจัดเก็บพลังงานจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตที่ปราศจากน้ำมันหากมนุษย์สามารถดำเนินการปรับตัวและใช้พลังงานทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคาดว่าโลกอาจจะเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นขึ้นได้บ้างใช่ไหมไม่ร้อนเท่าไหร่คริสตศักราช 2038 อันนี้จะเร็วไปใช่ไหมอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้อาจขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับในการจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องดังนั้นคาดว่า14 ปีต่อจากนี้โลกอาจจะเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นลงได้หากมีการดำเนินการและความร่วมมือในการลดโลกร้อนอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพคาดการณ์ในกรณีที่มันมีอุปสรรคแล้วกันเพราะมันคงไม่ราบรื่นหรอกครับถ้าเรายังไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังมีการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่พลังงานทดแทนได้หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความพยายามลดโลกร้อนได้ล่าช้าพุทธศักราช 2617 หรือคริสตศักราช 2124 เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รุนแรงเช่นน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นกระทบต่อชีวิตหลายพื้นที่และทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่รุนแรงและถี่ขึ้นแม้ว่าจะมีการพยายามในการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าไม่มีความร่วมมือที่เข้มข้นจากทุกภาคส่วนอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะมีการฟื้นฟูหรือปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปการคาดการณ์นี้เป็นแค่การประมาณการและก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ไม่แน่นอนนะครับในปี 2124 นะครับคริสตศักราชนะจึงเป็นปีที่สะท้อนถึงผลกระทบจากการกระทำในปัจจุบันนี้และการตัดสินใจว่าเราทำในวันนี้ถ้าหากเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้พลังงานในปัจจุบันการส่งผลต่อสภาพอากาศอาจส่งผลให้เราเผชิญกับปัญหารุนแรงในอนาคตได้เหตุผลที่พูดถึงในไฮไลท์ช่วงต้นคลิปนะครับว่ากรุงเทพอาจน้ำท่วมเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับตามการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ระดับน้ำทะเลสูงประมาณ 1-2-3 เมตรเนาะในปี 2124 นะครับอาจเป็นผลจากการละลายของน้ำแข็งในขั้วโลกและการขยายตัวของน้ำทะเลเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นกรุงเทพตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำใกล้กับทะเลอ่าวไทยซึ่งทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการถูกน้ำท่วมจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอุณหภูมินะครับสูงขึ้นอาจทำให้เกิดพายุรุนแรงแล้วก็มีปริมาณฝนตกที่มากกว่าปกติซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้หากฝนตกหนักในช่วงเวลาสั้นๆระบายน้ำในกรุงเทพนะครับอาจไม่สามารถรองรับน้ำได้เพียงพอทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ข้อ3การตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่เสี่ยงประชากรในกรุงเทพมีการเติบโตอย่างรวดเร็วส่งผลให้มีการพัฒนาที่ดินพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมซึ่งอาจเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าคงไม่ได้มีแค่กรุงเทพอย่างเดียวเนาะรายงานจาก IPCC นะครับเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโดยทำการวิจัยและเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการถึงเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลกซึ่งมีผลกระทบต่อเมืองชายฝั่งรวมถึงกรุงเทพก็มีครับที่อื่นก็มีรายงานที่เกี่ยวข้องนะครับระบุว่าเมืองชายฝั่งของกรุงเทพเนี่ยเผชิญความเสี่ยงจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลซึ่งจะทำให้มีน้ำท่วมมากขึ้นการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยแล้วก็นักวิจัยนะครับการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะนักศึกษาเนี่ยในประเทศไทยได้กล่าวถึงความเสี่ยงของน้ำท่วมในการที่กรุงเทพจะเกิดขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลก็มีเหมือนกันอันนี้คือหลักฐานตัวอย่างนะครับงานวิจัยที่ได้ชื่อเสียงได้แก่วิจัยที่มีตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำนะครับซึ่งได้วิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นองค์กรยูเนสโกนะครับได้มีการศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เมืองใหญ่รวมถึงกรุงเทพก็มีโดยมีการคาดการณ์ว่าหากไม่มีมาตรการในการลดภาวะโลกร้อนนะครับการบริหารจัดการในน้ำที่ดีพอในกรุงเทพเผชิญกับน้ำท่วมมากขึ้น4การศึกษาของ ADB นะครับระบุว่ากรุงเทพมีความเสี่ยงสูงนะครับน้ำท่วมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับโดยแนะนำให้มีการวางแผนการปรับปรุงโครงสร้างนะครับแล้วก็การรับมือกับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและก็เหตุการณ์น้ำท่วมในอนาคตข้อมูลและการศึกษาเหล่านี้สามารถเป็นหลักฐานยืนยันถึงความเสี่ยงของน้ำท่วมในกรุงเทพก็ได้เหมือนกันนะครับอันเป็นเหตุผลว่าจากภาวะโลกร้อนนี่แหละแล้วก็จะเน้นเฉพาะประมาณกรุงเทพนิวยอร์กแล้วก็มัมไบนะครับเหตุผลที่เลือก3เมืองนี้คือข้อแรกคือ
กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมากไงนิวยอร์กเป็นหนึ่งในเมืองที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจการเงินวัฒนธรรมมัมไบหรือมุมไบเป็นศูนย์กลางทางการค้าแล้วก็ใหญ่ที่สุดของอินเดียด้วยคือมันมีความเสี่ยงจากน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับเมืองเหล่านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำใกล้ทะเลจึงมีความเสี่ยงสูงต่อการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลซึ่งอาจนำไปสู่การน้ำท่วมที่รุนแรงปัญหาการจัดการน้ำและโครงสร้างพื้นฐานแต่ละเมืองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำและโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการรับมือภัยพิบัติเช่นระบายน้ำที่อาจจะไม่สามารถจัดการกับปริมาณน้ำที่สูงขึ้นได้มีการศึกษาและรายงานจากนักวิทยาศาสตร์และก็องค์กรระหว่างประเทศที่มีข้อมูลเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเมืองเหล่านี้ซึ่งมีการพูดถึงความเปลี่ยนแปลงและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองอื่นที่อาจจะประสบปัญหานอกจากกรุงเทพนิวยอร์กมัมไบก็ยังมีอีกครับซานฟรานซิสโกนะครับสหรัฐอเมริกาเซี่ยงไฮ้จีนนะครับแล้วก็อินเดียเวียดนามแบบนี้ก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวข้องเมืองเฉพาะเจาะจงให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นครับเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้เนาะแน่นอนว่าสถานการณ์นี้มีอยู่ทั่วโลกครับถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็เม้นบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ